ที่จะขอโทษบ้างนะเนี่ยเล่นเกมเนี่ยถ้าว่าพูดอะไรผิดไปจะทำอะไรผิดบ้างล่ะในเวลาถ่ายคลิปนะผิดที่ผมหน้าตาดีเกินไปครับโอเคแล้วฮะมาแล้วนะรู้สึกว่าจะมาแล้วสวัสดีครับนะอันดับแรกเราต้องมีเอฟเฟกต์ซาวก่อนพอโอเคแหมเสียงปรบมือไม่ต้องเยอะนะโอเคฮะไปครับผมปั๊มเถอะซึ่งเดี๋ยวขอนั่งปั๊มด่านก่อนแป๊บนึงนะด่านใหม่เลยอันนี้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะไปแชนแนลนะจ๊ะซึ่งเรามีวิธีปั๊มของเราแล้วใช่ครับแล้วสรุปเอาว่าเราปั๊มกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะพ่อจอเนาะขี้เกียจมันต้องมานั่งวิ่งทุกวันขี้เกียจวิ่งฆ่าตัวตายเถอะเกียจมานั่งวิ่งพี่เป้ไม่หวัดดีครับครับดีครับไม่ดีครับโอเคครับตามนั้นแหละครับเนาะปั๊มไปเรื่อยจนกว่าจะได้ของเจ๊ก็กระโดดเข้าอันเดียวไม่ได้เหรอฮะเข้าอันเดียวแล้วไงเมื่อกี้มันล้มไป2 อันนะฮะจะให้ทำไงได้นั่นสิครับมาดูกันว่าขึ้นไหมขึ้นเปล่าฮะเดี๋ยวขึ้นเปล่ามันขึ้นหรือมันขึ้นเหรอฮะไปต่อพี่ยังได้ยังพี่ผมจะเล่นแล้วอ้าวลองเช็คดูสิจะได้รู้ว่าได้ยังถามพี่ทำไมเนี่ยแม่ได้อยู่ปั๊มได้ไอเทมพี่ส่งให้เราแล้วเนาะไม่มีปัญหาวันนี้เน้นฮาไปนั่งหาเอฟเฟกต์ซาวมาใส่ตั้งนานชุบเรียบร้อยไอ้เหี้ยถ้ามึงคุยเขาเป็นเรื่องนู้นเลยเป็นวิธีง่ายสุดให้ทุกคนอยากได้แบบเร็วๆใช่เลยนะฮะพอได้ของมาปุ๊บเล่นยังไงก็เล่นไปเลยนั่นสิครับแล้วแต่ว่าใครอยากเก็บไม่เก็บก็แล้วแต่คนนั้นเลยครับผมใครชอบเก็บจะเร็วก็วิธีง่ายก็ตรงนี้แหละใช่ฮะเนาะต่อเลยผมมีคำคมสำหรับคนนมเล็กด้วยนะฮะลองสักนิดครับนมเล็กก็ไปทำให้มันอวบหรือให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะของพี่นี่ปลาไป4 รอบไปแล้วครับก็ดีครับซึ่งของผมก็น่าจะน้อยกว่าของเจ๊2 รอบครับนะปั๊มไปเรื่อยแล้วก็ยังมีอยู่ด่านหนึ่งไม่ได้ปั๊มจิ๊กซอนะสปีดจิ๊กซอนะฮาร์ดคอร์นะเหรอฮะโทรศัพท์ทำไมไม่ค่อยเข้าอัปเดตแล้วเหรอครับอยากเล่นอัปเดตแล้วเนาะซึ่งด่านใหม่นี่มหาโหดมากคือผิดนิดเดียวคือดับอนาถด่านฮาร์ดคอร์ด้วยนะสำหรับคนที่ฮาร์ดคอร์นะคนคอแข็งนั่นเองลองอ่านดูแล้วกันอ่านชื่อดูฮาร์ดคอร์ก็คือ HC นะ HC ภาษาอังกฤษวรรณคำเจ็บป้าก็ได้ไงวะฮาร์ดคอร์แปลว่าคอแข็งนั่นเองนะฮะแม่ป้าก็ได้ไงวะคิดได้ยังไงเนี่ยดีครับเนาะพระโจลงมาด้วยฝนมาตกถือลงมาด้วยโอ้โหกระเด็นฮะไม่น่าเลยไปเล่น RV แป๊บวันนี้อัปเดตอ้าวแล้วทำไมไปเล่น RV อ๋อปล่อยให้อัปเดตใช่ไหมดีครับเนาะมันเล่นในโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ RV มันในโทรศัพท์ครับผมเล่นในคอมก็ได้นะใช่ฮะไปใช้โปรแกรมไงใช้มากี่รอบแล้วดีครับ4 รอบแล้วคือกูขี้เกียจตอนมึงอ่านลงนี่แหละขี้เกียจได้ยังไงฮะปะโถเอ้ยไปต่อเลย
กดเร็วด้วย สำหรับ ไวพอ คนที่ยังไม่รู้นะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขออะไรนะปั๊มแป๊บนึง อุ้ย ขอปั๊มแป๊บนึงเนาะเพราะว่ามันมีภารกิจที่ว่าให้เล่นด่านนี้50 รอบ 50 รอบ ใช่ฮะ50 รอบ พูดพร้อมกัน ซึ่งเราจะมาปั๊มด้วยวิธีนี้นั่นเอง เย้ขอเสียงปรบมือหน่อย วิธี พอเสียงปรบมือนี่แม่งหนวกหูเหลือเกิน ดีงาบดีงาบผม ตังค์พอไหม งะดีครับดีครับเนาะดีครับผม เปย์ได้เอานมมาด้วยไหม ผมเอากระบองหงอคงมาฮะรู้สึกจะเป็นไม่ใช่ดิคนละตัวผมเอาปีกมาฮะตอนแรกว่าจะเอาหม้อมาฮะสำหรับคนที่สงสัยว่าผมตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะฮะผมจะขออธิบายสักกระติดหนึ่งนะฮะว่าตอนนี้ผมกำลังนั่งปั๊มด่านกันอยู่นะครับมันไม่นับพี่ไม่จริงครับมันนับไหม ไม่ ฮะ จริงแล้วไม่นับพี่อะไรวะขึ้นอยู่ สรุปมันนับนะฮะปัทโถอย่ามาหลอกพี่สิ นี่คุณลองมาแล้วเนี่ยคุณว่าไม่นับเหรอคุณลองอยู่เนี่ยได้เฉยมันขึ้นอยู่เลยลองเปิดให้มันดูหน่อยก็ได้นะ อย่าเปิดให้ดูกันเลยเนาะอยู่อันไหนภารกิจปะฮะ อ่า ภารกิจไหนว่า ภารกิจใหม่เป็นปอยอ่ะเขียนว่าปอยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนฮะภารกิจประจำวันหรือว่า เห็นปุ่มที่3ข้างๆมันไหมน่ะ ปุ่มที่3อันไหนว่าคอสสนามอวกาศ3 รอบเจอได้โอ้แล้วครับโอ้48 วิด้วยแน่ อยู่ไหนวะทำไมมหาไม่เจอแสดงว่าภารกิจเราคนละอันกันหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่คนละอันแล้ว อ๋อโอเคฮะอันนี้เจอแล้ว50 ครั้งขึ้นเนาะผมตอนนี้16 รอบแล้ว ได้อะไรอะพี่ได้กล่อง5 ชิ้นเนาะกล่องสมบัติปริศนาระดับพิเศษ ต่อไปเราจะไปเอาฮาร์ดคอร์ แล้วก็ฮาร์ดคอร์สปีด50 รอบเหมือนกันได้กล่องเหมือนกัน5 กล่องก็เดี๋ยวปิดนะฉลองกันเลยนะ10 กล่องเนี่ยเปิดปิดท้ายรายการกดเริ่มเลยนะฮะ แหม่หน้ามึงดำน่าเกลียดมาก เขาเรียกว่าหล่อเท่ฮะนะหล่อจริงๆนะฮะไม่เชื่อลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ แม่งเป็นตุ้มเหมือนกูเลย นะฮะ ต้องใส่ชุดเดี๋ยวว่าสุดจีนให้เป้มาชื่อวันสุดจีน จะดีเหรอฮะ มึงจะใส่ของผู้ชายผู้หญิงวะ อ๋อ นะ อะไรฮะ มึงจะใส่ของผู้หญิงผู้ชายวะ เอาของผู้ชายสิครับอีกพีไม่นับใช่แต่ว่าพี่มานั่งปั๊มด่านไงไม่ได้เอาอีกพี เนาะผมนั่งปั๊มด่านนะฮะ มาเอากลองอ่ะ มาเพื่อกล่อง5 กล่องนั่นเอง ซึ่งมาถึงก็โดดลงปรับนะฮะ พี่ตอนนี้พี่ได้19 รอบละ ครับก็ดีฮะ ไป จัดไปฮะ เปียโนไม่พูดแต่คำเดิมมันอ้าปากจริง หุบหุบหุบมีแฟนยังครับหมายถึงพี่เหรอพี่ก็บอกไปตั้งแต่พาร์ทที่แล้วไงพี่ยังโสด ถามทำไมเนี่ย แต่ถ้าถามพี่อะพี่มีแล้ว ครับ เป็นผู้ชายนี่แหละ 16 คนนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ หมายได้คนอังกฤษแทน อ๋อ ไม่ได้สะพายให้ผู้ไทยได้ บ้า แถมเป็นคนสนิทด้วยนะเนี่ยคนสนิทชวนแทน ก็ดีครับก็ดี แต่ไม่กลัวรายการไม่เติมเชียร์กันด้วย ครับ ถึงไม่ว่ากัน ถึงไม่มีเธอเนี่ยก็ยังมีหมาอยู่ แหมสมน้ำหน้าซะด้วย แหมวัดโถ รัวไอ้เชี่ยมันเขียนบอกไอ้เชี่ยคิดว่าเขียนบอกอะไรวะ อะไรฮะใครเขียนบอกอันไหนฮะ เนี่ยนี่คือจัดเจ้าเต้แต่งตัวเป็นจัดเจ้าให้ดูหน่อย แต่งตัวเป็นจันเจ้าวันเกิดผมเหรอเอาวันนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยวรอท้ายคลิปพี่จะอะไรนะเล่นเพลง Happy Birthday ให้ฟังนะ วันเกิดมันอีกจะเรียกส่งของมันด้วยเหรอมันจะเอาใครเอาให้มัน เอาส่งไปแล้วไงฮะส่งไปแล้ว ส่งยูกิไปแล้วฮะ ของกูเนี่ยใกล้
ใกล้จะปีหน้าเนี่ยก็วันเกิดกูแล้ว ใกล้จะปีหน้านะฮะไม่ใช่ปีนี้ ไม่ใกล้จะเข้าปีใหม่ก็จะวันเกิดกู พี่ให้ยังพี่ให้ไปแล้วเนาะ ไอ้เหี้ยเด็กนี่ เลยป่ะครับเลยป่ะครับ เราจะได้รีบ ตอนนี้กี่รอบแล้วไม่ได้ลงมา 20 กว่ารอบแล้วมั้งฮะ คือมันขึ้นเร็วมากอะเราปั๊มกันเนี่ยขึ้นเร็วมาก โอเคครับ กินข้าวให้อร่อยนะฮะพี่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ปิดหน้าต่างกับแม่พี่บอกให้ปิดหน้าต่าง ครับผมก็ เดี๋ยวเอาคอมเมนต์ไปก่อน ครับผม ทันไหมครับทันครับเนาะอ๋อเพิ่งมาเลยเพิ่งมาพี่ก็เพิ่งมาเมื่อกี้เองไม่ใช่เพิ่งมาสิเพิ่งสตรีมไม่ใช่เพิ่งมา ตอนนี้20 รอบแล้วนะเราเล่นยาวๆใครมาคนกดเอฟเฟกต์ให้ปะ เดี๋ยวก่อนยิ้มมีเคลียร์กัน นะด่านใหม่เหรอใช่เนาะเป็นด่านใหม่เลย มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่าวาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว นะวันล่าสุดท้ายมาถึงแล้ว ใครหาเอฟเฟกต์มาให้มาเนี่ย นะเจ๊กดผมกดเริ่มเลยแล้วกันนะฮะจัดไป ไอ้ยังมีแฟนนี่ได้ของโคตรเยอะไอ้เป้ต้องไปทำดู อะไรนะฮะ มีแฟนแล้วได้ของโคตรเยอะ ไม่เอาไม่จริงไม่มี โอ้โหแรงเยอะกว่าผมอีกชนผมปิวเลย มึงได้มีมึงก็มีทุกคนส่งของให้มึงใช่เหรอ ใช่ครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะแฟนคลับผมทุกคนนะฮะสำหรับ FC ไปนะฮะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะขอเสียงปรบมือนะฮะ ของมึงเนี่ยผมไม่จำเป็นหรอกผมช่วยก็อยากให้เอางั้นกูก็ไม่เอาแล้วไอเทมเนี่ยคือเขาไม่เอา มาแล้วจ้าโอเคจ้าดีจ้าเนาะ เรา3-4 คนจะช่วยเหลือกัน ฮะหายแล้วไม่ได้ทะเลาะพี่บอกไงพาร์ทที่แล้วพี่ acting อุ้ยเทียนโดน อ๋อก็ว่าอยู่เจนี่ใช้ปุ่มใกล้ๆนี่เอง ว้าพาร์ทที่แล้วพี่ acting นะเชื่อพี่หน่อยเถอะ ตอนที่แล้วเนี่ยไปเล่นวีมาพี่แกเล่นกล่องผัก เหรอฮะ ไปเล่นวีใครเคยเล่นเกมในกาลิน่าก็น่าจะรู้นะว่าเกมอะไร วีที่ทำวีที่ฮอตวีอะไรอะจำเป็นชื่อไปละช่างเลย วินดิทัศน์ครับวินดิทัศน์หรือดิทัศน์ก็ไม่รู้นะฮะ จะมีเกมเขาเล่นตีก่อนแรกเลย เหรอฮะ ซึ่งกูเล่นตัวจริงนี่แหละไอ้เชี่ยเสียค่าซ่อมคนแพงไอ้เชี่ย โอ้โหบินลอยได้เลย อ้าวไงทำไมไม่ตายไงไม่ตายฮะ เรื่องจากว่ากูได้เสียค่าซ่อมแพงมาก เล่นด้วยจีเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ปั๊มด่านก่อนดีฮะดีครับผมเนาะดีเนาะ จะมาปรับเลยก็ปรับ ซึ่งตอนนี้พี่กำลังนั่งปั๊มด่านอยู่แต่นะเพราะว่าถ้าไปเล่นกับพวกเรานี่คงจะไม่มีใครรีบจบกันแน่นอนเลย ไม่ใช่เวลานาน ใช่เลยฮะ รอบแล้วเนี่ย พี่เป้อยากโดนเชือดไหมแน่จริงก็เข้ามาเลย พี่ไม่กลัวหรอก เล่นมา5 รอบแล้ว ของผม23มั้งฮะน่าจะ23เนาะก็สำหรับคนนมเล็กจงฟังไว้นะฮะ นมเล็กก็ไปทำให้มันอวบหรือให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ ก็ตามนั้นแหละเนาะ เชื่อดด้วยขนาดนั้นเลย คิดถึงมากเน็ตไม่ค่อยดีเอาเหรอเนาะโอเคนะก็เดี๋ยวรอพี่ปั๊มเสร็จก่อนนะปั๊มอันนี้เสร็จก็ปั๊มอีกอันอีกปั๊มอีกอันก่อนไออะไรนะสปีดฮาร์ดคอร์สปีดแหมช่วงนี้ด่านฮาร์ดคอร์ทั้งนั้นเลยเนาะ จะหาคอไปแค่ฆ่าคน
ฮาร์ดคอร์กันไปไหนนะฮะไอ้ด่านนี่ฮาร์ดคอร์ยังพอว่านะ FC ผมยังฮาร์ดคอร์จะมาเชือดคอผมด้วย ช่างกล้านะเราเนี่ย เดี๋ยวว่าพี่ก็มีสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่ไม่จะฆ่าอีกเลย ขนาดนั้นเลยฮะนี่พี่ยังจะฆ่าผมอีกเหรอฮะ เออ ใครคว้างอะไรมาวะอืม นี่ทำเนี้ย อะไรฮะทำอะไรครับ ตามมาหุ่น เอาจ้าเลยเอาชูเลยเอาจะได้จบไปไวๆฮะ เดี๋ยวพวกเขาก็จะถามพวกเราทำอะไรกันล่ะ นั่นสิครับ ด่านใหม่เล่นยากเปล่าหรอกพี่ทำให้เหมือนมันเล่นยากเฉยๆแหละ อ๋อตั้งไปเรียนพิเศษแล้วครับอ๋อโอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคราวหน้าเนาะ เอาเดี๋ยวไปเสียงเรียนติดด้วยหรอวะ เรียนพิเศษก็ดูคลิปผมไม่ได้ไงฮะเนาะก็ไม่เป็นไร นอนอยู่โรงเรียนหรือเปล่า น่าจะเป็นพวกอะไรนะติวเข้มครับติวเข้ม เนาะ ครับ ถ้าเป็นโรงเรียนปกติมันไม่ได้ก็คือแต่ หัวกะทิ่มครับเมื่อกี้จะบอกหัวกะทิ่มอะไรผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปหั่นเนื้อแล้วทอดอร่อยแน่ขนาดนั้นเลยไม่เชื่อหรอก ย้ายเองด้วยเหรอ ฮะ มาเองด้วยเหรอ มาดูกันเลือดพี่หน้ากินไหม ด่านนี้เหรอด่านนี้ทั้งหมด50ครั้งเนาะอย่าให้ดูด่านนี้ก็ภารกิจปั๊บแล้วก็กดตรงนี้นะจะเป็นปีแอโร่เนาะปีแอโร่เนาะจะอยู่ที่ปีแอโร่อยู่หน้าภารกิจเนาะแล้วก็ทางขวามือเนี่ยมันจะมีเลเวลกิจกรรมแล้วก็ปีแอโร่มันจะอยู่ทางด้านปีแอโร่เนาะก็ดูปั๊บก็จะนี่ทั้งหมด50ครั้งในสนามฮาร์ดคอร์วิ่งข้ามรั้วเนาะอีกอันก็จะเป็นฮาร์ดคอร์สปีดเนี่ยฮาร์ดคอร์สปีด50ครั้งเหมือนกัน ไอ้เป้มันหมดเขตเดือนหน้าดีกว่า อ้าวไอเราก็รีบปั๊มกันเหลยเกินทั้งหมดเขตเดือนหน้าปัตติโท ไม่คือรับก็คือได้ไปเลย รับก็คือได้ไปเลยนะฮะ แค่นั้น โอ้โหโดนแวมไพร์กัดแล้วด้วยพี่ละ ไม่จริงหรอก ไม่ใช่หนังให้แวมไพร์ทำไมไหลหรอ แวมไพร์ทวินครับ แวมไพร์จะไหล ครับก็ดีฮะ โดยทั้งหมดที่พี่เล่นมา29รอบแล้ว ซึ่งไอเราก็นั่งปั๊มกันยาวๆเลยนะฮะโดยที่จะไม่เล่นกันทั้งวันเลยเย้ เราก็โดยรวมเกือบจะว่าครั้ง 100 ครั้งนั่นเองนะก็คงถ้านั่งปั๊ม100 ครั้งนี่น่าจะยาวได้ดูนะแต่ไม่น่านานเท่าไหร่นะฮะอยากโดนไหมล่ะเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาเชือดคอพี่เป้แน่ พี่ให้เรามาเชือดคอพี่เลย นี่เราปั๊มมาทั้งหมดเนี่ยครึ่งชั่วโมงมา ใช่ครับ จะเกือบจะ50รอบแล้ว ใช่ครับเกือบครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าไวนะฮะเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้เราก็ทดลองเล่นกันมาดู เลยนานหน่อย ใช่ฮะ ตัดจริงกัน โอ้โหชนผมอีกแล้วรอด้วยพี่จะเล่นด้วยอ๋อตอนนี้พี่กำลังปั๊มอยู่เนาะเดี๋ยวรอจบก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะปั๊มเลยก็ไม่ว่าอะไรฮะ ปั๊มด้วยได้นะแต่ถ้ามาวิ่งแล้วแข่งเนี่ยเสียเวลาอย่าถอยไปอย่าแน่ไปเลยนะฮะ ไม่อยากเปลี่ยนชื่อเท่าไหร่นะเพราะอยากได้บัตรเป็นชื่อมากกว่าผมไม่อยากเสียเพื่อนเก่า ก็ดีครับ ไปเพื่อนเก่าพี่มันมีอายุรหัสพวกนี้มีอายุประมาณปี17หมดเลย อืม เลย ของ ไม่อยากลบ ของผม2009 เขาจะเลิกเล่นก็เราก็ไม่ยอม พี่ acting หน่อยพี่ acting หน่อยเหรอไปดูพาร์ทที่แล้วอยากดูพี่ acting อ่ะไปดูพาร์ทที่แล้วอันนั้นพี่ acting เต็มที่เลย สวัสดีจ้าสวัสดีแวมไวร์ค่ะฮ่าแวมไวร์ไม่น่าใช่มั้งไอแวมไวร์นี่น่าจะเป็น B มากกว่านะแน่กำลังมาเลยแล้วทำไมไม่เข้าทอล์กมาล่ะเข้าไม่ได้ได้ไงเราเนี่ยเดี๋ยวพี่เชิญจะปั๊มด้วยไม่แข่งโอเคได้เนาะB ยังไม่มาเลยนี่ว่ารอเองมาก่อนแล้วค่อยเข้าทอล์กสิ ไอ้ขี้ ว่าแต่ไหนว่าจะปั๊มเข้าเกมไหมยังอะคนที่จะปั๊มอะ งั้นเราไปเอาก่อนได้ ปั๊มอยู่ไหนเอ่ยคนจะปั๊มไหนวะ ที่ได้31รอบเนี่ย
คนจะปั๊มไม่มีออน โอ้ผมกดเลยแล้วกัน กดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันเข้ามาค่อยนั้นก็ได้มันจบเร็วหรอกพวกเราทำเนี่ย ใช่ครับใช่เพราะว่าเราแป๊บเดียวเองมาถึงก็โดดเจ๊ชวนผมปิวโอเคจบแล้วฮะ พร้อมจะฆ่ากันทุกเมื่อ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าจ้าจ้าจ้าฮัลโหลครับสวัสดีครับนะฮะโอ้ ไอ้ โห เชี่ย เจ๊เล่นผมกระเด็นอีกแล้วอ่ะ กระเด็นไปดูนเลยโอ้โห ซึ่งผมทรายเลยนะฮะจ้าจ้าจ้าพี่เป้เป็นฆาตกรจ้ะพี่เป็นฆาตกรนะฆ่าเราคนแรกนี่แหละ ในห้องไหน ได้2 ครั้งแล้ว เดี๋ยวพี่เชิญเนาะเดี๋ยวพี่เชิญ หนูไม่ได้ออนตัวหนู อ้าวแล้วใครออนนะ หนูติดตัวนี้ แล้วอ้าวติดตัวนั้นซะแล้วอยู่ห้องระดับสูงเนาะชื่อห้องสกายเท้าสั้น ไหนวะ สกาย 1,000อะลองหาดูนะเดี๋ยวพัดเบิร์ดพี่ส่งให้ในทอล์กนะ นั่นมันรหัสห้องหอ บอกมาเลยหนู จะ จะบอก มันหมายเลขห้องหอกูจะ ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย จะเอา ห้องล็อกวะวะแล้ว ไม่เอาเนาะไม่ต้องเชิญพี่กันเนาะ ไหนนะตัวกอยหนูคอนอยู่ไหนวะ สกาย 1,000 ห้องล็อก เดียวปิดไอเทมปิดเดียบสกาย ก็ต้องปิดหมดแล้วแหละ ทำไมเล่นรหัสนี้แล้วมันยุ่งยากจังวะ ไม่แอดพี่ไว้เล่าเปิดเกมแป๊บได้เนาะ แอนนี่แกไม่ใช่รหัสหนู เหรอไม่น่าเลยทำไมเราทำตัวอย่างนี้ เชิญตัวเองมาได้ไหมนะฮะ เจอแล้วก็ดีแล้วรหัสอยู่ในทอล์ก ไหนวะอ๋อโอเค โอเคบีไลน์ มาแล้วเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน รหัสอะไร ไอ้เขียนไว้แล้ว ไหนเราออนแล้วเหรอฮะก่อนพี่หาก่อน ไม่เห็นออนเลย รอออนก่อนเดี๋ยวพี่เชิญเอง วันนี้กูไม่มีเวลามากเลยนะ เหรอฮะ เดี๋ยวพี่ไอ้มาก็ต้องไปนะ พี่สร้างกลุ่มเพื่อนที่เป็นแอดมินอีกกลุ่มจิสร้างในไหนเอ่ยในไลน์ในเฟซหรือในไหน ในเฟซดีกว่า ไก่หน้าหรือเปล่า แต่เฟซ หรืออะไร เลิกปั๊มได้แล้วลำไยลำไยซะด้วย หนูอยากเล่นอ่ะไม่อยากปั๊มเลย ลำไยไหนหายทองคำปะนะ หนังแม่งได้เก้าอี้แล้ว ฟาร์มเมอร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะปั๊มนะ ไม่อยากปั๊มเลยอ่ะขี้เกียจ ไม่อยากปั๊มก็เชิญ บินไปซะ หนังแม่ง กูจะปั๊ม วิ่งออกจะหนุกฝึกด้วย กันเองก็ไปกูจะได้กัน2 คนเยอะแล้ว นะสองผมเมียฮะ ใช่ที่ไหนล่ะ เรา2พี่น้องจะปั๊มให้เสร็จไปเลย ใช่ฮะ ฮะ อะไรงงอะไร อยู่ เออ รหัสนี้แม่งของเยอะ บอกว่าตัวละครเพื่อนเล่น ตัวละครเพื่อนเล่นเอ้าก็ตัวนั้นก็พี่แอดไปแล้วไม่ใช่อันนี้เป็นตัวหลักพี่นะพี่แอดไปแล้วไม่ใช่เหรอเราแอดพี่มาไม่ใช่เหรอชนสายฟ้าเลยนะเอาผิด ไอ้เหี้ยปิดแต่ว่าเฮ้ย แป๊บหนึ่งฮะมันมีคนไม่ยอมแน่ หาสีแดงไม่เจอก วนเหรอทำไมล่ะเรามีปัญหากับพี่เหรอ มัน ฮะ ไม่ได้ยีพี่อะดิถ้าผ่านแค่นี้ ก็ใช่ไงก็ไม่ได้ รอบ อันนี้พวกเราเอาของให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาปั๊มไอ้ค่อยมาเล่นกัน ใช่ฮะ ต้องจะที่หัน มันได้รอบด้วยเหรอมันได้รอบเหรอ มันได้พี่ทองทำกันมาแล้ว อันนี้พี่ชิวเขาไปบอกมาดิว่าวิธีให้ง่ายๆก็วิธีเนี่ย ขอดูหน่อยอันไหนนะข้ามรั้วปะนี่ข้ามรั้วตอนนี้24ถ้ามันได้ก็จะปั๊มให้ตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยตัวหนูทีหลัง เหรอก็เอาตัวเราเข้ามาปั๊มเลยแล้วก็บอกคนที่เล่นตัวเราด้วย ตัวเราออนอยู่นี่ มันใช้รหัสยศสูงนี่กูอยากใช้รหัสยศสูงบ้างวะ เขาอยากเล่นตัวหนูเขาอยากเล่นตัวหนูแล้วก็ให้เล่นกัน แล้วทำไมเราไม่เอาตัวเรามาเล่นนะฮะก่อนไม่ใช่เรานะ ถามมาดิยศแบบเองเนี่ย ฮะ กูก็มีนะ แหมเรียกลุงเป้ได้แล้วคิมนะเราเนี่ยแหมเดี๋ยวก็ตบให้ดูเลย ไม่รู้ว่าพี่แกดูอยู่หรือเปล่า นะฮะก็ขอสวัสดีคุณลุงนะครับผมนะฮะคุณลุง ถ้าหากพี่แกดูแน่ๆนี่พี่แกเห็นยศโหดอย่างนี้พี่แกจะเรียกคดีเลยว่าไอเด็กคนนั้นชื่ออะไร โอ้ชิบ หมายถึงใครเอ่ยอ๋อบีเหรอ ครับยศหนูไม่ใช่ของหนู เขาก็จะรีบบอกอันทีว่ามาแข่งกูมา ใจเย็น จะรีบพูดอ นี่ อก ไม่ มา ใช่ ที ร เลย หัสหนู
นะ อย่าก็อย่าให้เขาเห็นยศแล้วกัน ใช่ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งมาบีได้ยินยังคำคมสำหรับนมเล็ก นมเล็กก็ไปทำให้มันอวบ ถึง อึ ถึ ม ง ให้ จะ มัน แคน ใหญ่ เซิลย โต ศยัง ห ไง น่อยเห มั มือน น ก็ ชาวบ้าน ดู ชาว จาก ช่อง เก้า เขา อี้ น่ะ มันก็รู้แล้วล่ะ อย่างนั่งอ่ะ ตัวหลักมันไอ้นั่นอ่ะ มันไม่มียกไม่ถึง จนพี่ชิวาเขาจะบอกว่ามาแข่งกูได้ไหม ไม่เราโน้ กูอยากเจอย ต ศกูอยากเจอยศโหดมาตั้งหลายครั้งแล้ว อะไรคิมเรามีปัญหาอะไรกับพี่เนี่ยคิมเฮ้อปั๊มด้วยชื่อตัวละครอะไรเอ่ยไอเราอุตส่าห์จะว่าเข้ากลางอะนะโดนชนกระแทกมาข้างอีก ดีจ้าเนาะ ไอ้เหี้ย ตัวนี้สเตตัสดีเวอร์มีสาย พี่ เก่ง ไผ่ พี่เอ็มคงจะดูแน่ นั่นสิค ๆ รับ พี่ชวนเอาไปบอกกันแน่เลย ดีครับดีครับเนาะดีครับ แล้วได้กี่รอบกันแล้วเนี่ย น่าจะ30 กว่ารอบแล้วมั้ง เราเล่นเกินมา33เราเล่นมา33รอบไปได้ไอ้ สามแล้วเหรอรีบปั๊มไปแล้วจะได้มาแข่งนี่หนูไม่เน้น ยังมีอยู่ด่านหนึ่ง โอ้ยหอหา ใช่อีกด่านก็อะไรนะสปีดฮาร์ดคอร์สปีด ไอ้เหี้ยอู้ เราก็ไม่รีบจบอ้าวใครนะมึงก็พยายาม ใช่ ก็อยากวิ่งอ่ะ จะวิ่งทำไมเราอยู่แค่นี้ก็พอแล้วมาปั๊มก็พอ ก็เล่นห้องอื่นก็ได้ไม่ยากอะไรอ่ะ นมเล็กแล้วหนักหัวพี่เหรอ ห้องอื่นมันมีแต่คนเท่ๆพี่รันนิ่งรู้พี่หนึ่ง งั้น เวลา เล่น ไม่ กับ มาเต็มเล งั้นเล่ ย นกับพี่เอ็มที่บอก มันมาเต็มเลยพี่ไฟพี่อะไรโอ้ยตาย เนอะ พี่วูฟ แน่นน่ะ พี่อ้ำพี่อะไรพี่สิบโอ้เยอะแยะบ้า แป๊บหนึ่งเนาะ งั้นแข่งกับพี่เอ็มไหมล่ะเขาก็อ่อนแอ ไม่ กัน รู้จัก พี่เอ็มเพื่อนพี่เองไม่ใช่ใครหรอก ไหนว่าทำไมไม่เห็นออน เป็นเพื่อนพี่ชัวนี่แหละ เจอแล้ว ไม่ใช่ใครหรอก โอ้ยทำไมชีพอใส่ไม่ได้ เราเกลียดเกย์ชีพอ สัตว์ ชีพอใส่ไม่ได้อ่ะมันแรงมาก ชิชะจัดไปเร็วๆเย้ เชื่อบอกว่ากูจะพร้อมกับ2 คน ตอนสุดท้ายของผ่านสักพัก ถึ ตอง นสุดท้ายเล่น ถึง นะ 40 ครั้งนี่คือหยุดไว้ก่อนไหมเอาไง ก็40 ครั้งแล้วเริ่มเอาจริงเลยแล้วกันนะฮะ โอ้แล้วมาจริงเลยดี เป้ ไม่ต้อง ครับ จะให้คนนี้เข้ามาดูไหม ได้ครับ พี่เอ็มกับมุชวอนเขาจะเข้ากัน2 คน ได้ครับ คุณลุงเหรอคุณลุงเล่นตัวไหน เขาจะใช้ยศจริงเข้ามา แป๊บนึงแล้วทำไมสองคนนี่กระโดดไปไกลกันเหลือเกินเนี่ยแข่งอะไรกันเนี่ย ชนนี่ มึงตอบกูไว้เหี้ย2 ตัวเลย แล้วไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ผู้สาเชิญโชว์วอนปิวโชว์วอนไม่ตาย โอ้ย EP ไม่ขึ้นเลย นี่ประมาณเนี้ยEP มันค่อยขึ้นหน่อย ไอ้เหี้ยปากกู ได้ กี่รอบแล้ววะนี่เป้ โคตรอิจฉาเลยรหัสนี้แม่งมี4แห่งชัยชนะ ผมไม่แน่ใจฮะว่ากี่รอบ พี่ แล้ เรียว กมา37 รอบแล้วไอ้เหี้ย37 รอบแล้ว วิ่งมากี่รอบแล้วเดี๋ยวก่อน เอาละ 28รอบแล้ว เราใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราปั๊มมาถึงนี่เลยเหรอวะ ใช่ครับมันช่างไวเหลือเกินนะฮะ แต่ที่มันช้าเพราะมีตอนหนึ่งเราวิ่งแข่งกันนั่นเองเราถึงเอา เจ็ ไว้ บปวด ใช่ครับไม่รู้เราจะทำเพื่ออะไรนะฮะ อย่าต้นหนูเพียเดิน นั่นเราน่าจะเอาเวลาว่างมาปั๊มก่อนจะดี นั่นสิครับ โอ้มีเวลาตั้งเยอะเก็บตอนไหนก็ได้เอ้าได้อีก คุณเรามาเพื่อเอาไอเทม อีนี่ทำไรอีนี่ทำไรอยากนำเหรอ ตบเลย อยากบิ้แม่ง ตบเลยบี ไม่ ตบเลยเอ้ย แม่ง เนี่ยมันมากเลยนะดูคนเขาตบกันน่ะ แต่เขาเขียนมาละ ครับว่าอะไรฮะ ถ้าหากว่าพี่เล่นแบบเอาไปไกลเด็ดอย่าว่ากันนะ ไม่มีปัญหาครับ คุณลุงครับไม่มีปัญหาครับ เนี่ยเขาคงจะเขาบอกเอาไว้ด้วยว่าไม่มีใครหัวร้อนใช่ไหม ไม่ครับผมเป็นสบายสไตล์ PE ครับ ถ้าเป็นคนหัวร้อนเนี่ยเขาเอามายุ่งด้วยไม่ได้ บอกให้เชิญมาก็ตัวไหนแล้วไม่เห็นออนอ่ะ ตัวเพื่อนเองด้วยน่ะ พี่ก็ไม่เห็นออนอ่ะ ทักมาหาพี่แล้วกันตัวไหนอ่ะเนาะ ไอเป้เขาถักไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะดูในคลิปก่อนว่าเพื่อดูให้แน่ใจว่ามันจะมีใครหัวร้อนเปล่า โอเคครับ ถ้ามีคนหัวร้อนเขาจะไอ้นั่น กระแทกลงเลย ถามว่าอะไรหรือทำไมเขาถึงแบบไม่ชอบคนหัวร้อนนี่ค่ะ เฮ้ยทำไมพี่เป้ไปอยู่ข้างหน้าได้ไงเอา แ
ป๊บนึงพี่ไปอยู่ข้างหน้าตอนไหน พี่เป้วาร์ปได้คือเขาว่า ก็ตัวนั้นแหละที่พี่ไม่เห็นชื่ออะตัวนั้นแหละนะก่อนนะพี่ไม่เห็นชื่อตัวนั้นแหละ อ๋อทำไมเย็บทีสูงกันเลย กี่รอบแล้วเนี่ย นั่นสิครับ 40 รอบมาแข่งกันจริงเราก็ปั๊มให้เขาไปเรื่อยๆแล้วแหละ แต่ทางของพี่จวนนี่เป็นเรื่องแล้วเนี่ย จะ เป็น แข่งกับ เรื่องเลยแม่งคนระดับไอ้นั่นไอ้เหี้ย เลิกเล่นตอนไหนพี่เป้นั่นน่ะสิพี่เลิกเล่นตอนไหนวะ ส่วนพี่ยังไม่ต้องพูดถึงหรอก ของใหม่มาแม่งแบบจุกตังมากเลย เปมกดเถอะ แป๊บนึงนะฮะ มึง39 รอบแล้วมึงล่ะ ก็พอๆกับเจ๊แหละฮะลดมาหน่อยกี่รอบน้อยกว่าเจ๊2 รอบครับ ไปเอาของมึงพอดีกับกูเดี๋ยว ไม่เขาไม่กดนะหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว กดดิไอ้หนู ไม่กดก็เตะคิดอะไรมากเนาะแค่นั้นแหละ พวกกูมาปั๊มจะดีให้มันเสร็จไปเลย ใช่ครับ ไอ้เป้ก็เหลืออีกสักประมาณ3 รอบ แล้วเขาก็จะทักในไลน์แชทว่าเตะทำไมเน็ตกลางอยู่ ตามนั้นเลยนะ จริง อย่าชนอ้าว ๆเอาเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ให้โดนเองไม่ยอมโดนเมื่อกี้อุตส่าห์ ว่า จะโด ก็ น มึง ไม่ พยายามเอาที่1มากกว่าว่ะ ใช่ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะ เมื่อกี้อุตส่าห์แบบโดดแบบให้โดนสีแดงมันไม่โดนมันเลย โจทย์สีแดงกูว่าไม่น่าไกลขนาดนั้น กูว่าไม่น่าไกลขนาดนั้น มันไกลระยะเกือบ2 กิโลเมตรเลยฮะ ไม่ถึง เกือบจะได้ EP เลยล่ะ ใช่เลยครับ เกือบนะมันต้องถึงประมาณเนี้ยถึงจะได้ ถึงตรงโซนข้างหน้าได้ ผ่านไปอีกว่าทั้งหมดนี่จบเป้มึงกี่รอบ เอ้าทำไมดูมียังอ่อนอยู่วะ ผมเหรอผมไม่แน่ใจนะฮะ เอ้าพ่อยังอ่อนอ โอ้ ยู่ ย เหรอ เป้มึงจะถึง40 รอบแล้วนี่หว่ามึงเนี่ยโอ้ย ผมยังไม่ทันดูเลยฮะ เขาบอกว่า สวัสดีครับ เอาจริงรอบหนึ่งได้ไหมเขาเตะหนูทำไมเขาก็บอกผิดผลไปแล้วว่าบอกว่ากดช้า เอาจริงรอบหนึ่งใช่ไหมไม่เชื่อหนูเลยแป๊บนึงนะอย่ารอแป๊บนึงอย่ารอรอบหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวรอบหน้าโอ้โหเราทำไมเจอแต่คนแรงเยอะๆเหลือเกิน เอ้าแม่ง แต่เยอะๆแล้วไอ้เป้ ใครแม่งมีส เอา ปี อี ด กจ้ะ ปีดหาป้อง บีหัวร้อนเหรอ เอาพี่เป้ตาหน้าเอาจริงกัน ได้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเมื่อกี้มีคนพูดอะไรวางเมื่อกี้ได้ยินนะ บีหัวร้อนฮะ ฮะอะไรนะเอาตอนไหนวะ เอาเหรออ๋อนึกว่าบีหัวร้อน นึกว่าใช่ปะโถ งงเอาเลย หัวร้อนพี่คิดว่าเขาจะเข้ามาดับเอง เกิดการ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง เอาจริงกัน เมื่อกี้ตัวละครอะไรวะให้เชิญไหนว่าเจอแล้ว เป้ ฮะ เขาจะเข้ามาดับเองนะทางหัวร้อนเนี่ย ได้ครับจัดมาพี่เป้ ฮะ เอาจริงกันเอาจริง จริงแล้วนี่ไงเมื่อกี้เชิญไปแล้วไม่เข้าห้องเองนะเมื่อกี้ เป้ ฮะ ไอ้ผู้หญิง เป้ให้มาได้ที่1เลย ไอ้ผู้หญิงบ่น พี่คิดว่าจะได้มาให้มาได้ที่1เลย ตบนี่คนตีแล้วก็ตบแม่เลยป่วยอะไรวะเป็นผู้ชายแล้วมันอย่าทำหนีนี้ดิแม่เอามึงไม่ขอเองเมื่อไหร่วะ เป้ให้มาแน่นเลยไหมให้มาชนะเลยไหม ก็ดีนะฮะ เป้ครับพี่เป้ครับ อัปเดตใหม่นี่มีอัปเดตแล้วไหม ยังยังไม่เข้าแผ่นนี้ มาตอนเจนี่สิ มา แค่รอให้มาชนะดูพี่จอยจะได้เข้ามา ครับนั้นผมก็จะได้เดินธรรมดานะฮะเก็บเกรดหน่อยอ้าวเก็บผิดอัน เก็บอันแดงเฉย โอ้อะไรเนี่ย รู้สึกว่ายุคเลข3 ดาวประทะกับเยสจะคลาจะโหดเลย น่าจะมันดีนะฮะ แล้วเนี่ยเขายกทันแล้วเนี่ย อีกแล้วเหรอฮะพี่บีไม่ได้รีบเกินหรอกเราช้าเกินนะ กันนะฮะ ก็ว่าแต่งตัวรอแล้วนะ พี่ค เขา รับ แต่งตัวรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยกิจกรรมตรงนี้นี่หว่าเล่นนะ ใช่ เราก็เลยให้มันเข้าไปเลย เพื่อให้พี่ชิวะเข้ามา คุณลุงครับเห็นไหมครับนี่ฮะชนะแล้วที่1เรานะฮะซึ่งเขาโหดมากเลย ขนาดพวกผมยังสู้เขาไม่ได้เลยนะฮะเจ๊ก็สู้เขาไม่ได้เลยครับ โหดมากเลยฮะ โอ้เล่นเลยผมวะเนี่ย เราก็เลยให้มันที่1ไป ซึ่งนี่พวกผมไม่ได้ตอแหลอะไรเลยนะครับ
วันละ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาแข่งเขากำลังจะรีกลับไปดู เราไม่เล่นแล้วก็ได้ เราจะแบบป้อมไก่กระตา เขาจะแข่งคนเก่งมาตั้งนานแล้วด้วยเนี่ย ก็ดีฮะ อาจจะยอม คุณลุงจะได้มีที่ระบายสักทีนะครับ เอาค้าง มึงมี เอ๊ะคุยกับน้ำเสร็จแล้วพี่ ก็เลยว่าอยากเอาไอ้อาร์มไปด้วยแหละ อะ มีคนจะเข้าไหมจะได้รอ แป๊บหนึงโอเค ไอ้หยอ ไปไม่กดพ่อมา อยากได้ปีกกับปีกแค่อยากได้ เข้าอยู่ๆก็อยากใส่แบบงง เบ้กินไม่กินไม่เบ้ ๆน่าเบื่อว่ะ อะไรนะฮะ ไปกินส้มตำไหมเรา ส้มตำที่ไหนครับ เฮ้ยอยากสุ่มมากดีกว่าเฮ้ยอยากลองสุ่มอ่ะเอ้ยพี่ตรงนี้น่าสุ่มอ่ะน่าสุ่ม ก็ดี ตร นะ ง ฮะ นี้น่าสุ่มมาก พี่เป้โดนด่าแบบ นี่ นี้ ไง พี่เป้น่าตัวนี้น่าสุ่มพี่เป้ ก็รอให้เข้าแล้วก็ไม่ยอมเข้า อย่ามานอยใส่อย่ามางอนใส่อย่ามาโกรธใส่ทุกคนกลับแม่ง ครับ จะดีเหรอฮะ ก็ชื่อร้านเขียนเนี้ยเบ้ครับ เฮ้ยปีกเท่ว่ะปีกเท่มากเลยอะ มาอ่านดูไหมล่ะ อยากได้อะ แต่ว่า ปีกตู้แคร์ เอาเล่นเอาจริงกันแล้วเหรอ เปล่าอะพี่ก็วิ่งเรื่อยๆของพี่อะ ปีกพี่ ตายก็ตายเถอะ ครับส่งให้ผมหน่อย เรียบร้อย มันจะดื้ออย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ อ้าวยังไม่อาบน้ำอีกกับเราเนี่ย ถ้ามัน ซึ่ง ชนะ บี้อย่าลืมอ่านในห้องทอล์กด้วยนะ ไหนอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้ไม่เป็นไร บีบล็อกเวลามัน ผมไม่ใส่หูฟังพี่นะ มันคืออะไรอ่ะ ให้มันชนะยิ่ง โอ ดี เคได้ พี่ทำเองก็ได้ โอเคได้ เบ้มันอยู่ไหนวะ ผมเหรอฮะ มันอยู่ไหนวะไม่มันอยู่ไหนวะ อ้าวแบนเลยเหรออ้าวไม่รู้สิบล็อกเวลา ไปว่าจะให้มันชนะหน่อยสักหลายรอบเลย อย่าเลยอยู่ๆก็โดนด่าแบบงงๆคือก็รอให้เข้าห้องเราก็ไม่เข้า อย่ามาน้อยใส่ไม่ชอบก็กดใช้ยัง ฉัน ก็ อยาก ซา ฉัน แต่ อยาก ตั เห็น ว แต่ เรา คาปะทะกับยศเวทหนึ่งดาว ก็น่าจะเป็นศึกที่มันดีนะฮะผม เทียบภูสองคนอันนี้เขาเรียกกันอย่างเงี้ยเทียบภู แล้ว เทพถูกจับคากับเทพถูก เจ้าของรหัส ดาว นี้เป็นเทพถูกเจ้าของรหัสนี้แม่งเป็นเทพถูกของโคตรเยอะเลยวันดูของตัวเองแล้วแม่งแบบยังไม่ถึงครึ่งเลยสงสารตัวเองมากเลยโอ้ย เขาก็เลยว่าน่าจะสนุกนะ ถ้าหากว่าได้เจอกันหมด อ่ะเขาไม่กดเราก็แต่งตัวรอเอากดแล้วเหรอ นึกว่าไม่กดจะเตะ จะโหดร้ายกับพี่มากเลย ไม่กดก็แต่งตัว ทำไมเราโหดร้ายอย่างนี้ เขาแต่งตัวเสร็จแล้วยังไม่กดหนูก็เตะ ไอ้บ้า คือความแบบให้เว ไอ้ ลา เหี้ยจะเตะกันเลยเหรอ โหดร้ายกับพี่มาก อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเอฟ แร เฟ งจะ เนาะ ใครแทนทีมให้ถูกก่อนแล้วค่อยมาด่านะ เฮ้ยอะไอ้ยะเสียง แต่งตัวจริงไม่จะปรากฏตัวไอ้เหี้ยนะโคตรดีใจแต่งระดับตำนานจะปรากฏตัวไอ้กัน พี่เป้ ฮะ ผมอาบน้ำไปเลยนะ อ้าวแล้วบอกพี่ทำไมเองไม่ไปอาบสักที ฮะ อยากให้พี่เป้ไปอาบให้ไง ผมฝากอะไรไปถึงพี่เป้ ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวให้พี่เป้ไปอาบให้ไงรู้กันอยู่โอ้โหติดเลย รู้กันอ ห้าม ยู่ ขโมยของผมไปนะ ผมฝากเลยบ้า ขโมยอะไร ฝากอะไร หลุดเหรอ โอเค เดี๋ยวรอรอบหน้าเนาะ ถ้าหลุด โอเคเดี๋ยวรอแต่งตัวรอนะ ไม่รอแล้วขี้เกียจละเริ่มเลยดีกว่า โอ้โหโหด ขี้เกียจรอแล้ว ทำไมเล่นกันสองคนมันไม่แป๊ก นี่คือรหัสใหม่ที่ชิวันในวันที่ยังไม่ได้เติมบัตรครูมันเป็นรถ10 ล้อเลย วันนี้คุณลุงเขายังไม่ได้ซัดใช่ไหมครับ นะครับเขาบอกว่าเขาจะลองดูอยากเห็นในชีวิตเลยว่ายศไก่เนี่ย มันจะชนะยศกาฟาได้ไหม no คุณลุงมาโหดนะคุณลุงมาโหด เขาว่าถ้ากูเขาเขียนเอาไว้ด้วยว่าถึงกูจะแก่แต่กูก็ยังโหดเว้ยมาเป็นคุณลุงเลย ที่เก็บเสร็จแล้วรอเขาบอกเดี๋ยวมาใช่ไหมถ้ามาแล้วบอกเลยแต่งตัวกัน เดี๋ยวพี่รอเนาะไม่เป็นไรหรอกพี่รอมาแล้วก็ทักเข้าตัวพี่เลยก็แล้วกันเนาะตัวไหนว่าใครหายว่าใครหายว่าแต่เมื่อกี้ใครหายอ่ะใครจำชื่อได้บ้างใครหายอ๋อฟาร์มเมอร์เจอแล้วเดี๋ยวแป๊บ เขา นึ จะ ง สงสัยว่าทำไมเขาถึงเอายศไก่มา ไม่ครับ กูขอปิดบังก่อน เฮือทำไมทำตัวอย่างนี้เราเนี่ย อ้าวนี่ลูกกูมาลูกกูอยู่นี่ดีกว่าลูกกูเล่นเทลเนอร์แล้วดีกว่าเอาเข้ามาได้มั้ยเนี่ย ลากคอมาเลยฮะ
ลูกกู เอาคอแล้วกดแล้วก็กระชากอะไรสักอย่างเนี่ยเลย ลูกกูมาละ จุกกระชากแล้วลากคอเสื้อ อ๋อโอเคมายังอะไรใช่กดนะโอเค เต้ลูกกูมาไหม ไม่มาครับบีกดแล้วครับ เอาแล้วเอา นึกว่าลูกกูมาแล้ว ไม่มาครับไม่มา หรือมาว่ะอยู่ในห้องทอล์กเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือว่าอยู่ ไม่น่าจะอยู่ในห้องทอล์กแหละ เหรอฮะ เยอะเที่ยวละ ใครอยู่วะไม่รู้ ฮัจจาจาฮัจจาจาเล่นไรวะเนี่ย มันไม่สมมติแม่เชื้อสายเนี่ยมาจากคุณแม่ ไม่ เล มี ย โฮด่านนี้อะ ไอ้ก้าวแม่เป็นคนถนัดด่าข้ามรั้วมากเลยถ้ามันมาเล่นจะตีไว้เนี่ย อยากเล่นด่านสปีดเล่นด่านสปีดยังไม่ช่ำเลยด่านช่ำรั้วก็ยัง เขาก็เลยแบบจัดเต็มให้ ตามคำเรียกร้องมาเลยพี่ชวน เจ๊ครับ ว่า เจ๊ครับอย่าเล่นเพลินครับเจ๊อย่าเล่นเพลินครับเจ๊อย่าเล่นเพลินครับ เรื่องอะไร เจ๊อยู่ที่2นะฮะเจ๊อย่าเล่นเพลินครับเจ๊อย่าเล่นเพลิน เป็นอะไรวะกูมองไม่เห็นนะที่เพราะไฟมันบังตา ต้องเล่น30 คนรั้วแม่งแบบล้มระเนระนาดเลย พังที่หน้าเลย แบบเดินเฉยๆก็ได้ มองไม่เห็นทางเลยว่ะแม่งไฟแม่งบัง เข้าใจครับผมถึงไม่ค่อยชอบใส่ไอ้พวกเซตไฟเนี่ยแหละฮะไอดีเก่าก็มีนะ แต่ลืม ID กูน่าจะถอดออกตั้งแต่แรกโอ้ยสัตว์ ติดครับติดอันสุดท้าย แม่งไฟบังตาไอ้สัส นี่เราโดนด่าโปเจ็บ ใครโปรเอ่ยซึ่งไม่ เจ็บกว่านี้ ไม่มีคนใช้โปรจริงๆนะ เจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีสิมีบีอยู่แล้วล่ะ ดีไงก็เลยมาได้ที่หนึ่งก็ดีละ ซึ่งเห็นไหมฮะ คุณลุงครับ ซึ่งคนคนนี้เขาได้ที่1มาแทบทุกรอบเลยนะฮะ ไม่เป็นไร เขาโหดมากเลยนะฮะ เราจะหนีไปอีกรหัสหนึ่ง ไม่ใช่รหัสดับด้วย เอาสปีดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอให้พี่จบภารกิจก่อน พี่เล่นเก็บภารกิจเรื่อย ของ ๆเหลืออีก7รอบ ของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆนะเฮ้ย มีใครมาอีกไหมเราจะได้รอ มีอยู่คำนี้ออกมาด้วยมาแข่งกูไหมของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆนะเฮ้ย อ้าว จะลุก จัดไปอ้าวบี จะลู แต่ ก ง เจี๊ย ตั บ ว ไป อยู่ จากฟาร์มของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆเลยจะบอกให้ด้วยซึ่งคำนี้ใครชอบคำนี้ลองพูดดูนะครับ ครับ เป็นคำคมที่ดีฮะ จะมีคำท้ายด้วยว่า ของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆไอ้เหี้ยคำนี้มาจากไหนวะ นั่นสิครับ อะไรวะอ้าวลูกนี่หว่าลูกมา ไหนฮะ ไม่เห็นมาเลย ลูกมาแล้ว มายังมาละลูกมาละ ใครแอดเพื่อนเราไม่แลกแอดไม่รับแอดไม่ใช่ ไม่และแอดไม่และแอดปะโถ มาละ ไม่ใช่รหัส เล่นอะไรเราเนี่ยฮะ กดดิไอ้สัตว์ อ้าวไม่กดอีก สงสัยมันโหลดอยู่ ครับก็เข้าใจเลยฮะ อาการแบบนี้ก็เหมือนของผมแต่ก่อนมากเลย เป็นกันทุกคนนั่นแหละว่า ใช่ครับ เข้ามาแรกๆมันจะแทบจะค้างกันไปเลย โอเคนะ กดละกดได้ละลูกกูมาละ ใครแอดเพื่อนมา ไม่รับนะ แม่งมันกำลังจะกลายเป็น1 ดาวแล้วแต่มันไม่ยศ1 ดาวสักที แต่ถ้ารหัส นั่นสิครับ รับอยู่ กาวบอกว่าอยากเป็น1 ดาวสักครั้งในชีวิตเลย ก้าวสู้ๆพยายามเข้าไอ้น้อง มึงเล่นมาตั้งจะถึงป .6 เลย เอาพี่บีกดไว้เอาไอ้ชั่ว อันนั้นกดอันนั้นตั้งนานแล้วอันนั้นตั้งนานแล้ว เอาเหรอ อันนั้นได้พักหนึ่งแล้วพักใหญ่ๆแล้วด้วย ไม่ได้อ่านไม่ได้สนใจไม่ค่อยสนใจ สรุปพี่ต้องอ่านให้เราฟังไว้เนี่ย ใช่ไม่อยากสนใจเท่าไหร่ บนอ่านให้เองฟังนะ วัดตึกฟัก มันจะมีใครแน่จริงไหมวะ ทำไมฮะ เล่นยิ่งอย่างนี้ไม่ใส่เหี้ยเลยเป็นตัวเปล่า เดี๋ยวผมลองก็ได้รอบหน้าเดี๋ยวผมลองดูเลย อย่าลองด้วย เฮ้ยโอ้โหเจ๊ชนผม ตายเดินชน เจ๊ชนผมปิวเลย ๆทำไมอ่ะ หลักฐานคาตาเลยฮะไอรองเท้าสีชมพูนี่มันลอยต่อหน้าผมเลย ก็มันไม่เหยียดทางจะทำไงอ่ะ เก็บเกรดได้ ผมปิวเลย เอาตายข้าวตอนอีกโอ้ย เป็นเพราะรองเท้าตัวเดียว เอาใครมาเก็บเกรด กูเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะรองเท้านี่แหละ ที่มันตายได้เนี่ย ใช่ครับ น่าจะถอดออกแต่แรกแล้วเนี่ย ก็ พี่เต้ นะฮะ อยากลองเล่น1 ใจ 4 ไม่ เมื่อวานทำ44 เหรอ ได้ 2.19 เหรอรหัสใคร
รหัส มัน นี้ ก็ไม่มีวิธีอื่นเยอะก็เลยตื่นเยอะ ก็รหัสนี้มันมีเกรดนานอะหนูขายเกรดแล้วเปิดทางเขา ได้ตื่นเล่นได้ระยะเดียว โอ้ยอิจฉาตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยพางก่อนแล้วกันฮะเอ้ยไม่ใช่ปล่อยพาง ต่อ เปลี่ยนก่อนถอดให้หมด เดี๋ยวเอาตัวไหนดีกว่าต้องแบบเริ่มต้นเลย นี่เอา ยังไม่มี ยังไม่มี ครับวันนี้เขาพี่เปไม่ไป วัดไม่ดี แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหวัดแล้วไปโรงเรียนไม่ได้ครับ นั่นแหละตามนั้นปัดโถ กินมันรีแรงเสร็จ พี่บีผมมีอยู่หมื่นแค่ทำอะไรได้ ไอ้ ไม่คุยกับแกเว้ยเรางอนแก กู ตั้ง ยัง แต่ ไม่ได้ เมื่อ ถอด วาน รองเท้าไฟ ทำไมพวกพี่ชอบบ่นจัง ใจะเย็นพี่ เรื่อง บี ของพี่โตแล้ว ใจะเย็นพี่บี เฮ้ยกูเองรีบถอดทำไมวะยังไม่ได้ถอดรองเท้าเลย เอ้าเหรอฮะ ไม่บอกอะ เนี่ยตัวเปล่าเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่บีใจะเย็นเราขอ รีบ โท กด ษ ทำไมวะยังไม่ เฮือเฮือ แกจะไม่บอก เมื่อวานผมเรื่องผมทำอะไร ได้ใส่เพลิงเลย ถึงนั้นเร็ว ไปใส่เพลิงปิดขามาด้วย เฮ้ยโอ้โหเจ๊ชนผมอีกแล้ว อะไรนะพี่บีผมไม่ได้ยิน ไม่คุยด้วยเรา เสียงมันเบา ไม่ใช่เองอะหนูหู เสียงเองอะหนูหู เหรอ เออ เสียงแกดังกว่าเราอีก เฮือเฮือเฮือ ไม่แป ใส่ ลกหร เท้า อก เพลิ พี่ งแล้วไม่เห็นทาง ใครไม่เก่งวะไอ้สัตว์ตัวเล็กตัวธรรมดาตัวก็จะตาย มองไม่เห็นทางนี่แบบไอ้ยายากกับรองเท้าเหลือเกินที่ไม่เห็นทาง ใช่ครับผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกนี้แหละ เป็นยากที่จะใส่เท้าเนี่ย เกือบ รู้สึกแต่ก่อนมันไฟน้อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอฮะ แต่อันนี้มันเยอะกว่าเดิมเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ เอ้ยแรงควายอยู่ข้างหน้า ผมจำได้ว่าแต่ก่อนนี้มันน้อยกว่านี้ฮะ โอ้ยได้ทำไงได้ วิ่งไปได้ อ้าวอ้าวอ้าว รองเท้าไฟต้องบังตาเฮีย เหนื่อยอีก ความนยากรองเท้า เหนื่อย อะไรเนี่ยบี เขาก็โดนชนทีแล้วก็มากระเด็นอยู่ตรงนี้โดนชนฟิวเลยกระเด็น มันย้ายไม่ได้เนี่ยต้องมีไม่แค่ต้องออกรหัสหนึ่งก็ต้องเอารหัสเป็นใส่เข้าไปแค่นั้นเอง แป๊บนึงทำไมรอบนี้อีกพีมันโผล่แค่นี้ พยายามบอกแล้วถอดเสื้อผ้าหมดเล่นแม่งเจ๊เล่นตัวเดิม ก็เรื่องของพี่ไง พี่เล่นมา47รอบแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่3รอบจะได้ของเลย ของผมก็น่าจะอีก6 รอบมั้งฮะ มาเล่นกันเกิดการแต่งตัวแป๊บนึง ผมว่าผมใส่ชุดปกติแหละดีแล้ว ใส่เนี่ยใส่สเตตัสโดนชนฟิวตลอดเลย โดยเฉพาะเลงควาย โอ้พี่จะใส่ไม่ใส่ก็โดนชนเหมือนกันแหละ บี บอกเลยอะเล่นตัวเนี้ย มีคนใน15ใครใน15ไหนโชว์ตัวดิไหนรู้ นะแล้วก็ไม่ต้องชวนพี่เข้ากิวนะพี่ไม่เข้ากิว แต่ นะ อันนี้มีคนเทียบเอาเนื้อสื่อว่ะเนื้อสื่อ ไม่เอา มีคนเทียบเนื้อสื่อ เปล่าฮะล่วงก่อนแน่นอนเลย สงสัยเขาคงจะบอกว่าไม่เก่งจริงต้องเล่นเนื้อสื่อดูดิถ้าเก่งจริงของ อย่ารอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวผมลองเน้นสื่อ เอาด้วย เน้นสื่อยกห้องเลยดีกว่าอย่างเงี้ย เอาเธอเล่นสื่อแล้วจะได้เท่าเทียมพิเต้อยากโดนชนไหม เขาคงจะบอกว่าถ้าแน่จริงเล่นเนื้อสื่อดิเผื่อมีบางคนมันคิดไว้อย่างเงี้ยแต่ว่าเนื้อสื่อหาดิอยู่ไหนวะจับเตียงไว้เนี่ย ใครคะ ใครยังวะยังอยู่ อ่า เนื้อสื่อรูปหล่อกู เอา พี่หนูขอเธอเอาหน้ากวนๆออกไปขนาดนั้นเลยล่ะ หน้าพี่นี่มันขนาดนั้นเลยล่ะ มันหลอกกวนใจเราขนาดนั้นเลยล่ะ ปล่อยแล้วก็มันเป็นตัวเอกประเทศอะไร โอ้พี่เป้จะที่หนึ่งแล้วโซ่แล้วหัวตายแล้ว อ้าวเหรอ เอกประเทศอะไรล่ะ เห็นไหมพี่เป้เก่งเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยเอาไปแข่งเลยเนี่ยแข่งแชมป์ ตายเถอะเสียเวลาแต่ตายเถอะ ขี้เกียจเล่น ก็บอกแล้วไงมาปั๊มด่าน เอามานี่มันกลัว ซึ่งหน้ากวนๆพี่ก็จะไม่เอาออกนะ ซึ่งหน้าพี่หล่อจะตายนะน้องนะ นี่มันกลัวพี่ชวนป่ะเนี่ย ใครฮะ ยอม ได้ตัว ขาย พี่ เนี่ย กรยังพี่มังกร เจอแล้วเขามารอบนึงแล้วเขาบอกเขาไปกินข้าวก่อน ก็ไม่ นี่เป้กูถามหน่อยมึงกลัวขนาดเลยเหรอก ลัวใครฮะ กลัวพี่ชวนเหรอ ไม่ครับผมก็เล่นฮาๆไงฮะ เห็นไหมครับพาร์ทนี้ชื่ออะไรฮะ เน้นเอาฮาไว้ก่อนครับ เนี่ย ชื่อพาร์ท กูเก็บชื่อยอดตำคาไปแล้วเนี่ยเอาไว้ให้พี่ชวนผมต้องเรียนไปกูเก็บไว้ให้แล้วไอ้คนนั่งโต๊ะเนี่ย ดีมากเลยฮะของผม46 รอบครับผมเอ้ยลืม
ลืมเปลี่ยนตัวเนสึครับเนสึ เนสึเอาเนสึเพียวๆลงเลยนะฮะ จะไปห้องน้ำกันได้ไงวะ เนสึเพียวๆลงเลยอ่ะผมไม่แต่งด้วยเพียวๆเลยนี่แหละ ขี่น้ อย่าลืมนะจ๊ะรอบนี้เนสึเพียวๆปีกไม่ต้องเอาออกไปด้วย พางก็ไม่ต้องโลกหูโลกตา ำเขาเรียกว่าระเครื่องตา ไม่มีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรใช้ตัวอะไรก็ได้ ใช้ตัวนับไปเลย มีตัวเดียวใช่ไหมที่ไม่ได้ใช้มันแปลกกับเพื่อนนะคนเดียวใช่ป่ะ ครับ มีคนเดียวครับ ใครอ่ะ มีคนเดียวแปลกกับเพื่อน ใช่ทำไมเราไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยเราทำไมทำอย่างนี้ นี่เสียงเมสซี่กำลังแบบเสียงสนั่นดัง เฮือทำไมมันต้องรอด้วยฮะ ตอแหลได้ไหมว่า ไม่มีในสื่อแต่มี โอ้โหตัดล้มไอ้เหี้ยใครมาดันกู เฮือดับเลย ใครมาดันกูเข้าไปในรั้วเนี่ยรั้วแดงเนี่ย เปลี่ยนด่านบางทีก็บอกนะว่าพี่ปั๊มอยู่เนาะเดี๋ยวรออีกกี่ตาป่ะอีก3 ตาเดี๋ยวเปลี่ยนด่านแล้ว ที่กำลังจะ49ถ้าเกิดว่านี้น่าจะ49 ไม่น่าเลยเหลือใครเนี่ยเก็บเกรดซะด้วย นี่ตัวจริงเสียงจริงเนื้อสื่อตัวจริงเสียงจริงจะรอดหรือไม่เนี่ยว่าไม่รอดแน่ๆเลย ที่ไม่ค่อยอยากเก็บด่าน ซึ่งผมก็ในสื่อเพียว มันจะไม่ได้สถิติดิด่านเนี้ย เก็บเกรดแล้วมันจะไม่ได้สถิติ เขาเรียกว่านอนกัน ขอโทษ อะไรมาคงมาขอโทษอะไร ๆใช่จะทำอะไรเลย เมื่อ เนี่ย วานนะ มันเรื่องเมื่อวานเขาไม่ใช่เรื่องวันนี้ เมื่อวานนี่ ที่ไอ้มาก็ไป ใช่เหรอ ไม่ย้อน เดี๋ยวหลังนี่กูจะหลังก่อนเขาจะอยากไป ครับ เจอ ตลกพี่บี ถ้าหา หา เขา พี่บี ไม่ได้ นะ ไปสตรีมมึงก็มาหาพวกกูก็ได้2 คนเนี่ย เอาสัก20 ครับผม เอง ครับผม เล่นตัวอะไรต่อ ไม่ดันไม่มาหากูเลยสักนิดเดียวมึงเลิกเนี่ย ผมก็ลืมครับ เยี่ยเลย ข้ามรั้วสิ เมื่อวานผมลืมฮะ มี2,000แคสทำอะไรได้ 2,000แคสโอนมาให้พี่เลย เอาไปสุ่มไงไอ้ตู้ใหม่อ่ะตู้ใหม่อะ ก็ใช่ มัน ไงไง มันใช้ ผมจะไปสุ่มนี่ 1,700ไงเอาไปสุ่มตู้ใหม่เลย 200 เอาเหรอ1,200ไม่ใช่1,700เหรอดูผิดแล้วเนี่ย 200พี่200ผมดูแล้ว1,200 อ่า ดูแล้วเด็กอยู่ ประเทศ เดี๋ยวใส่ชุดเต็มที่เองสุ่มได้ครั้งหนึ่งเป็นจริงผมก็อยากสุ่ม2 ครั้งแหละ ฮ่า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 อะไร แต่ผมไม่อยากแลกมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวผมโดนพี่เป้ฆ่าตาย ใช่เอ็นจะโดนพี่ฆ่าตายฆ่าด้วยอะไรดี ซื้อต่อพี่เชวานอ่ะ อะไรอะพี่ซื้ออะไร ยิงสุ่มได้บ่อย โอ้ยอย่าฉะนั้นผมขอซื้อต่อพี่โชว์วันราคา10 วอลเล็ตยังไม่ได้กำไร เขาไม่เอาหรอก เขาก็เอาแค่10,000อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเขาเหลือแชทไว้ให้อยู่เยอะเลย 10,000เหมือนเดิมนะฮะแต่ตังค์ในกระเป๋าก็แทบไม่มีเหมือนกันนะฮะถึงกันหนักใจเลยถ้าจะซื้อกันไปนี่นะ กระแหลกกินกระแหล ถ้าก คิดว่าอย่างนั้นพี่เชวานเป็นอย่างนั้นนะมึงเข้าไปดูรหัสเขาก็ได้ ครับ พี่โชว์วันเขาเปิดกล่องกี่ร้อยกล่องนะพี่เกือบ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเติมมาทั้งหมดน่าจะเกินไป20,000อ่ะ ซึ่งเมื่อกี้ใครแรงมาชนผมทีเดียวกระเด็นเลยว่ะ ใครบังอาจมาก เกินไป20,000 หนูไม่ได้แรงเยอะนะ ตู้ใหม่ เหรอ แต่หนูก็ไม่ได้ชุดดี โอเค นะโดนตั้งแต่เริ่มเกมเลย พี่เป้ครับผมขอโชว์จากพี่เป้หน่อย อะไรนะ ขอโชว์จากพี่เป้หน่อย โชค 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 พี่มันไม่มีโชคหรอก ฟาร์มผมจะส่งให้พี่เป้ อะไร ลาฟา แล้ว เอ ก็ ล แล้วโชคใครอีกจะเอามาช่วย เห็นลาฟาเอลอ่ะได้มาถึงลาฟาเอลอะ จะให้ใช้โชคพี่เหรอ จะใช้โชคใครบ้างล่ะ พี่โอเคพี่เป้พี่โชคร้ายจบ ได้พี่เชวาน แล้ ล่ะ วแต่ ไม่ได้นะพี่มีแค่อีกครั้งเดียว แต่พี่เอ็มพี่เชวานและโชคอาร์มล่ะไม่คิดเบื่อแล้ว ผมโชคผม ฮะจริงเหรอผมเพิ่งรู้นะว่าต้องซักผ้าด้วย ไปตักผ้าไป มาเล่นอะไรปะเนี่ย ผมคิดว่าผมทุกอย่างใส่เครื่องหมดแล้วเนี่ย แต่เขียน แต่ ใน ว่า คลิปยู เค ทู รื่อบ ง เล มัน ย ไม่ยอมทำงานเฮ้ยมันไม่ยอมทำงาน พอ4 เดือนไปสักผ้า นี่พี่ครบแล้ว เหรอฮะของผมเหลือน่าจะ2 รอบครับก็ ได้แล้ว รอไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเขา อยาก เช็ค ให้ ก่อน เจนนี่สิบมาเจนนี่สิบวันไหนจะมา ได้แล้วเป้รับ เหลือ แล้ว 2 รอบครับเหลือ2 รอบเหลือ2 รอบ2 รอบ2 รอบเท่านั้น2 รอบเท่านั้น แล้วก็ต่อไปเขาเป็นสปีดใช่ไหม ครับ เป้ จะได้ฝึก เลิกแล้วสตรีมเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมมาหาพี่นะมาปั๊มกันต่อ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ หาพี่กับพี่ไอ้นะมาปั๊มกัน ครั ต่อบ จนกว่าจะได้ของที่ดีที่สุดเท่าที่ I จะ am ทำได้ coming coming นี่อะไรเขากำลังจะทำอะไรเหรอ ใส่ตัวจนแป๊บ
ส่จนนี่เป้เหล็กกี่รอบนะ ฮะ ต้องมีเหรียญราฟาเอล2 อัน ปั๊มจนได้แล้วเนี่ยของเนี่ย อันดับแรกนะฮะ เราก็ควรจะปล่อยให้คนอื่นเขาลงกันไปก่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เชี่ยใครเหยียบหัววะ ไม่รู้ฮะ ปล่อยให้ไปกันก่อนเลย ซึ่งผมออกตัวก่อนทีไรบันไซทุกทีฮะ เนี่ยกูจะโกรธชนทุกมันเดี๋ยวเก็บโกรธก่อน เฮ้ยอ้าวเจ๊บอกจะโกรธชนนี่ผมกระเด็นชนเลย ชนก็ตายเลย อืมตายก็ตายซะ ไม่เกิดเขาไม่ มอง สุ่ม รู้แล้วนะ ราฟาเอล พี่เดซี่บอก ฮายฮฮึม แล้วลูกกูอยู่ไหนวะ กองอยู่แถวนั้นแหละฮะ นี่ไงลูกกู กองอยู่แถวนั้นนะฮะ ลูกกูมีความพยายามไว้ลูกกูเนี่ย เอ้า ลูกกูจะรอดไหมเนี่ยลูกกูเนี่ย กองมาแถวนั้นแหละครับ เป็นกำลังใจให้ลูกกูหน่อยนะพี่ ครับกองมาแถวนั้นแหละฮะ ใส่เสื้อขาวๆเขาเพิ่งไปเป็นทหารมา ใช่แล้ว เขา ฮะ หน่อยกัน ก็ดีครับกองมาแถวนั้นแหละครับ ถ้าไม่เกลียดถ้าเด็กคนนี้ที่ทำผิดพลาดอะไรก็ไม่ต้องว่าเด็กคนนี้คนนี้คนนี้อายุแค่เด็ก ทำไมพี่เถื่อน อายุแค่เด็ก ไม่บอกอายุนะฮะ บอกอายุแค่เด็กปัทโท ใครอะ ใคร อ้าวก็บอกอายุแค่เด็ก ที่ ไอ้เก้า ที่เจฟฟุกก็บอกอายุแค่เด็ก เด็กไงมึงว่ามันอยู่ประถมไง เป็นเด็ก ประถมมันกำลังจะขึ้นน่าจะใกล้ขึ้นปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะฮะ รอบสุดท้าย เสียงกันเวลาก็ไม่ได้ ดูเช่จะมีใครสงสารไอ้เก้าบ้างที่จะมีของให้มาหน่อย พี่เป้เหล็กกี่รอบเดี๋ยวดี รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวไปสปีด ไอ้เป้ หาของอะไรฮะ มึงใครสงสารไอ้เก้าได้เกียรติได้ส่งของให้มันหน่อยได้กันนะ ก็ สงสารมัน เห็นไหมฮะ มันมีปีกไฟสีชมพูในตำนานกับรองเท้าไฟอะไรนั่นฮะ นั่นอันนั้นของกูส่งให้มันไอ้ เห็นไหมครับ มันยังดีเลยฮะ ซื้อทหารเรือมันซื้อเอาเองทหารเรือนะ เอาเดี๋ยวพี่เป้ ตายเพราะคนดูแหละ พี่เป้ครับเพื่อนผมหากล่องสุ่มไม่เจอ อยาก อะไร รู้ นะ ว่าอยากรู้ว่าเขามาโคยังไงพี่เป้ อะไรนะ อยากรู้ว่าเขามาโคกันยังไง ถามพี่กรณ์อ่ะ พี่กรณ์เขาไปสู้อ้าว ดันผิดอัน อยากรู้ว่าเขามาโคกันยังไง ลงเร็วใช่ไหมไม่รู้ แต่ ห ว่า นูแค่แต่ง ลู มื ก อ กูลูกชายอยู่ไหน เอ้า แต่ว่านี่ไงลูกชายกู Light chat is what ลูกชายกูไม่รู้ว่าเล่นกันหรือเปล่าดูท่าทางมีความพยายามเนี่ย ดับ เหยียบสปริงไอ้ยี่แฮะ ถ้าโยกออกซ้ายน่าจะรอดอยู่ไหมฮะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ดันออกขวา ครับผม มันยิงไปใส่ตรงนี้พอดี ไม่น่าเลยเรา ลูกชายกู พี่ผมเล่นด้วยดิ ห้องเต็มไม่ว่างจ้ารอรอบหน้านะ เล่นครบแล้วดีกว่า ใช่ครับ กล่อง 5 กล่องเข้ากระเป๋ามาแล้ว5 กล่อง5 กล่อง พี่ก็ได้ละ5 กล่อง5 กระเป๋า ดาเด้เย้ โอเค อันนี้แหละ เอาเฮ้ยสเตตัส15ได้ไงล่ะ แต่เน้นดูเหมือนว่าต้องเอาความเร็วกับแรงมาด้วยเนี่ย ก็ฮะ เนาะ อืมมึงถามกูแล้วกูจะรู้ไหมล่ะไปถามพี่ชัวร์หน่อยเขาเล่นก่อนเราอีก ใช่ครับ ผมเอาอัตราเร่งดีกว่าฮะ เพราะว่าด่านนี้รู้สึกว่าต้องเป็นอัตราเร่งน่าจะดีที่สุด ด่านนี้ความเร็วกับอัตราเร่งแล้วก็แรง ใช่แรงนี่สำคัญที่สุด แล้วก็ควบคุม แรงสำคัญที่สุดเลย เย้ ชนให้กระเด็น เอาให้เลือดกระเซ็นออกมายันหน้าจอฮะ พี่เชื่อเขาเขียนมาทางไลน์แล้วเนี่ย ครับว่าอะไรฮะ ไอ้คนจะสูงๆน่ะมึงได้เปรียบสุดแล้วมึงมีของเยอะ ใช่ครับ ใช่เลยฮะทำไมทำตัวอย่างนี้ดิเบโหดร้ายกับพี่มาก เนี่ยเขาคอมเมนต์กลับมาแล้ว ไหนวะห้องพี่เป้ เขาว่ามึงคิดจะฆ่าทุกคนหรือไง เล่นข้ามรั้วดีกว่ามันเล่นข้ามรั้วดี อะไรข้ามรั้ว พี่เป้ครับถ้าเกิดเราแบบแล้วกล่องที่ใส่กระดาษนี่คือกล่องอะไรอ่ะ กล่องอ๋อมันเป็นกล่องอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันกล่องอะไร อ่านผมฟังหน่อยเถอะ โดดไม่ติดขี้เกียจนั่งต่อคีย์บอร์ดกองคีย์บอร์ดมันไว้แถวนี้แล้วกัน พี่เป้นี่คนน่ากลัวเลย พี่ชัวร์เขาเขียนบอกไว้ด้วยว่าใครตามนี่มึงอย่าคิดทำร้ายหลานกูใจก้าวไงหลานเขา โอ้โหโคตรน่ากลัวปีโลสีด
เขาบอกว่าฉันจะไม่เลี้ยงรันเนอร์ที่ไร้ความสามารถเอาไว้ แล้วก็ไอ้ ไม่ ไอ้ น่า ตัว กลัวมาก แล้วก็เนาะ อ่า เอาเขียนออกไป yes เอ้ย yes คิดว่าผมทำได้นะ บีลาก่อน เอาเขียนกลับไป ฮะ ไอ้เป้ ครับอะไรฮะ โอ้มัน ว่าอะไรครับ มันยา เขียน ก กลับไป ว่ะ แล้วเขาจำชื่อมึงไม่ได้ เป้ช ใค ม รที่ไหนใครที่ไหนมันชนะน้องกู โอ้เย่ พี่เป้ชมคิดหน่อยเดียวจะผ่านยังไงดีวะ เขาเขียนบอกไว้ว่าใครชนะน้องกูชนะให้ จะอะไรให้นะฮะ ใครชนะน้องกูจะชนะให้มันหมายเขาหมายถึงมึงอะไร โอ้แม่งโคตรน่ากลั จะ ว ฝาก นะ เขาว่าเขาบอกว่าพี่แกเนี่ยคงจะบอกว่าควรจะขอฝากรหัสขอยืมรหัสคุณหน่อยไว้ ร ด้วย หัส ละ รหัสผมเหรอฮะ อืม ไอดีหลักผมเหรอ โอ้เขาผ่านกันมาได้ไงวะเนี่ยตายเลย เดี๋ยวก็รู้อาร์มเดี๋ยวก็รู้ กดเลยพี่กดเลย เล่นให้ อ๋อค เผื่ รับ อยศ ครับ สูงเผื่อยศเตือน เขาผ่านกันมาได้ไงวะโคตร ได้ครับ โห ได้ แต่ละตัว ได้ก็เจ๊ครับเบอร์ก็ให้ไปแล้วครับทำไมไม่เห็นแอดไลน์มาเลย แอปไลน์ที่อย่างดี เมื่อกี้ตายเสียสมาธิ ไม่น่าเลยทำไมมีสมาธิเดือด แอ แล้ ป ว ไลน์ก็ลืมตัวไงเพราะเล่นโรบ็อกเพื่อนหน่อย นะฮะ เล่นโรบ็อกแล้วก็เล่นเกมนั่นอีกกระบี่มังกรหยก ผมคิดว่ามันผมว่าผมเล่นรับไม่ได้ระดับนี้ เหี้ยกระดูกกูตั้งตัวไม่ทันไม่ได้เอาความเร็วมา ลองเล่นวีโฮดูก็ได้อ่ะนานๆทีเล่นหน่อยเดี๋ยวเขางอน เฮ้ยโอ้โหพลาดเฮ้อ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 คือน่าจะเปลี่ยนเอาคีย์บอร์ดเสียบเล่นดีไหมเนาะ เสียบเลย พอหรอกคีย์บอร์ดไอ้นี่มันกดไม่ค่อยติด เปลี่ยนเลยเชื่อหนู เสียบมันก็เสียเวลาในการอินพุตนานหน่อย ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็น่าจะทันพอดีแหละจบรอบ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคือโดนลูกตัวเองไอ้สัตว์ อ้าวค้างเลย ได้50 เห็นไหมนะผมต่อคีย์บอร์ดผมค้างเลย ไม่เข้าใจ มาดู ซึ่งคงใส่พี่โจเขาบอกว่ากูคงจะเห็นขวัญตาแล้วล่ะ เห็นอะไรครับผม เห็นในนั่นด้วยขนตา ขวัญ อะไร ตา ฮะ แหละว่าไอ้นี่มันต้องมาได้เปรียบสุด คือความจริงอาร์มมาเล่นด้วยกันเปล่าอาร์ม เดี๋ยว แน่นอน เดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่เฉยๆนะ มันมีของอ่ะก็ต้องเป็นขี่ พอดีเลยเหลือที่หนึง แจกของทุกคนอีกตอนละ สวั กี่ สดีฮะ บาท แต่ผมต้องใส่ปีกก่อน ของผมเหรอฮะของผมก็เดี๋ยวว่าจะแจกวัน มี ศุ อั ก นดับ ร์ ที่1ด้วยนะ ทุกๆวันศุกร์ครับผม ก็อย่างละ ไม่เอาไม่ใช่ ก็แจกแค่ของ TR เฉยๆฮะนิดๆหน่อยๆประมาณสัก พี่ชวาเขาแจกวันไอ้นั่นเลยเนี่ย ฮะ วันละ200,000 แชท 200,000 แคท 2,000 คุณลุงโหดมากครับผม อ่า สุดยอด ดีใจ ฮะ ด้วยนะดีใจด้วยนะ ของที่เขาจะแจกให้คือมัง เราไม่คุยกับ นั่นเองอาร์กอนใครอยากได้อาร์กอนอะไรก็บอกเขาเลย ไม่คือเมื่อกี้ผมคุยกับน้ อ้าวเอ้ยโอ้โหใครชนอีกแล้วใครชนอีกแล้วปัญหาทุกทีเลยชนกันจังเลยเนี่ย ำย้อนดูได้เลยครับว่าใครชน รีเพย์ เอาง่ายๆนะ ฮะ คือเอาง่ายๆคือเขาอยากแจก อ๋อครับผม ค้างจังอ๋อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าใช้โน้ตบุ๊กเล่นนะฮะโน้ตบุ๊กกากๆเครื่องหนึ่งที่ไว้ทำงานเขียนแบบนะครับผมเนาะ แล้วก็ไว้เล่นเกม ไว้เล่นเกมด้วยดีมากอาร์มเป็นเพื่อนพี่ เอ้ยยาก เขาบอกว่า ว่ะ เขาจะแจกให้เฉพาะยศลูกยับจนถึงยศเวท3 ดาวเขาจะ เวท เวท 3 ดาว 3 ดาว ยศอะไรวะ ไอ้ยศเทวิฟุกเว้ยฟุก รองเท้าเวทมนต์อ้าวบีจบเลยไม่น่าเลยโดดเลยซะด้วย พี่ อ่ะ เจฟุกไอ้ยศเท่าเจฟุกเหรอเจฟุก ยศเท่ากูนี่แหละ เขาเรียกว่ายศ power อ้าว เขาก็เลยจะแจกให้ ก็เขาจะเรียกยศนั้นทำไมมีปัญหาเปล่ามีปัญหาเหรอฮะเอาตบกันเลยไหมล่ะ ก็ที่เขาเรียกชื่อยศนี้เพราะเขาบอกจะเอาชื่อภาษาไทยนี่แหละดีสุด ใช่ครับเป็นสิ่งที่ดีฮะ เพราะเป็นคนไทยไงเขาบอกว่าเป็นคนไทยก็ต้องพูดไทยสิ ใช่ ยศ power ยศอะไรวะไม่รู้หนูเรียก power กับ thunder Power ชื่อไทย Ranger เขาเรียกพี่ชวาเขาบอกว่า เล่นไปได้ ยศเวท3 ดาวเขาบอก ไม่ เงี้ย ไปไม่เป็นเลย นะยศก็เป็นยศ Power Ranger แต่ถ้าเรียกภาษาไทยเรียกสายฟ้า สายฟ้านั่นคนละอัน ก็ยศ เขา เนี่ยยศสายฟ้า นี่3 ดาว ก็ยศสายฟ้ามันอีกอันหนึ่ง
ออโต้ อีกอันนึงเนี่ยเป็นสายฟ้า แลบด้วย มาปั๊มเวลปั๊มเวล อ้าวปั๊มเวลทำไมใส่มาแค่เนี้ยใส่ให้เต็มซะหน่อย ทำ สิ ไมผมหาชื่อพี่บีไม่เจอ ไม่เจอได้ไงนะฮะอยู่ อย่า น่ะ บอกนะว่า หัวห้องอ่ะ นี่ไงที่หัวห้อง นั่นไงคิดละตอนแรกอ่ะคือหาชื่อเก่าพี่บีไม่เจอเว้ย จะไปเจอได้ไง รู้แล้วอย่างหนึ่งคือต้องเป็นชื่อแบบคนที่ยอดสูงๆแน่นอน ใช่แป๊บนึงเราต้องหามุมหลบก่อนเมื่อกี้แม่งชนแล้วเต็มที่เลย เขาเรียกว่า รถแรกอย่างแท้ โอ้โหชนอีกแล้ว ที่ไปขโมยอ้ายคนอื่นเขามา ก็รหัสพอวีไม่ใช่เหรอพอวีเขียว ใช่รอพ่อได้เทลใช่ อุ้ยไออาร์มไอ้เหี้ย ผมก็โดน ดาวเสร็จเลย เขาบอกให้ลูก ผมโดน9ชนครับผมโดน9ชน ลูกกู เขาบอกให้ลูกเล่นก็ เฮ้ยอ้าว ไม่เล่นเล่น จบเรียบร้อยล่วงอีกแล้ว ไปดูก้าวเอาดูก้าวโอ้โหโชว์โปรเฟชชั่นอลเลย ก้าวบอกว่าอยากจะโชว์ให้แม่ดู เอาความเร็ว16ดีลิงไปว่ามี ก้าวบอก ล่วง า บี แดด นี่นะโอ้โหดูก้าวนะเขาไม่เห็นคล่องแคล่วนะเล่นในสื่อด้วยนะ ก้าวบอกว่าเดี๋ยวจะโช น่า ว์ให้แม่ดู ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ย ด่านนี้มันไม่มีล้มมันจะตายไหม เนาะ เขาบอกว่าโชว์ ไม่ธรร โช ม ว์ให้ ดา แม่ นะ ดู เนี่ยเรา ด่านนี้เล่นในสื่อมันก็ต่างอะไรจากตัวธรรมดาวะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้หน้าเส้นชัยมันมีเขียนว่าอะไรด้วยฮะ มากแล้วโอ้โหดูนะก้าวโหดมากเลยนะ เหมือนว่าหน้าเส้นชัยมันมีเขียนว่าอะไรด้วย จะไม่ได้เข้าเส้นชัยจนกว่า จะชนะบายอะไร YO อะไรสักอย่าง YO อะไร YO โยเกจิก็อ่านประมาณเนี้ย ไม่ได้การ์ดเลยยาก เล่น ผ ด่าม จะต้อง เล่นการยากเลย มาความเร็ว16ใส่แก๊ส ใส่มั่งแต่ผมต้องใส่แล้ว15ด้วยดิ โอ้แม่16 15 11 เอ๊ะเขียนไปกี่รอบแล้ววะ นั่นน่ะสิฮะ นี่คือ4 รอบแล้วเนี่ย ก็เท่ากันไม่ใช่เหรอฮะ อันนี้เราเพิ่งมาปั๊มด้วยกันครับ เออ ก็2 รอบนะ ผมว่าเรานี่โดดลงจบกันดีไหมฮะ เอ๊ะ ฮะ ต่อไปนี่เราเอากล่องทองไหม กองทองอันไหนวะ วันที่15วันที่14อ่ะ เอ๊ะเห็นต่อ อันไหนฮะอยู่อันไหนเอ่ยภารกิจเหรอฮะ อ่า อันไหน ออ อ่ะ นไลน์เดือนนะพี่ อ๋อ อ๋อกล่องทองมัน คู่รัก เฉพาะคู่รัก เอ๊ะยัง กล่องทองเฉพาะคู่รักอ่ะมีคู่รักก็ได้เลย ประมาณนั้น ต้องเล่นกับคู่รักสิ แล้วก็เล่น เล่นกับคู่รัก อะไรเล่นด่าอะไร 50 รอบ อ๋อโอเค ผมต้องทำให้ไกล ไม่มีล็อกไอ้ซันมันไม่มา ซึ่งคู่รักพี่ไปไหนวะคู่รักไม่ออน ไม่มากูก็อย่า กดเลย นี่คือชุดที่ดีที่สุด อะอะไรของใคร ชุดผมดูเกงๆก็แบบแทบจะไม่มีใส่ กางเกงเหมือนมึงใส่กางเกงเหมือนมึงไม่ใส่กางเกงมากกว่า เจ๊ครับไม่ใส่ชุดทีมเหรอครับ ฮะ ใส่ชุดทีมสิฮะ ทีมไหน สีดำเราละครับ สีดำเราละครับ อ๋อไอ้เหี้ยจำได้สัตว์ไม่บอกกูขอมไปโทรบอกกู เฮ้ยทำไมก้าวโหดอย่างนี้ ไป เนี่ย ก็ไป โอเคครับ นี่ใช่ก้าวจริงวะเนี่ยทำไมก้าวแปลกๆวะเนี่ยทำไมก้าว นั่น โห น่ะสิ ดกว่าที่คิด แหมนี่คือก้าวตัวปลอมนั่นเอง แม่ดู แล้วพักจู่ๆก็เป็นแบบอะไรจู่ๆก็มีแบบคนมาเล่นรหัสก้าวแทน ใช่ใช่เป็นไปได้ สันนิษฐานได้ อาจจะประมาณว่าโดนเขาแฮกมาหรือเปล่า เวลาจะมันไม่ให้ใครไม่ใช่เหรอวะ เอฟ เอา เฟกต์ ทอง อะไร ทั้ง พี่ ตัวเอาทอง เอฟเฟกต์เต็มที่ วันนี้ใส่เอฟเฟกต์อย่างเดียวฮ่าบอกแล้วพาร์ทนี้เอาฮาไว้ก่อน เอฟเฟกต์มา เอฟเฟกต์มาอะไรเนี่ย เต้มึงจำได้ไหมว่าเมื่อวานนี่มีคนขอไอ้ช็อตมามึงลืม คิด เปล่า ถึง วะ น้ำหายไปไหน ไม่รู้ครับลืมแล้ว พี่เต้ ทำจริง จำได้ วะ ไหม แต่ว่าโหลดมาแล้วนะโหลดมาแล้วเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสตรีมเอ็กช็อตเขาบอกล่วงหน้าก่อนเนาะ เย้ มาเลยจ้าบี ช็อต พรุ่งนี้ แก พ มัน รุ่ง ก็มา นี้ เตือนเมื่อไอ้จับ พรุ่งนี้พี่เบย์ไม่ไปเขาจะสตรีมไปช็อตนั้นทุกคนอย่าลืม เกมเนี่ยกูเห็น กดอันซับสไครต์ด้วยนะครับ ฮะ เอาสับสไคร อย่าลืมกดอันซับ ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบกดอันซับกันสิแค่เอ็กช็อตแค่วันเดียวเอง ไม่ล็อกเอาสัก4-5-6 วัน7 วันเลยดิ อ่ะก็เดี๋ยวเอ็กช็อตสัก2 วันครับแล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวกลับมาแจกของในเทลใหม่ เกิน เกือบแล้วอุ้ยเมื่อกี้พลาดไอ้เจ้าเวอร์ชันโหดเว้ย กามันชินละมันชินละตอนแรกมันไม่ชินมันเริ่มชินแล้ว ชู ผมยังไม่ชินเลยเนี่ย ชู มันเริ่มชินแล้วลูกกู ชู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 จอดแป๊บนึงครับใส่เอฟเฟกต์อยู่ เดี๋ยวเอฟเฟกต์ปกติเขามีนี่ใส่เอฟเฟกต์อะไรพี่ใส่เอฟเฟกต์อะไรพี่ เอฟเฟกต์ไงเอฟเฟกต์เสียงตัวเองเนี่ย
อันนี้เขาเรียก acting ไม่เลย เฮ้ยผ่านหัวร้อนแม่พลาดอะไรตรงนี้เนี่ยแม่จะเต้นชัยอยู่แล้ว แบงเกอร์เอามีคนทักมาอีกว่า ขอ เจ้าของร ถาม หัส หน่อย ไม่ได้เล่น ใครจะเชียร์ใคร2 คนเนี้ยพี่คือแท่นอยู่เนี่ย นะ ผมเชียร์ก้าว ให้กดตัวเลขออกมาเลย เย้ เชียร์ที่ 1ตอนนี้อ้าว1เลยแล้วกันอ่ะ ว่าใครเชียร์ที่ 1 ใครเชียร์ที่ 2ที่2นี่คือ9ว่าเชียร์เลข 1กดเลข 1 1แอดบีนะจ๊ะ2คือ AAZ อะไรสักอย่างนะช่างเถอะชื่อมันยาวขี้เกียจอ่าน เพราะว่ามันเป็น มันเขียนเหรอวะ ใครว่าผมตัวปลอม แต่งรูป เป้ครับ นี่คือชุดที่ไม่เท่ที่สุดที่ผมเคยใส่มา แล้วแต่เองเลย ก็ไอเป้ไงมันว่ากว่าตัวปลอม กดเลยพี่บี เอา ใคร นึ จะ กว่า เชียร์ใคร2 คนเนี้ยเชียร์บอกหน่อยแล้วกัน ผมเชียร์ก้าว ค่ะเรากล่าวนะ อย่าเชียร์เราเลย เชียร์ไปก็ ก็ เสียเวล กาก เปล่า ไม่เชื่อกับคู่ตัวเองไม่จริงบีตอแหลที่สุด ไม่เชียร์ก็ว่าแล้วพอพี่ชวนเห็นเนี่ย บีตอแหลที่สุดทำไมบีอย่ามาตอแหลอย่างงี้เซ่ จนพี่ชวนอยากแข่งด้วย รู้สึกว่าชแนลผมนี่จะไม่มีคนดูเลยมั้งนะ มันโล่งมากเลยเนาะ แล้วต่อไปซับก็จะเริ่มหาย นั่นสิแป๊บนึงมาตอนไหนเราอะอ้าวล่วงเลยเห็นไหม เขามาตั้งนานแล้ว พี่ ไม่ เอ้ รู้ ย นะ ตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วทำไม ตั้งแต่อาร์มยังไม่มา ตั้งแต่อ่านยังไม่มา ๆใช่ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ใช่เข้ามาตั้งนาน อย่าบอกว่าพี่มีลูกคนเดียวนะ อ่า ใช่ ใช่ เพราะว่า มีใช่ด้วย เอ้า เอ้า เขาต้องทำกันมากเขาก็เงียบไง เฮ้อมีพี่มีลูกคนเดียวใช่ไหม ใช่ ใช่ด้วย ตอนนี้พี่ชวนเขายังไม่กดซับให้อีก ก็เอาฮาไง ครับ พี่ ไม่เป็นไรครับผม ผมเองก็พอแล้ว ฮะ ผมเองก็พอสำหรับผมละ เดี๋ยวพี่แกจะมีรางวัลให้ อ๋อเดี๋ยว ที่ทำมาเองเลย แป๊บนึง มัน มัน อ่านไม่ทันน่ะ ใช่เมื่อกี้พี่อยากอ่านมากเลยนะเพราะว่าตรงข้างหน้ามันมีตัวหนังสืออะไรอยู่ไม่รู้จริง พี่ช่วยลงมาแบบนิ่มๆเลยนะพี่ ๆฮะ มีวิธีเดียว ครับผม มึงแค่กดถ่ายรูปไม่ทัน เนี่ย ไม่ทันครับ มาอย่าโนแคปให้สายเคป เอาเป็นว่าเบรกกันอยู่หน้าเส้นชัยกันก่อนได้ไหมเนี่ย เบรกไม่ หรือ ได้ เป้หรือว่าเป้ก็เล่นดาบข้ามรั้วก็ได้เพราะภาษามันก็เขียนอันเดียวกัน มันอันเดียวกัน พี่เป้อะพี่ทำไมพี่ถึงต้องใส่หางดำด้วยอะหางดำไหนวะ ก็กูอยากใส่ หางดำไหน ใคร วะ ใส่หางดำวะ แป๊บหนึ่งไหนวะหางดำ ก็ไอที่พี่ใส่อะ เจฟุกไม่ใช่เหรอ เจฟุกใส่ไม่ ใช่ ใช่เหรอ เจฟุกใส่ ซึ่งของพี่ไม่ได้ใส่หางดำนะ หางมันอะไรปีกปะฮะอ่ะผมใส่หางแดงแล้วกัน ทุกคน อ่ะแม่โทรมาแล้วอะ ใช่พี่รู้ได้ไงเนี่ยสุดยอด ไม่ใช่ว่าแม่อยู่ข้างหลังเหรอ ไม่อยู่ในโทรศัพท์แล้วนี่ อยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ ใจเย็นนะใจเย็น ผมปิดเชิญไงวะเอ้าเมื่อกี้มีตั้งค่า มีอยากมีตามานอยากมีตาเทพ อยากมีตาเทพ อืม เหรอ อันนี้บวก40นะเขาบวกซูเปอร์ห้องด้วย ไม่เอาบวกชุด40เลยจัดมาเลยเบ้ บ้า อะไรเนี่ยไม่ใจายเลยเราอะอะไรเนี่ย เป้ ฮะ นี่มีแฟนอาร์มมาจากคนหนึ่งไว้ด้วย ครับ พวกเรา3 คน มาแล้วเหรอฮะ มาแล้ว ในที่สุดก็สิ่งที่รอคอยก็มาถึงนะฮะ มีคนว่าแฟนอาร์มมาให้แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะเป็นเด็กวาด ไม่เป็นไรครับ ผมล่วงอีกแล้ว เฮ้ยแฟนอาร์ตเหรออยากวาดให้บ้างอ่ะ วาดดิวาดเลย วันนี้เขาวาดมาให้พวกเรา3 คนโดยเฉพาะเลย แต่ว่าเป็นดินสออ่ะ ได้ไม่เป็นไรหรอกวาดแล้วก็ส่งมาในเฟซก็ได้ ลองส่งมาก็ได้ แล้วก็ไม่ก็ส่งมาในกาลิน่า ไม่วาดแบบโหดร้ายวาดเฉพาะอนาโตมีพอ แล้วแต่เราเลย ส่งมาได้ ใครเขาคงจะชอบพวกเรา3 คนมั้งเขาวาดมาให้ ครับต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับคนที่ส่งภาพมาให้นะฮะภาพอันน่ารัก มุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กดึกๆด้วยหยุดก่อนบีหยุด ของมึงกูเฟซมึงกูยังไม่เห็นมีคนส่งแฟนอาร์มมาให้มึงดูเลย ใช่ไม่มีคนส่งเลยฮะ ผมกลับมาแล้ว เรื่องของกูพี่ถือว่าอยู่ตรงเฟซ ผมไม่ได้ใช้เฟซนี่หว่า ผมไปแล้วนะลาก่อนเดี๋ยวมาโอเคครับเนาะ ไปที่ทำไมพี่ถึงต้องใส่หางดำ ก่อนไปเลย แป๊บนึงนะคือบีเดี๋ยวพี่อ่านเองไม่เป็นไรพี่อ่านทันนะพี่ใช้2 หน้าจออยู่พี่อ่านทัน
คือกูอยากรู้จริงว่าถ้าหากว่าเป็นไอ้ยศราที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยใครรู้เอ่ยชื่อกูไม่เอ่ยชื่อให้แล้วกัน ไม่นั่งแล้วฉีดน้ำก็ตาย เอาเป็นว่ายศสูงที่สุดในห้องนี้นะจ๊ะ โอ้ย จะมีใครอยากวาดรูปให้มันไหมโดยกูไม่รู้ ทำไม จะเนาะ พี่นะพี่ทำไมพี่ต้องใส่หางปีศาจด้วยอ่ะหมายถึงพี่เหรอ ไม่ได้ใส่ พี่อะใส่พี่เพิ่งใส่หางแดง ใส่ อ่ะ แล้วเหรอ หางแดงพี่ใส่หางแดงเมื่อกี้เอง กูหางดำไอ้สัตว์ มันจะได้เข้าคู่ไงนะสองพี่น้องหางแดงดำ หางดำแดง แดงดำสิดำแดงมาดูไม่เท่เอาแดงดำดีกว่า จำหางมึงจะรู้สึกไงวะ ฮะ แล้วแดงดำกับดำแดงมันไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือนลองพูดสิสลับกันดูสิ โอ้ยพี่เป้นี่กวนนะ ไอ้อาร์มไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้ห็นใคร เจ๊ลวกไปแล้ว ไอ้เหี้ยอาร์ม เป็นด่านที่ว่ามันมือมากเลยนะฮะเอาไว้สำหรับแกล้งคนได้ดีมาก โดยเฉพาะพวกแหลกน้อย ใช่เลย ซึ่ง เดี๋ยวให้มันมีระบบหล่อเลือดก่อนนะมันจะได้ค่อยมันร้อนยิง อ๋อ ฆ่า หล กั อน นเลือดเปิดไอเทมก็ปล่อยไอเทมรัว ชุบ คือที่หนึ่งท่านที่หนึ่งนี่คงจะรอด ชุบ ยากไปที่หนึ่ง ชุบชุบรับทุกอย่างฮะ ๆ เฮ้ยชูชู เฮ้ยผมทิ่มตา ชู ผม ชู ทิ่มตา ชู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 อ๋อชู ลงตรงไหนนะ นั่นแหละทำไมเอ้าก็บอกไปแล้วไงว่าเอาล่วงแล้ว จบหมด ก็บอกไปแล้วไงว่ามันเท่ดี ไอ้ นะ เหี้ยอาร์มเว้ย หาง นี่คือพี่มึงก็เนี่ยอาร์มสัตว์ฆ่าพี่เลยไงวะนะพี่มึงก็แค่ บอกว่านี่คือสงครามพี่ มันไม่มีคำว่าพี่น้อง นี่มีคำพี่น้อยกูว่ากูมึงเลิกเป็นลูกกูดีกว่า ใช่อย่างงี้ต้องเจอ ไม่เดี๋ยวผมลดแรงให้พี่เดี๋ยวผมลดแรงให้ พี่เป้เอาว่า เอาอะไร รับฮีโร่ ฮะ รับฮีโร่ ไม่ต้องล็อกก็เรื่อยๆแหละพี่ไม่ได้เอามาเก็บเวลในวันเนี้ยเป้าหมายคือเก็บกล่อง เราเพื่อเป้าหมายของเราคือเราอยากได้แบบให้จบเร็วๆไปเลยอะใครทำได้บ้าง ที่จริงอยากจะปั๊มด่านนี้นะให้รีบๆเลยคือมาถึงก็โดดลงเลยจบเลย เอาไง ก็ได้นะเบื่อแล้วอ่ะเลขซ้ำๆมันเบื่อ คือกูก็อยากปั๊มเนี่ย ก็เบื่อไง อ้าว ปั๊มนะ แล้วรีบกดเหลือเกินเราเนี่ยยังไม่พิมพ์บอกในห้องเลย บอกยอมตายก็พิมพ์ดิ รับปัวได้ ยอมขาย ค่อย ก็ ได้ ได้ มั้งเดี๋ยวค่อยอีกสักตาหนึ่ง อ่าย อมตายยอมตาย อีกสักตาเราจะปล่อยให้อาร์มเขาสักตา ฝากปล่อยสักตาอาร์มลงด้วยเกี่ยวด้วยเอาไข่ฟิว อ้าวแล้วไหน เป๊ะ แป๊บทำไมวิ่งกันต่อเฮ้ย อย่าบอกว่าให้ผมโดดลงคนเดียวแล้วเนี่ย มึงโดนลงคนเดียว ทำไมอ้อมอ่ะไม่โหลดกลางเหรอโหลด โด กลาง นเล ก็ ย ได้อยู่ ทำระยกให้อาร์ม อาร์มจบเรียบร้อยจบหมดเย้ดีมาก ของพี่มึงเลยสัตว์ ปั๊มเนาะรอบนี้ปั๊มนะไม่เอาอย่างนั้นนะ มึงเขียนอะไรของมึงวะ ใครเขียนอะไรวะฮะ เรื่องไม่อยู่ว่าจะเปิดเลยหน้ากอกเสิร์ฟได้ เมื่อกี้มันเขียนอะไร เปิด วะ อีกหน้าพอดีเสิร์ฟได้ผมมาเอาไว้20ของให้เขาเซ็นเองไม่ได้เชี่ยอะไรเลยอีก20ของ พี่เมื่อกี้มึงเขียนอะไรวะ ใครเขียนอะไรฮะ เห็นอยู่เห็นไหมล่ะ ไหนวะ เชี่ยแล้วเนี่ย ไม่เห็นฮะไหนวะ พี่บีผมว่าพี่บีเก่งภาษาไทยใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวกูจะออกจากห้องเดี๋ยวกูจะไปหาห้องปั๊มมาแล้วเนี่ย ครับ เอ้ยเร็ว เออ ไปกัน3 คนนี่แหละ เอาพี่ไอซ์แล้วเอามึงไปด้วยแหละเอ๊ะ ไปไหน โอ อะ เคโอเคฮะ ไปไหนกันเหรอ ทำไมอ่ะ เรามีการพักร้อน เราจะทำอะไรดีอ่ะ อย่าลืมนะจ๊ะปั๊มนะ ปั๊มเหรอเนี่ยผมไม่รู้ว่าปั๊มผมไม่รู้ ในท้ายชีวิตไม่เคยคิดทำแบบ แป๊บใครไม่ปั๊ม พี่เต้เดี๋ยวมาไปห้องน้ำจะเตะก่อนก็ได้เคลียร์คนออกก่อนก็ได้ ไปดีกว่า พวกมันอยากจะฝึกบ้างพวกมันเดี๋ยว ลาก่อนก้าวลาก่อน ไม่ ก้าวผ่านเนี่ยคิดว่าก้าวผ่านนะ ก้าวมันอยากฝึกไงก้าวมันไม่ผ่านสักทีไอ้ร้องไห้กลับบ้านอยู่แล้วบ้านไปแล้ว ใช่เลยฮะ ที่มาเขียนวางไว้ถ้าใครอยู่ข้างหน้าน่ะเห็นไหมเมื่อกี้มีชื่อโผล่ ตัวในงานนี้อะไรเหรออะไรคือตัวในงานนี้เอ่ยนะฮะก็สวัสดีนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นชื่อใหม่ที่เพิ่งมาช anel ผมนะฮะขอสวัสดีด้วยนะครับผมนะอย่าลืม
กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะฮะละเอียดนะ ผมจะได้ไปทำยำกินนะจ้ะ แนะนำตัวเดย์ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเดียวกับช anel นี้นะผมชื่อเป้นะครับก็ผมชื่อเป้ไปไหนก็ไปกันได้ยิ่งดีนะฮะแต่ว่าจะเรียกผมทั้งทีก็ช่วยเรียกป๊อปเป้ไปดิรับป๊อปไปดิดูกุ๊กกิ๊บไปดิบกุ๊กกับนะครับผมนะเตะอาร์มออกจากห้องดีกว่า ผมบอกห้องแล้วพี่ไม่ต้องออกห้องดีเกม ไม่ได้ยินด้วยแหม ไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ครับอ้าวแล้วเจ๊ไปไหนเนี่ย น้องกูไปละ ยังอยู่นี่ฮะอาร์มบินอาร์มหายอาร์มไปไหน อ๋อผมมาพักหน้าร้อนนะพี่ พักหน้าร้อน กูก็เมื่อยมือ ต่อได้ไหม สองพี่น้องนี่เมื่อยมือเลยเตะ เหรอฮะ สองพี่น้องเมื่อยมือ ผมก็เมื่อยนะ กดเลยมาแล้ว กูที่พี่มึงอีกเลยเนี่ยพี่ชวานเขาบอกไว้ว่าเนี่ย ครับ มี อะไร วิธีง่ายสุด อะไรฮะ ปาเมาส์แล้วมันจะเปิดได้ของดีเขาบอกเนี่ย อะไรนะครับ อะไรนะพี่ เขาบอกว่าปาเมาส์เปิดได้ของดี โอ้โหนี่คุณลุงโหดร้ายมากเลยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14น่าดีกว่าจับเวลาดีกว่า นั่นเดี๋ยวหากันเมาส์เก่าอยู่ไหนจะได้คว้างเมาส์เก่าครับถ้าเมาส์เก่าน่าจะใช้ได้อยู่นะปาเมาส์เหมือนกัน ทำไมพี่ไม่ใช้เมาส์ใหม่พี่ จะดีเลย หรือ ต้องดีเนี่ย เขาบอกว่ามีวิธีหนึ่ง อะไรครับ ใช้ลองเป็นเซตามะดู ปันแมนมันเดียวจอดนะพี่ เขาบอกเงี้ย ทำไมบีทำอย่างนี้ รหัสอะไร รหัสห้องอะไรวะดื่มรหัสห้องได้ไงวะเนี่ย5011นะฮะรหัสห้อง5011 กดครั้งละ เดี๋ยวสร้างใหม่ใช่ไหมฮะ พี่ชวานเขาบอกไว้ว่า ฮะ มีวิธีหนึ่งเปิดได้ของดีอีก อะไรครับ เป็นไซตามะ เป็นไซตามะครับวันบานนะฮะ วิธีง่ายคือต่อยหน้าจอคอม ครับก็ดีฮะ พังเลย ชื่อห้องสกาย 1,000 นะจ๊ะพาสเวิร์ด ขอสัก2,000พี่ได้ไหม พาสเวิร์ด5011เนาะก็เป็นห้องปั๊มนะจ๊ะห้องปั๊มพี่ นะ ไม่ได้กินเราแล้วอ่ะ มวย กี่รอบ ม เอ วย ง ปั๊บ ไม่ปั๊มครับแหม11 รอบเองเพราะถ้าไม่วิ่งอ่ะแป๊บเดียวนั่นทำแป๊บเดียวเอง นั่นเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนเนาะรอรอบหน้าละกัน เริ่มอะไรพี่ กดแซดลงมาแล้วมันจะลงซื้อ นะก็ถ้ากดแซดปุ๊บก็ลงเลย โอ้ค่ะฉัน ใช่กดคือถ้าลงปุ๊บกดแซดปั๊บอ่ะมันจะไอ้นี่อะไรนะทำท่าลงพื้นเลย มันจะไปข้างหน้า จะไปข้างหน้าทำไมเรามันก็อยู่กับที่แหละ เขาไม่เชื่ออีก ไอ้ชิบ แนะนนำมาหน่อยหนึ่งเห็นไหม ยังอีกยังแม่ พี่เป้ทำ รอแป๊บกำลังเข้า ส อ๋ นาม อ ฝึก โอเคนะเดี๋ยวรอโอเคเดี๋ยวรอ เดี๋ยวถ้ามัน จบ มี แล้ว สนามฝึกตรงไหน เดี๋ยวอันนี้ ไม่ดี ผมรอแล้วกันเนาะอะไร โอ้ เลยยอาร์มก็ ก็ ไป ไป ปั๊ม มีในสนามฝึกเนาะ อาร์มไปปั๊มสิไป ผมไม่ พี่ ท เป้ไม่ยอมเล่นเอาวีอ่ะโคตรงอน ำ ก็บอกว่าความจำเต็มโหลดไม่ได้ กาด ใช่เครื่องพี่แมงกากมากเลย งานมาตีพี่ไปละพี่ก็เล่น อะไรอะไรพี่ กูก็เล่นเนี่ยตีกูก็ได้ ชวนนะ ก็เราก็จะรอเขาสักนิดนึงเนาะ เอาไหมมาจะตีเพื่อนเนี่ย ยังไม่มาเลย รอเขาก่อน เอาไหมเดี๋ยวจะตีแทนพี่เนี่ยเอาบอก ก็ดีนะฮะเจ๊ครับซื้อตัวใหม่เลยฮะตัวใหม่ที่เพิ่งออกพี่เป็นหัวเขาบอกให้รอเขาก่อนอะเราต้องรอเขาด้วยป่ะเนี่ย พี่เป้อยากได้หัวจะได้เยอะ แป๊บหนึงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเองไงรอไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนหัวเองไง แป๊บนึงนะ 900แชท เอ้าเฟซช้าอีกโอ้ยตายโผล่โทรศัพท์เอาก็ได้วะไม่ง้อ ไม่ง้อเลยนะ ตัวใหม่มัน เขาปิดความก่อนนะ อะไรนะ ตัว ฮะ ใหม่ในเอาวีมาอยากได้มากเลย รหัสอะไรครับบอกผมหน่อย มันคู รหัสอะไรเอ่ย เป้อัน เพื่อน นี้ ทำ เขา ไง ปิ ดี ดบังไว้ก่อนนะ พี่เป้ช่วยทำหน่อยพี่เป้ อะไรนะฮะเจ๊ พี่เป้ช่วยผมหน่อย ครับปิดบังอะไรฮะระดับไหนระดับสูงเนาะระดับสูง3 อันนี้ 8 คน พี่ชนวัดเดี๋ยวอันนี้พี่ขอปิดบังไว้หน่อยนะอันเนี้ย ครับผมค แล้ รั ว บ เรื่องพี่เป้รหัส ถาม อะไร ว่าปิดบังอะไรนะถามว่า R เนี่ยมันขายเท่าไหร่ 11,000 เขาจะไม่บอกแล้วกัน ครับก็ดีครับ เย้ดาวน์โหลดถูกด้วย เอาไว้ตอนที่มันใกล้ออกเขาจะบอกราคาให้ อิจฉาคนมีรถด้านไหนวะ ใส่ดิเราไม่มีไง ใส่สิพี่ใส่สิพี่ก็มี ไอเป้มันจะซื้อไหมวะถ้าอาร์มออกมา
ไม่น่าครับ ผมซื้ออยู่แล้วล่ะ อีกเช้าเว้ยตัวหลักไม่ พอ มี ปุ๊บพี่ชวันก็ซื้อก็แจกด้วย เหรอฮะ ใครเจอพี่แกแจกเลย รหัส 5011 นะฮะ 5011 ใครเนี่ย ใครทำไมชื่อคุ้นจังเลย ใครเพื่อนๆมา เพิ่มมาก็รับจ้า FC ตัวจริง ฉะนั้นผมถามซี1 บน 1ได้เท่าไหร่ คองจากนางไก่ก่อนสิอายสิไปทหาร พี่เป้ครับไอพี่เจฟุกครับเจฟุกไอแองแรงแรง สรุปเองเรียกใครเนี่ย อะไรเองเนี่ย เจฟุกไอแองกี้ชิวนี่คืออะไรพี่ ไอสัตว์ แองกี้ชิวคืออะไรแองกี้ชิวคืออะไรพี่ ฮะ แองกี้ชิว ยังไงวะ ฟังออกไหมแองกี้ชิว เอาว่าแต่เจอห้องยังครับ ผมประเทศไทยใครก็ได้ครับ เจอห้องยังครับขานี้เข้ามาแล้ว พินมีกี่สาย พี่มีกี่สาย พินมีกี่สา อ๋อย พินมีกี่สายไม่รู้ มี3 สาย แล้วทำไมพินถึงต้องมี3 สาย กูจะ นั่นน่ะสิ กูอยากฆ่าไอ้เป้จริง จัดเลยพี่ ตามไปเอาไอ้นี่มาดิ เข้า เดี๋ยว เคาะไม่ได้ก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะพี่ ค่อยๆผ่านไป ปิดห้องไว้ ตามเดี๋ยวไอ้เคมาดิ เคใครวะเค เดี๋ยวมาดิ ใครวะเค ไอ้เป้ชักปืนเตรียมตัวเอาไอ้เป้ออกไป ฮะเอาผมออกไปทำไมอะ พร้อม แล้วให้ จะ ผม ฆ่ามึง ให้ผมชักปืน แล้วเอาผมออกไป อะไรฮะเจ๊ ให้ไอ้อาร์ตเอาปืนมาดิเราเตรียมตัวจัด โอ้ การ โคตรค้าง เป้ออก เล ไป ยโคตร เริ่มเลยแล้วกัน ปั๊มนะจ๊ะปั๊มนะจ๊ะอย่าบอกว่าไม่ปั๊มกันนะ ทำไมพี่เป้ก็มีไอดีโหด พี่บีก็เล่นไอดีโหดได้ พี่เป้ก็เล่นไอดีโหดได้ แล้วทำไมก้าวถึงเล่นไอดีโหดไม่ได้ ยิงไอ้เป้ไปซะ มาแล้วโอเค ปั๊มนะปั๊มนะ ได้พี่ ผมจะวิ่งไปข้างหน้าสัก29ก่อนแล้วค่อยกระโดด วั ล น ง พันแมน โอเคพี่ วิ่งไปข้างหน้าสัก29ก่อนแล้วค่อยกระโดดลง มันเป็นความคิดที่ดีที่สุดแล้ว นั่นน่ะสิ พี่เป้ของวิ่งเข้าเส้นได้ปะของวิ่งเข้าเส้นได้ได้ปะตาหนึ่ง ผมไม่ได้หรือเปล่า ค้างนะ ตาหน้า โอเคโอ้ยค้างปล่อย เราต้องเดินไปสัก29ก่อนพี่แล้ว ไม่ต้อง 29 หรอกลงไปเถอะ โอเคฉะนั้นก็ลงตรงนี้แล้วกัน มีเองตัวเดียวเนี่ย ช้าเหลือเกิน ลงละ แหม ความค้างนี่ไม่เคยมีลิมิต ไม่มี เขาเรียกว่า ชีวิตเกินร้อย เก็บ แม่ พี่ ค้าง เขา ที่หาย เขาเรียกว่าเก็บการ์ดพี่เก็บการ์ด โอ้ยความค้างนี้ยอมแพ้ รอบหน้าเอาจริง จัดไปเอาจริงกันเลย จริง เอาจริงไปเลยครับไปอยากเขาซึ้ง ซึ่งเดี๋ยวเราขอบอกกันก่อนนะครับว่าช anel นี้ต้องพูดเพราะๆนะคะ พูดเพราะๆหน่อยสิอีเหี้ย ครับ นะจ๊ะ พี่ครับผมรู้ไว้ว่าพี่บีเป็นคนพูดภาษาไทยไม่เคยพลาด ใช่พี่พูดดีมากบอกดีก็ อ้าวใครไปแล้วก้าวไปแล้ว ต่อไปนึงนะผมขอเปลี่ยนตัวก่อนตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ดี เดี๋ยวเล่นพีบีเมื่อไหร่แกจะยิงไอ้เป้ให้หมดเลย ปั๊มเอาอะไรเอาของปั๊มได้50รอบได้ของ ของอะไรครับ ได้อะไรอ่ะ เป้ กล่องสมบัติปริศนาพิเศษ มาเล่นไปแบงค์มือให้ดู 5 กล่อง มันก็ไม่แล้วก็ดักข้ามเลยอีก5 กล่องมาพี่มันได้2 ด่านเดี๋ยวผมเริ่มนับดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้นับเลย ปั๊ม ไม่ต้องนับก็ได้มันมีรับให้อยู่แล้ว จริงเหรอไหนอ่ะดูยังไง พอเป็นภารกิจแล้วมันจะมีคำว่าปีโลอยู่อ่ะ เปียโรอยู่ขวามือ ปั๊มจริงๆก็คือมันจะเป็นภารกิจเนาะที่ปั๊ม เอาจริงอ่ะ อืม เอาแสดงผมยังไม่ได้ไปกดรับอันเนี้ย ไม่ต้องกดรับ มัน เย้ ภารกิจไม่ต้องกดรับ พอมาเสร็จปุ๊บมันจะให้เรารับแล้วเราก็ได้ ไอ้เหี้ยไว้กู ชัวชัวชัว ก็เอาตาย ชัว มา ชัว โอ้พี่เป้โคตรโหดเฮ้ยพี่เป้โหด ชัว เว้ย ชัวอย่าชมมากอย่าพี่เขิน อย่าชมมากอย่าพี่เขิน อย่าชมเว้ย โหดมากเลย ผมบอกเว้ยเขินเว้ยเขินเว้ยอย่าชมกันมาก พี่โหดอย่างนี้เนี่ยพี่โหดมากเลยเนี่ย ดูเจ็บกระโดดเขาโคตรเทพเลยออกดู ดูโอ้โหสุดยอด เจอแล้วโอ้โห หิวเลยทีเดียว แป๊บนึง ข้าวเลย เอ็งต้องเห็นท่านั่งพี่ตอนเนี้ย แล้วแหละ เอียนตัวไปข้างหลังนั่นแหละลุ้นกับเกมมากเลยโคตรอินเลย โอ้โหสุดยอดดีมากพี่เป้ เขียนว่าอะไรวะอ่านเร็ว มันใกล้เกินไปมันไกลเกินไป โดยเขียนว่าโดยอะไรสักอย่างอะ โดยแต่มันอยู่ อู้พี่เป้สุดยอดมากเลย มันน่าจะเป็นแมปที่ทำมาโดยใครสักคนละมั้ง พี่เป้ครับ
ผม น่าเป็นไปได้ ว่าเราไม่ต้องปั๊มผมเรื่องนี้ก็สนุกดีนะ เย้ เพราะว่าถ้าเกิดปั๊มมันจะน่าเบื่อปั๊มมันน่าเบื่อเอาคิดอย่างนั้น เอาจริงกันเลยแล้วกันเนาะ เอาจริงกันเลยดีกว่า งอเอาจริงแล้วเว้ยพี่เป้ พี่เพลงนี่พูดเขาที่มันหรูสวยเป็นนั่นแหละ พี่เป้เมื่อไหร่ครับพี่จะถึง210 ฮะเท่าไหร่นะ 210 เมื่อไหร่จะถึง210 จะไปรู้ไหมเนี่ยไปหาคนในพี่สิจ้า น้ำทำอะไรอยู่หร หา อ ยัง เพล ไง ง ก็บอกมาแหละแล้ว แม่คือรู้แล้วไงว่าน้ำทำอะไรอยู่เมื่อกี้ถามว่าน้ำทำอะไรอยู่แล้วก็ ต่อมาน้ำ แล้ว ทำอะไร ก็รู้แล้วไง ก็ตอบมา แล้ว สิ แล้วก็รู้แล้ว ก็บอกมาสิ น้ำก็น่าจะดูสตรีมสดพี่เป้อยู่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ อันนั้นก็ ก็ สักอ ดู ย่าง ส แหละ ตรีมสดเทลมันก็เด้งดิมันทุกขึ้นกัด ใช่นั่นก็เล่นเทเลเนอร์ เดี๋ยวเอาไว้เล่นไม่เห็นเล่นสักทีเลย เอ้ย เล่นแล้วเล่นแล้ว เด็กเลยวะ เมื่อเช้าผมเล่นอยู่ เขียนไว้ อยู่ที่เดิมเหรอ เห็นนาฬิกาปลุกใครเลย มีคนเดียวนะกับปุกสไตล์นี้ นี่มันฟุ้งฟิ้งมาก โคตรฟุ้งฟิ้งเลย นั่นสิฮะเนาะนะเจ๊ฮะ ของใครก็ไม่รู้ อุ้ยตก เป็นด่านแรกที่ว่าอินมากเลยพี่อะ เสียวเสียว โคตรเสียวเลยเลยโว้ยเลย เขาไม่โคตรเก่งเลยว่ะพี่เป้ รหัสห้องไม่ใช่ร่อง รหัสห้อง5011เอ้ย11สิไม่ใช่1211นะจ๊ะ5011เนาะ5011ก็เข้ามากันได้เลย อยากมาก็ได้เนาะปกติพี่จะใช้พาร์ท111เปลี่ยนพาร์ทดิเอาพาร์ทเดิมเลยดีกว่า นึง แน่ เนี่ย เปลี่ยนชื่อห้องด้วย เดี๋ยวเก็บให้ประมาณนี้ เปลี่ยนชื่อห้องด้วยนะ มานะเดี๋ยวผมหาให้300เอาป่ะเอ้ยเลยเอาป่ะเอาจ้ะหายพี่ก็จะดีใจนะ300เมื่อไหร่นี่ ปั๊ม Gmail ไงเบอร์หนูเยอะไม่ต้องห่วง ขนาดนั้นเลย เออ เอาเป็นว่าไม่ต้องปั๊มหรอกฮะ นี่ดู ดูในช่องพี่เป้ถึง300เมื่อไหร่พี่เป้จะแจกของทุกคนเลย ไม่ใช่300เมื่อไหร่500ใช่500นี่แจกกันเลยแจกแหลก จะให้หมดเลยใช่ไหม เดี๋ยว300พี่แจกตุ๊กตา2ตัว เฮ้ย เอ้ยอยากได้ บวกกับแฮนด์เมคอีก1ตัวเอาไม่บีที่พี่ให้ดูไอ้ตัวนั้นอะ ตุ๊กตานี่พี่ให้พี่บีก่อนนะแล้วดีกว่านะ ฮะ เป้มึงอย่าเพิ่งแจกตุ๊กตาตัวเดียวเดี๋ยวมึงแจกเคสโทรศัพท์เทเลเนอร์ด้วยสิ เดี๋ยวพึ่งครับเจ๊คือเคสโทรศัพท์นี้ต้องรอคุณลุงครับ คุณลุงครับลงขายเท่าไหร่ครับคุณลุง โดยขายให้พี่แกเขาไม่เอาเพลงหรอก นะ แค่ก็100 บาท 100 บาทโอ้โหโอเคฮะโอเคอันนี้ผมอยากจะสั่งเป็นส่วนตัวมากเลยนะเพราะผมมันรุ่นอะไรวะ Lenovo อะไรสักอย่าง สัตว์แล้วมันจะมีรุ่นตามที่มึงบอกหรือวะ นั่นน่ะสิฮะ Oppo 39มีปะได้37 Oppo R7 ดิไม่ใช่37 เพราะมันต้องสั่งให้ตรงรุ่นด้วยไงครับเพราะจะทำสกรีนไลน์ทั้งทีอะ อุ้ยหัวแดงใครวะ ไม่รู้หัวใครไม่รู้อะ ไปเปล่าใครใส่ชุดเกราะวะแล้วแต่นี่ ผู้โจชา ใครแรงไว้ถึง15ชนแม่ง เฮ้ยเอาล่วงเอาล่ะเรามาดู B กัน เราจะมาสาบแช่ง B ตายซะดับศูนย์ตายจากหายจากโลกนี้ไปนะไอเรานี่แม่งโคตรชั่วเลย ทำหน้าแบบ รู้สึกติดใจกับเอฟเฟกต์เสียงนี้มากเลยบันทึกเข้าเป็นไอเสียงข้อความเข้าได้ไหมเนี่ย อยากได้จริงๆนะเนี่ยแหมมันโดนใจมากเลยเอฟเฟกต์เสียงเนี่ยอีกทีแหมรัวๆเลย เป้ไปเลิฟดิ เลิฟอะไรฮะ ไอเลิฟซัมบายดีเลย ไอเลิฟซัมบาดีฮักอยากบอกกับคนที่ฮักอยากฮู้จักสัก ไอ พัก เป้มันโสด ครับ มัน คุณลุงถามผมใช่ไหมเนี่ยคุณลุงถามเหรอก็นึกว่าเองมีไง ก็ไม่มีไงฮะ มีอยากไปงานแต่งงาน คุณลุงบอกอยากมาแต่งงานผมคุณลุงครับอันดับแรกนะฮะหาแฟนให้ผมก่อนนี่ คนโหดว่ะดูชุดเลยไม่โคตรโหดเลย แป๊บนึงนะดูชุดดูชุดพี่ดิโหดตรงไหนเนี่ยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ใครวะสวัสดีครับ เนี่ยเขาตอบกลับมาอ่ะ ฮะอะไรฮะใครแอดเพื่อนมา ใช่เราแป๊บนึง
แหมคุณลุงนี่โหดจริง ๆ เลยนะฮะ ดูไม่มีทั้งสี แต่อายุอาจจะเยอะไปหน่อยไหม โอ้ไม่เอาเป็นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาเองแล้วกันฮะรับเพื่อนแล้วเนาะพี่รับเพื่อนแล้ว ใครนะใครนะใครนะ อ๋อคนที่ดูในนี้แหละ ใครที่โสดแต่ไงกับไอ้พี่ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะผมว่าประมาณว่าจะเจอ ร้องมันรวย ผมกลัวว่าจะเจอหลัก 4ขึ้นสิฮะเผลอๆนี่หลัก 6เลยมั้งฮะ ไม่รวยจริงคงเอาคนรวยไปไม่ได้ อะไรวะเจ้าของเทพวะ ไม่ เนี่ย ไม่แน่จริงแน่นอน พี่ ละ เป้ ฮะ ตั อะ ว ไร นี้ เอ่ย ของโคตรเทพเลยอิจฉา ตัวไหนเอ่ยที่เข้ามาใหม่เหรอ ตัวที่หนูเล่นเนี่ย อ่ะแล้วไงอะก็ไม่ใช่ดีพี่ เฮ้ยมันไม่ใช่ไอดีโน้ตด้วยไง เนี่ยอย่างงี้เอาของมาแจกเอ้ย แจกได้ไงก็ข อะ อ ไร ขอ โอ้ ก็ขอใครมาจากไหน โอ้โหตัวมีก็มีอยู่คนเดียวที่แจก นั่นสิฮะ และอารมณ์ดีด้วย ตอนนี้อารมณ์ดีอยู่ใช่ไหมฮะว่าแต่ อารมณ์ เขาจะเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ครับผมรอนานแล้วฮะ จะเข้ามาเล่นตั้งแต่ว่าไอ้ยศสูงๆเนี่ยมันจะบอกว่าจะแข่งเขาไง ฮะเอาแล้วหนู เออ หนูยศส่งตรงไหนหนูก็ยศทันเดอร์เองได้ power เอง power หรือทันเดอร์เนี่ยยศสายฟ้า สายฟ้า Thunder สิ สูงไม่ใช่เหรอวะ สาย ไม่ใช่ สายฟ้า ยศ Thunder โอเคนั่นแหละ ทาวเวอร์นั่นมันอะไรนะเมือง จะยศจะ ผู้ชุบ ขาแล้วล่ะ ชื่อ น้ำมันขาว ชื่อก็ทาวเวอร์ไง ไปก็ยศจะขาแล้ว ทำไมถึง power ยศกันพาเหรอฮะโอ้น่าสนใจมากเลยยศกันพา เขาก็เลยแบบน่าจะน่าสนไอเด็กคนนี้ ใจเย็น พี่เป้เก่งจังเลยพี่เป้เก่งจังเลยพี่เป้เก่งจังเลย ปลาล็อกช่วงนี้อินเอ้ยล่วงจบเรียบร้อย แป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนเห็นด่าอะไรอยู่ข้างล่างฮะมันเป็นแค่ช่วงวาร์ปหนึ่งอ่ะมันจะเป็นพื้นสีเขียวๆอยากรู้มากเลยว่าเป็นด่าอะไรอยู่ข้างล่าง ทำไมเทลมันบัฟเยอะจังวะอะไรเนี่ยเห็นไหมหนูเห็นไหมดู เฮ้ยพี่เราเล่นกี่รอบป่ะ นั่นน่ะสิ เฮ้ยอยากลองเล่นไอเทมหนึ่งอ่ะเห็นมันมีตัวนี้มันมีการเทมหนึ่งด้วยน่าสนนะ อะไรนะกันเทมหนึ่ง เอ้ยเราจะมาฆ่าพี่หรือยังไง ไอเทมมาใหม่เนี่ยมันกันเพนกวินด้วยถ้าเราไปใส่กับอีเดนล้ำมันจะกันประมาณ 75% ขนาดนั้นเลย ถ้าใส่กับหัวลูซิเฟอร์อีกมันจะบวกอีกประมาณ20หรือ15%นี่แหละ ก็ โอ้ได้ ตอนเนี้ย เยอะ มีเองใส่อยู่คนเดียวแล้วบวกอ่ะแล้วพี่มันไม่มีอะไรไงเอ้ย เฮ้ยไหนดูดิเอเดนคมไหม นะ ความอิจฉานี่มันคืออะไรต้องใส่เพื่อหายกระหายความอิจฉา อย่าไปใส่เลย ใส่พวกความกระหายอิจฉา รับเพื่อนหน่อยคนไหนเอ่ย วันไหนรับเพื่อน รับเพื่อนแล้วเนาะ ไม่ใช่หนูนะ วิ่งข้ามรั้วเหรอวิ่งข้ามรั้วพี่เพิ่งเล่นจบไปแล้วสิเพราะว่าพี่เพิ่งทำภารกิจวิ่งข้ามรั้วเสร็จแล้วอะตอนนี้คือพี่มานั่งทำภารกิจอยู่เนาะอันนี้เพิ่งเล่นได้17ครั้งเอง นี่ผม คือจริงๆก็จะนั่งปั๊มตั้งแต่แรกแล้วล่ะแต่ว่าก็เห็นน้องๆเล่นแล้วมีความสุขกันพี่ก็เลยจัดให้ โอ้พี่เป้มาดูยังไงเหรอ ดูอะไร ก็กดตรงภารกิจไง ก็ตรงภารกิจแล้วมุมขวามันจะมี I am อยู่ again อะ going where you going แยบ ฮะ yes no โอเค เด็ก อืม ยิงไปแล้ว สวัสดีตอนที่พี่เห็นอ่ะ โอ้ จ้ะ ยหัวไฟอีก สวัสดีตอนที่พี่เห็น ไอ้ได้หัวไฟมั้ง จะไปรู้ปะฮะ ไม่ใช่ผมแล้วกัน โอ้ตก ไม่ใช่พี่แล้วกันไม่มีตัวเนี้ยตัวนี้ไม่ได้ใส่ไม่มีอะไรที่ว่ากระเด็นเลยอะ ผมก็ไม่มี จริงๆไอ้บล็อกเล็กไม่ต้องเหยียบก็ได้นะโดดข้ามแม่งเลยความเจ็บสูงสุกก่อนเจ้าของรหัสเขาตอบไป จู ก็พอดีเกม จูจอมซุปเปอร์จอมย่อไม่ถึงล่วงแล้วจบแล้วเรียบร้อย อ้าวมันใกล้ขนาดนี้เหรอผมเพิ่งรู้มันไกล อะไรใกล้วะ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันไกลไงก็เลยกระโดดสกายเลย อยากให้พี่เป้อยากให้พี่เป้เล่นรหัสหนูว่าถ้าเก็บรอบนี้เสร็จอะ เล่นรหัสไหนนะ รหัสหนูนี่แหละ ขนาดนั้นเลย เก็บ 50 รอบพี่ ตอนนี้พี่กี่ ID แล้ว เก็บเสร็จแล้วเหรอ I speak English a little bit โคดไม่รับ เขาไม่ได้เขียน speak ด้วยโซอะไรสักอย่างเนี่ย ใครแม่งโทรมาไอชาติ ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมไม่อยากคุยครับ
เล่นเกมครับ เป็นโคตรเก่าอ่ะนี่ไง ไหน ลูกซิเฟอร์ เป็น ไม่ใช่หรอเป็นรองเท้า บินไปแล้วหนึ่งสตรีมนี่มันช่างห่างไกลเหลือเกินผมไปละบ๊ายบาย ผมเล่นมา14 ครั้งแล้วอ่ะ อ้าว ดูชุดแม่งต้องใส่ ขนาดนั้นเลย ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้ มาก ดตามไหนบอกด้วย go go เฮ้ยพี่เอามือลงมันน่ากลัวว่ะ นั่งก็ได้ กดเถอะ พี่สอน โอเคโอเค เรา บ๊ายบาย จำหน่อยเราจำกับแฟดจำที่ทำเป็นเหรอ เราจำนี่แฟดยาวส่วนแฟดจำนี่คือระยะสั้นๆประมาณนั้น มันแล้วมันจะได้ประหยัดด้วย แล้วถ้าเกิดแบบกระโดดแบบแดกหมดแล้ว แล้วถ้าแบบได้ข่าวก็คือแบบยังไงวะทำไม่เป็น แต่พอรู้อยู่ มันคือผมพอทำได้แต่ผมทำได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ตายหลุดอย่างรวดเร็ว มันต้องแบบระยะสั้น ไกลก็ได้พี่ ๆไม่มันต้องแบบระยะสั้นๆนะถ้าไปไกลเขา ถ้าเกิดเซียนพอนะ เอาไปข้างหน้านี่เหรอ ไม่น่าเลย ไม่ปลายตาวกันทำไม ไม่ได้เลยเอา จอ ช้างที่มันดูบริสุทธิ์ จำจำซุปเปอร์จำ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 เขาจ่าจ่าจ่าอาจ่าอาจูวาจ่า หนุ่มน้ำหายไปไหนหนุ่มน้ำหายไปไหน ฮะทำกันบ้านอยู่สิ ไม่เขาทำเสร็จแล้วครับ เอาเหรอกำลังหาคนดูให้พี่อยู่มั้งนะอ้าวล่วงที่เดียวกันด้วย ไม่คิดถึงเว้ยน้องน้ำมาที่ละไม่รู้จะไม่รู้จะมอหญิงจะแย่งอาร์มมา จะแย่งน้องน้ำมาจากอาร์ม อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ อะไรวะไม่มีเลย ไม่ ทำไมน้องน้ำของพี่ไม่ เยอะเลย แป๊บนึงนะน้องน้ำของพี่ มีเขาว่าของพี่แล้วด้วย หนูกินเพศเดียวกันได้ไม่ ข ต้อง นาดนั้นเลย วันเสาร์พี่สตรีมปะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะเสาร์นี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะน่าจะมีงานมั้ง ตีมอน ก็ เอ้ยแต่ว่าพี่บีก็น่ารักนะ เด็ดมาเอาพี่มา ขนาดนั้นเลย ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ กลัว ทำไปดูไปฮ่าฮ่าโอเคโอเค อย่างน้อยพี่ก็ไม่น่ากลัวเท่าพี่เป้นะ เฮือจุกมาก ไม่เสียงพี่น่ากลัวเสียงพี่มันเสียงของชั่วโคตรหรือชั่วร้ายมาก พี่ไม่ได้ชั่ว บอกแล้วว่าพี่มันแค่ ไม่ได้พูดถึงพี่ ร้องไห้คนเดียวก็ได้วะ โอ้ยเจ็บหัวชนตัว ไม่น่าโง่เลย แม่ เป็นอะไรกันไปหมด นั่นน่ะสิอามเป็นไร น้ำมาเล่นกับพี่มาน้ำมาเล่นกับพี่ เป็นอะไรอ่ะ เล่นเทวนี่แหละ นึกว่าจะชวนไปเล่นกันในห้อง เดี๋ยวไม่ชอบคิดอะไรที่มัน ได้หมดนะ ไม่เป็นไร ได้หมดด้วย แหม ทั้งห้องหน้าระเบียงหลังคา ไอ้น้ำก็ได้หมด นี่ โอ้มาแย่งแม่งแย่งจับอาร์มจะได้เห็นผู้หญิงที่ชิง อามเฮ้ยล่วงเลยจบเลย เห็นไหมมัวแต่โม้กันเนี่ย อะไร ถ้า ไม่ เกิดอย่างนั้นมาผมไม่คิดอะไรมากหรอกแต่ถ้าเกิดไปพี่เป้ผมจะฆ่าพี่เป้ทิ้ง พี่มีตายง่ายหรอก แต่พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่แค่ตีชิงใช่ไหมพี่แค่แยกซิงจากน้องอาร์มแล้วไม่ให้อาร์มอะไรเงี้ยแล้วแยกซิงจากน้อง ไม่เกี่ยวพี่เพราะว่าผมเป็นคนสัจผมเป็นคนสัจจะดีสัจจะดี คือ เพราะฉะนั้นผม ตอนเนี้ย เขามีตีชิงในชแนลผมแล้วอะ แต่ช่วงพี่ก็ต้องเดินอยู่ โอ้ยพี่แม่งโดนแบนแม่งน่าจะโดนแบนตั้งแต่ที่ ขนาดนั้นเลย ข้ามาแวมั้ง 200 ซับ200 ซับ200ตอนนี้มันเหลือกี่ซับวะรู้สึกคนน่าจะหายไปเยอะ ก็ยังมี207อยู่เหมือนเดิม เหรอ ขอที่หนึ่งมาเอาที่ห้องพี่มาเดี๋ยวพี่ให้เอาอยู่ เนี่ย ไหน เกือบเศร้าเนี่ยเกือบเศร้า อะไรนะ มาเอาที่หนึ่งที่ห้องพี่ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาด้วย ท
ทำไมตูวนเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยวะบีเป็นคนอย่างนี้วะทำไมเป็นคนที่แบบเป็นใส เราน่าจะอยากมากเลยนะเรานะฮะ เฮ้ยตกตายโอ้ตกตายอีกคือ โอ้ยพูดเล่นเฉยๆพี่เป้นี่ชอบคิดมาก พี่เป้ชอบคิดมากวะเฉยเข้าไปแค่ไปสอนทิกเฉย ไปสอนทิกไปสอนทิกคือเนี่ยไปสอนทิกเนี่ยพาตายกันยกทีมเลย คือวันนี้ผมนั่งอยู่เฉย พี่แม่โคตรดีเย่เดี๋ยวเก็บให้นะเฮ้ย ไม่รู้มันเป็นความชอบส่วนตัว พี่เป้อย่าไปเล่นรหัสหนูนะหนูให้ ผ เล่ ม น ชอบส่วนตัว ว่าจะเล่นรหัส พี่เป้ครับผมรู้ว่า เดี๋ยวส่งเข้ามาทางเฟซก็ได้ไอดีกับพอสเวิร์ด มาเดี๋ยวส่ง เป้ ไป ตอนนี้แม่งกี่รหัสเดี๋ยวมันจะฝากพี่ พี่ เนี่ย เป้พี่เป้ ฮะ พี่เป้ผมรู้ว่าพี่เป้มีความชอบส่วนตัวแล้วพี่เป้ชอบอะไรเป็นส่วนตัวแบบคนอื่นเขาไม่ค่อยชอบกันอ่ะ อะไรวะ พี่ชอบอะไรส่วนตัว อะไร ความชอบส่วนตัวคือ ผมชอบส่วนตัวแบบพี่ชอบอะไรแบบคนอื่น คน เขา อื่ ไม่ น ช ไม่ อบ ชอบ กัน ใช่ อ่ะ ปะพี่ชอบให้ผู้ชายได้กันเอง น่ากลัวผมคนนี้ออกท้องดีกว่าเป็นเถอะ สาววายแล้วว่ะ ผู้หญิงได้กันเองมันตีฉิงไม่มันต้องผู้ชายได้กันเองเว้ยมันจำมัน ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อย่างนั้น เองนี่โหดมาก อย่างนั้น วันเสาร์สตรีมปะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะว่ามีงานไหมเดี๋ยวพี่บอกก่อนล่วงหน้าเนาะเดี๋ยวพี่วันศุกร์เดี๋ยวพี่บอก ประมาณวันศุกร์เย็นๆเดี๋ยว พี่ พี่บ บี อก ครับพี่บีเลิกพูดมันแล้วจะจบไปอย่างรวดเร็วนะพี่บีแต่พี่บีก็ยังพูดมันก็เลยไม่จบสักทีเลย หนูไม่ค่อยชอบ normal มันแบบผู้หญิงบางที เฮ้ยเอาล่วง มันใหญ่เกิน นั่นไงแป๊บนึงคุยเรื่องนมที่พี่ล่วงอีกแล้วเนี่ยฮะคุยเรื่องนมที่พี่ล่วงอีกแล้วเนี่ย มันนมใหญ่ สวัสดีแตกแล้วพี่ แตกตั้งแต่แรกแล้วแทบจะแฉะเลยเหงื่อ เหงื่อ ไปเลยนะ ใส่แฉะ อ๋อ เหงื่อแหม่ แต่ นะ แฉะแต่ น้ น้ อ อง ง เล็ก ที่ ก็ น้อง ไปทำให้มันอวบอึมให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย นะเรื่องนม เราก็มีเรื่องนมไว้คุยกันนะ นมเล็กก็ไปทำให้มันอวบอึมให้ โอ้ มัน ย ใหญ่ ป โต วด ห หัว น่อยเหมื ฉั อน น นึก ชาว ว่า บ้าน พี่ ชาวช่อง จะบิน เขา ไป เนี่ย หรือไม่ช้า จริงนะเว้ยคือแบบไปอ่านโดจินมาแบบ ไปอ่านโดจินซะด้วยสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าโดจินคืออะไรขออธิบายก่อนนะครับโดจินเป็นการ์ตูนแปลไทยครับผมโดจินเป็นแค่การ์ตูนแปลไทยเฉยๆนะไม่ได้ติดเลทอะไรปานนั้นนะจ๊ะขออธิบายแล้วแก้ตัวแทนโดจินก่อนต้องขออภัยทางค่ายโดจินด้วยนะครับผมนะ พี่แน่ใจใช่ไหมพี่ ฮะแน่ใจ แบบละเอียด แน่ใจใช่ไหมถ้า แน่ เกิด ใจ ผมไปดูแล้วมันเป็นอะไรนี่ผมจะแบนแนวพี่เลย เฮ้ยมันคือการ์ตูนแปลไทยจริงๆเองก็ไปดูการ์ตูนที่มันไม่ติดเลทสิ อะไรแตกบอกแล้วไงเหงื่อแตกแหม่ยังจะซ้ำเติมพี่อีกด่านอื่นได้ไหมเหรอเดี๋ยวพี่ขอปั๊มด่านนี้ก่อนเนาะ โดยเฉพาะเป็นคลิปที่แบบเยอะมากพวกไอรินี่ใครรู้จักนี่จะบอกเลยนาโดริที่นมใหญ่มาก โอ้นึกว่าจะเล่นสายยูริ เอ้ามันแบบ โอ้โหแล้วปวดหัวแต่ละคนจริงๆเลย มันแบบอะไรอะสองผู้ชายผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งนี่มันจะเป็นแบบนี้ประเภทนะสวยมาก มากๆด้วยแป๊บนึง หนูไปดูมา อย่าโดจินมันไม่ใช่การ์ตูน18 บวกอย่างเดียวนะจ๊ะการ์ตูนแปลไทยธรรมดาก็มีนะ มันเป็นมังงะแปล ใช่มันคือมังงะ เป็นมังงะ มังงะคืออะไรขออธิบายเกี่ยวกับมังงะก่อนนะครับมังงะคือการ์ตูนวาดเขียนเองนะจ๊ะสำหรับประเทศไทยก็ไม่มีคนทำมังงะแน่นอนเนื่องจากประเทศไทยมีกี่โอ้โหเจ้านี่เดียว มีแต่ก็แบบว่าไม่ได้ลงในหนังสืออะไรเงี้ย ไม่ได้ลงจะลงในเว็บเฉย ลงเว็บ ๆซึ่ง แต่ ก็ ถือว่าสวยะ มันดี มันโคตรดี มันอ่านว่าอะไรวะใครก็ได้อ่านให้พี่ทีอ่านไม่ออกภาษาอะไรเนี่ย วันนี้ไม่ว่างครับตัวทีวันนี้ไม่ว่าง ว่าขาดขนาดนี้ จะให้ชายรักชายป่ะพี่ หนูทำอะไรมัน ตามที่คุณพ่อเห็น ใครจ้าอย่าเลย หนูไม่ทำอะไร เอ้ยพูดเรื่องนี้ที่เราจะตายตลอดเลย เย่รอดตายคนเดียวเย่ไม่รีบเย่ยื้อเกมเย่เย่โว้เย่ โอ้เก่งจังเลยนะครับเนี่ย เย่โว้เย่ล่วงละอะไรกันเนี่ย ชายหญิงคือ normal ชายหญิงคือ y หรือว่าแยกเป็นสองประเภทคือยาโอยกับยูริยาโอยคือชายและชายร่วมเพศด้วยกันมีเคเมเซที่ใช้ได้สองแบบคือเคคือเป็นอุเคสย่อมาจากแบบฝ่ายรับส่วนเมคือมาอะไรอะเตเมะแปล ทำ ว่า ไม ฝ่า เขา ย มีความรู้เยอะจังเลย ความรู้เรื่องนี้ต้องยกให้บีนะจ๊ะคือเรื่องเนี้ยบีเหมือนจะช่ำชองและชำนาญมากเลยอะนะพูดแบบเป็นตุเป็นตะมากอะยิ่งกว่าพี่เกี่ยวกับโปเกมอนซะอีกอะ เขาเรียกว่าพูดลื่น พูดลื่นนี่จะลื่นไถไปไหน
มาเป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  ไม่เชื่อหรอกจะแจกอะ ให้ตัวเองดีกว่าเหลือเลย ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ ต่อกันเลยเนาะ เอาใจต่อเลยพี่ใจต่อ ไม่ได้แจกต่อ เดี๋ยววันศุกร์แจกเนาะ ไม่ เดี๋ยวเปิด ก็ให้ สุ่ม พี่ แจ แจ ก ก พ่อไม่รู้หรอกพ่อไม่รู้แจกอันเดียวพ่อไม่รู้หรอก ถุงมืออะไรวะ พ่อไม่รู้ เกมเมอร์ พ่อไม่รู้พ่อไม่รู้ แจกก็แจกครบเซตดิแจกก็แจกครบเซตดิ มันมีแค่ถุงมืออะ ไม่ เอา ว่า ของที่แบบเก่าที่สุดอะเอามาแจก ดีแล้วจะเอาน้องตายมาแจกดิ เอาตายไม่ไปโว้ยชอบโซตาเอ้ยโซตามันแบบยังไงอะมันเด็กเกินอะบางครั้งเสาด้วยมันก็บอกผู้หญิงไม่ชอบมันแบบไม่รับใจอะแบบไม่ต้องใช้ชายแบบกล้ามๆอะไรเงี้ย โซตาคืออะไรพี่บี โซตาคือเด็กผู้ชายตัวเล็กๆเตี้ยๆอายุประมาณแต่อายุก็เยอะนะ ทำไม แต่ พี่ ว่าตัว ทำ เล็ ไม ก พี่ อะ ช่างชองเรื่องนี้จังเลย แล้วแบบสูงประมาณ150ไม่ถึง155 แป๊บนึงเนี่ยบีคุยเรื่องนี้ทีไรพี่แม่งบันไลทุกทีเลยเฮ้ย เขาเรียกว่าความสุดยอดพี่เขาเรียกว่าพรสวรรค์นั่นแห มั ละ นก็ คือ สิ่งที่ชอบไงเนี่ยสิ่งที่ชอบ เมกกินเคะกินเคะเมะอะไรวะ กินเมะอ่านใหม่นะ ถ้าเคเป็นฝ่ายลูกเขาจะเรียกว่าเคควีนคือสายอ่อย อ๋อเดี๋ยว พี่รู้เป็นเค้กคิงคิงพี่รู้เป็นเค้กคิง ไม่อะ เค้กคิง ผมเป็นคนที่มีสัจจะกว่าพี่เป้เยอะ แล้ว ทำไมเราช่างชองกับเรื่องพวกนี้ว่าทำไมบีเป็นคนอย่างนี้วะ ทำไมแต่ละคนพูดคำที่น้ำไม่รู้ทั้งนั้นเลยอะ นั่นน่ะ อ สิ ยากรู้เลยนะอยากรู้เลยนะ ใช่เดี๋ยวโตไปอย่าก็บอกเอง เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ เราไปถามเราเองก็ได้ เนี่ยไปถามอาร์มเองเลยง่ายดี แล้วถามพี่บีทำไม ใครได้วะ มีคนนี้ได้ ทำไมเราได้ไปพี่อยากได้ อยากรู้อะไรต้องถามพี่บีเขาเป็นผู้ช่างชองเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวดิมีทุกอย่างเลย ใช่ไหมมันคือคำชมเชยเอากิจลับ โอ้โหเป็นโทนที่แหมขนลุกเลย แต่ถ้าอยากให้รู้รายละเอียดจริงอะไรน่ามีอะไรอีกเดี๋ยวขอหาแป๊บ พอเธอะแม่คุณ อ๋อเหรอก็อยากให้รู้ ขี้เกียจไปเปลี่ยนชื่อพาร์ทเป็นอธิบายเคเมะ นี่ไง SM นั่นไงตัวว่าแล้วต้องมา SM เหรออยากให้เราไหม SM คืออะไรเป็นคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งนะฮะ ส่วนมากจะอ่านข่าวมากกว่าพี่เกดก็ดูหนังเอ็กไม่หนูหนังเอ็กมันเป็นคนจริงที่ว่าแบบมันยังไงอะ เฮ้ยการ์ตูนก็มีเพื่อนพี่ก็ดูบ่อย ไม่เอาแบบตรงๆนะคือแบบเวลา ถ้าพี่รู้ว่าเพื่อนพี่ดูพี่ก็ต้องดูด้วยถูกไหมพี่เป้ จะไปดูได้ไงพี่คนส่งให้มันเฮ้ย เอ้ยเนี่ยด่า ก็คือแบบคนจริงอะที่หนูไม่ค่อยชอบนะ นะ หนูชอบ ดูทำไมนะลองแสดงสดเลยดีกว่า มัวแต่เล่นเอฟเฟกต์โดดลงไปตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เราพูดอะไรเราไม่พูดเนอะ ไม่รู้ล่วงไปแล้วตายแล้วด้วย เองก็ตายพี่ก็ตาย เมื่อกี้ได้ยินเต็ม2 หูเลยครับพี่บี อะไรเราเปล่าไม่ได้พูดให้เอา เราไม่เคยเข้าใจอะไรตลอดเลย อะไรดีละเป็นคนใส่ซื่อดี อะไร นะ เหรออะไรเหรอ ใส่ต่อไปแหละ อย่าคุณมัวพวกพี่เลย โตข่าวผิวขาวด้วยนะมันถึง แล้วไม่ได้ทำกันเลย โตข่าวมัน ไม่ดูหรูหราก็มีถ้าไม่ต้องใช้คำดีเลย นะอะไรเหรอคำหรูหรา ตา พี่เป้คำอื่นก็มีมันไม่ใช่คำนี้ มันต้องคำนี้แหละไม่รู้คิดไม่ออก คำอะไรอะ โคตรทำร้าย พี่เป้พูดอะไร ฮะก็บอกว่าแค่ว่าให้เราดูอะไรนะอ้าวเงียบกันหมดลืมเลย ไปเร็ว เขาบอกให้เขาใส่ซื่ออย่างนี้ ใส่ซื่ออย่างนั้นดีแล้ว อย่าคุณมัวเพราะพวกพี่เลย นั่นแหละทำไมพี่เขาใช้คำนี้ด้วยเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็มีคำอื่นก็มีพี่เป้ทำไมพี่เป้ต้องใช้คำนี้ อีคือแปลว่าอีส่วนอีแปดแปลว่าเจ็บ วัด ทำไมหรอ รู้ดีเหลือเกินนั่นเราเนี่ยฮะ ก็บอกแล้วใช้ไม่รู้เรื่องอะไร ใช้ ใช้ด้วยนะ ใช้จะเจอบ่อยนะสิ พี่ไตไม่ได้เก่งนะมันต้องเป็นยอยักษ์กระหล่ำ เอาครั้ง นั่นแหละครับทุกคน เอาแล้วนะฮะสำหรับทุกคนที่อยากจะรู้เรื่องอนิเมะมังงะ18 บวกติดเลททุกเรื่องนะฮะถามคุณแอดมินบีได้เลยนะจ๊ะรู้สึกว่า ดูพูดตะกี้ เอากองไว้ตอนนั้นแหละเราอะ แก
แน่จริงก็เอามาแจก เอาไป แด่ กองไว้ตรงนู้นเลยพี่เอาไปกองไว้ตรงนู้นเลยเรื่องพวกนี้เอาไปกองไว้ตรงนู้นเลยนะ ศาสตร์อะไรเสื้อขาวศาสตร์อะไรมาเป็นก็เพื่อนหมดวะ พี่บีครับ มีจริงอะเราไม่น่าใช้เสื้อขาวหรอกดูดีๆก็เสื้อลายพรางนี่แหละ แม่เสื้อสีเทาไม่กระดำอยู่แล้วจะขุ่นมัวไปสีเทา ทำไมคำอื่นก็มีวะ คำไหน แต่ ไม่ ละค เป็น น ใคร ใช้คำ นั่นน่ะสินะ ดับตรงๆ เสื้อสีขาวมันไม่เท่หรอกน้องลองไปใส่เสื้อสีลายทางลายพรางลายทางโอ้โหใครชนอีกวะเนี่ยแป๊บนึงเจอกันหน่อยใครวะอามเอ็งชนพี่เอ็งชนพี่ไม่เอ็งชนพี่เอ็งทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง ผมมาด้านข้างพี่ พี่เดี๋ยว ลามกชิด้วย ชี้นะ พี่เดี๋ยวมาดูใหม่ไปละโอเคจ้า ลามก เขาจะมาดูแอดมินเบียร์อธิบายก็ แป๊บนึงนะลามกเหรอมันก็เป็นเรื่องปกติว่าโตไปก็ต้องทำอยู่ดี เอานะฮะเรื่องพวกนี้บีเราผ่านมาหมดแล้ว ใช่ผ่านมาเยอะเลย อืม ผ่านแล้ว ด่านอื่นเหรอบอกไม่ตอนนี้คือพี่กำลังปั๊มอยู่เนาะที่จริงคือพี่กำลังปั๊มอยู่ ถ้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาเล่นด่านอื่นแน่นอนไม่ต้องห่วง เนาะเอาเป็นว่าเรารีบปั๊มกันเลยดีกว่าไหมเนี่ยฮะจะได้จบเถอะ ไม่มาสนุกดีพี่เล่นอย่างเงี้ยสนุกดี เหรอแล้วเจ๊ครับเจ๊จะมาเม้นเพื่อ ถ้าเจ๊ว่างก็รบกวนช่วยมานั่งกดเอฟเฟกต์แทนผมได้ไหมฮะเนี่ยเอาอันเนี้ย เย้แจกมังกร2 ชิ้นหน่อย นั่นนะฮะ มา50 วอยเดี๋ยวขายให้ ไข่เหรอ เอามาเลย ไข่เอาไปทำอะไรได้อะฮะ อันนี้เอามาพี่10 บอลผมจ่ายแล้วเลยเลย อันนี้20 วอไหมล่ะ ลามกชิปด้วยหยุดพูดได้ปะ ให้ใครหยุดพูดล่ะ เยอะเก็บขวด10 ใบก็ได้คุยละ ไม่ ไม่เอาพี่บิง คือเขาบอกให้พูดหยุดเพื่อนพูดเรื่องลามกจ้ะ ไม่คุยก็ได้เพราะพี่เป็นคนนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ถ่ายสักอย่าง อุตส่าห์เปิดเผยตัวเอง เปิดเผยตัวเอง โอเคครับ เปิดเผย แต่ ตัว พี่ เอง แต่พี่บีน่ารักแล้ว โอ้ยเขินทำไมพี่เลย น่ากลัวอ่ะพูดเร็วพูดเร็ว ไม่เคยที่หนึ่งเลยฮ่าก็ลองเข้าเส้นชัยดูสักรอบดิอย่าก็ที่หนึ่งเองแหละ ใช่เหรออยากชนอ่ะใครแม่งแรงน้อย ผมครับ แป๊บนึงพี่ตีออกขวาก่อนเลย ไม่ต้องยุ่งกับพี่เขาเล่นเลนกลางกันพี่โดดออกข้างก่อนเลย ทำไมพี่ถึงต้องโดดข้างเลยพี่ เล่นด้วยโอเคได้เนาะ ขอโทษครับ เอ้าตายห่านั่นแหละ บินกันหมดจบกันแล้วนะ ทำไมอ่ะทำไมตายกันเร็วจังเลย ชื่อห้อง เจใครวะ กดซับไปชแนลนะ ชา จ๊ะ แนลชาแนล ไปชแนล ชาแนล ไม่เอาพี่ทำอินโทรเองได้ไม่เป็นไร เราจะคุยเรื่องอะไรดี มันไม่ใช่เรื่องที่เราถนัดเราไม่คุยดีกว่าเงียบเลย เอาละครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทมเลเนอร์นะจ๊ะซึ่งไอดีนี้เป็นไอดีใครเอ่ยน้องบีเอ่ย ไอดีหนูนี่แหละไอดีใครอ่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะ โดมินนี่เอง นะ ได้อยู่นะก็พอเล่นได้นะไม่ เอาอะไรก็ได้ ยากนี่มันคืออะไร เอ้าพี่โชวอนมาดีครับพี่โชวอน ไหนฮะไหน เฮ้ยทำไมอาร์มเก่งจัง ไม่เก่งหรอกผมเพิ่งชิน กราบ ทำได้แค่นั้นเลย ตรงๆแล้วไงเนี่ยตรงๆแล้ว ผมก็ตรงเหมือนกันนะผมกาก กีไตโย ปลดล็อกห้องเลย คนเต็มจะเต็มห้องแล้วปลดล็อกเลย คนจะเต็มเนี่ยปลดล็อกเลย หาคนนอกเข้ามาเล่นสักคนนะ นี่ปีกไหนนี่ อ้าว2 คนแล้วล่ะ คือยาเอ้ยพี่เป้ครับพี่เป้อยากให้ผมไม่พูดมากนะ ยังไม่คืนดีกับอาร์มไม่คุยกับอาร์ม ยังไม่จบกันอีกอะ เพิ่งระลึกชาติได้ย้อนรอยความเก่าไป ขนาดนั้นเลย ปีกแชมป์อะไรเขาเรียกว่าปีกแห่งชัยชนะสีดำเว้ย นะก็นะจ๊ะ ปีกแชมป์มันจะเป็นสีแดงมันเป็นคริสตัลเสียง อาจารย์อินหน่อยอินกับเกมหน่อยอาจารย์อาจารย์ ถ้าเราส่งคำตรวจมาเราจะอ่านให้ฟัง อินเกินไปแล้วมั้ง มันต้องอินกับเกมบ้างสิปกติพี่เล่นแบบหน้านิ่งมากเลย เที่ยวปิวไปแล้ว ตับไป1บีนี่เองอ้าวไม่ใช่บีอยู่ข้างหน้าพี่นี่หว่า เ อาม มื่อ เอ็ง กี้ ไปซ้ายเลยพี่ออกขวา ไม่ต้องมาชนกับพี่ อามบอกอามรักพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เราเป็นพี่น้องกันเราต้องอยู่ด้วยกันสี่ประมาณนี้สี่ ชู วันนี้ยังไม่มีคำที่พูดแล้วลิ้นพันเลยเนาะ อะไรนะ ยังไม่มีคำที่พูดแล้วลิ้นพัน เราก็จัดมาเลยสิ วันนี้หนูพูดหนูยังไม่ลิ้นพันเลยอ่ะเฮ้ยทำไมผิดจังวะเฮ้ยเพิ่งย้อนรอยได้ว่าหนูวันนี้หนูพูดหนูยังไม่ลิ้นพันเลย เฮ้ยไม่ถึงโอ้โหจบเลย พูดสิพี่บีได้ถ้ามีผีไม่หิบ ได้ ฮะ ไม่เราพูดได้ถูกก่อน เราพูดได้ถูกก่อน ก็พูดแล้วนะพี่พูดถูกนะ พี่แจกอีกได้ปะมาบ้านพี่ดิเดี๋ยวพี่แจกไปไม่ทั้งกาย แม่ขนาดนั้นเลยนะ ช่างกล้าเหลือเกิน ซึ่งพี่ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเราจะแจก เราคนให้มาบ้านจับเย้แม่งเราเล่นเซ็นเซอร์คำเมื่อกี้แป๊บ เซ็นเซอร์ไม่ทันแล้วหนูเอ้ย ทำไมช่วยอย่างนี้วะพี่เป็นคนดีเนี่ย เต็มปากเต็มค ชมตัวเองก็ได้วะ ำช่างกล้าเล่น เฮ้ยชุดนี้สวย เฮ้ยเป้ อ่าฮะ ผมกำลังคุยกับคุณลุงอยู่ ก็ดีก็ดีว่าแต่เจ๊ไปไหนเนี่ยเขาคืนดีกันยังไง2 คนน่ะ ดีละมั้ง มั้งด้วย อ้าว เต็มเนาะตอนนี้ห้องเต็มนะจานเต็มนะ ผม เต็ เป็น ม คนปกติคือผมเป็นคนคุยผ่านแชทซะส่วนใหญ่ ก็ดีก็ดีเป็นสิ่งที่ดีนะ เทเปล่า ไม่ ใส่ เอา แว่น กองมาเท่านั้นแหละ มีสีเขียวด้วยโคตรอิจฉา ก็พี่ไม่มีไง ก็ตัวนี้มันมีไง ก็พี่ไม่มี เล่นอะไรพี่เนี่ย โคตรเยอะอะลองโค้ดโคตรเยอะอะ อะไรนะ ชุดทีโอทีก็มีใส่อยู่ TOT อันไหนวะ ไหนดูการใส่ฟ้าโคตรเยอะคือแบบอยากได้ทำไมมีของเที่ยวอย่างนี้ ก็เอาไอดีไป ค เล วาย ม สิ อิจฉาความอิจฉาคูณ2 โจโจ ใครวะ อะไรเอ่ย ใครวะโดนชนปิว นั่นน่ะสิ อย่าลืมว่าเราความเร็ว โอ้โห 16กับเลข15 อามเองชนพี่ เองนี่โหดร้ายกับพี่มา เย้ ตอนนี้เราก็จะมาดูบีกันนะ เกิดการด่าในแชทงง อะไร โด เอ่ น ย ด่าแบบงงๆเขาบอกโดนชนตายแล้วก็ด่าแดงน้อยอีกเปล่าวะอย่ามาบอน อุ้ยพลาด ตาก่อนบีแหม่ เฮ้ย ลองอ่านในท้องนะ เฮ้ ยืมเว็บโดจินหน่อยดิเจบี หันมาหา เอาเว็บอะไรดีลูก พอเหอะพอไม่เอา ไม่เอาพอเธอะพี่ขอละ เอ้า เดี๋ยวจะโดน 1 คำไม่เป้ ส่งเว็บไม่ได้ที่ส่งเป็นเรื่องได้ปะ อื้อหือ มีเรื่องเยอะเลยอ่ะทั้งชายหญิงมาเต็มน้องฟ้าอะรู้จักเปล่าหน้าประตูอะน้องฟ้าหน้าประตู หน้าประตูซะด้วย ก็จริงอ่ะหน้าประตูแล้วเพื่อนเปิดมาเจอเห็นซัมติงกับเพื่อนกับพี่อยู่ เห็นซัมติงกับพี่เลยเหรอ ใช่มันได้กันเองกูนี่ยังไม่ได้ลงเลยไอสัตว์ก็ได้ทำไมโหดช่างโหดเทียบเอาเหตุอย่างนี้ ไม่เชื่อหรอกบีตอแหลว่าจะแจกไม่เชื่อ ตอนนี้คือแป๊บนึงนะพี่คนนี้ผมกำลังคุยกับลุงบอลอยู่ว่าลุงโชบอลเขาถามว่าเวลาพี่เป้อยู่ไหม อะไรนะ ถามว่านะ เขาถามว่าพี่เป้อยู่ไหม ยังอยู่ครับผมนะคุณลุง ไปชาแนล ไปแชร์แล้ว ชาแนล แชร์แล้วต้องลงเสียงต่ำมันเป็นทนโอ้โหล่วงเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะไปแชร์แล้วเนี่ย บอกเลยต่ำแค่เสียงพอต่ำตัวด้วยดิโดดลงเฉยเลย อ้าว พี่บีอยู่จังหวัดอะไร กทมจ้า เฮ้ยที่เดียวกันเลยนี่ เอาเหรอไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวชวนพี่ไปไหนเลยพี่หลงพี่ไม่ค่อยออกจากบ้าน โอ้ย แม่ง น้ำยัง ยำๆ มา เลย ออกจากบ้านเลยในห้องยังไม่กล้าเปิดประตูออกมาเลย ไม่อ ไม่ ยาก ค่อยออกจากบ้านเหรอพี่แล้วพี่จะเล่นเกมได้ไงเนี่ย ก็พี่อยากเล่นเกม ดีแล้วไม่ต้องออกจากบ้านหรอกแน่อ้าวเงียบหายหมด
คือมันร้อนอ่ะ แดดก็แรง ใช่ ดำก็จะดำ แดดเมืองไทยมันร้อนแรง เดี๋ยวจะดำเหมือนพี่เป้อะไม่เอา พี่เป้อะไรเดี๋ยวนะเว้ยอะไรเดี๋ยวนะเว้ย เฮ้ยพี่ใช้เอฟเฟกต์สีหนูต้องเข้าใจ เอฟเฟกต์สีด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะเอฟเฟกต์ย้อนแสงเอฟเฟกต์ย้อนแสงนะ พี่ครับปรับตัวเองใช่ไหมพี่ เขาอยู่ในนั้นด้วยเหรอ มันไม่ดำขนาดนั้นเว้ย เดี๋ยว อ่า ใครได้ อาม ไม่ได้เจ๊ อามบอกเจ๊หน่อยดิ ว่าไอ้เจ๊ไม่ผมคุยกับลุงอยู่ เขาเจ๊ถามไงเขาอยู่ในนั้นด้วยเหรอซึ่งรู้สึกว่าจะไม่รู้ว่าอยู่ในห้องหรือเปล่านะคนไทยใจงาม อาจจะเป็นลุงแกก็เป็นได้ หรือไม่ใช่วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะลุงชัวร์ไม่ได้ นี่ จ่ายข สี นาดนี้ เขียว นั่นน่ะสิ โอ้โห มีคนขอยืมเว็บอะไรพี่บี อ๋อโดจินจ้า โอ้โห โอ้ย ว่ามันคอยนั่นด้วยอ่ะ อยากให้เราเงียบไหม เดี๋ยวมี50 ดีครับดีครับเนาะดีครับผมเอามาอีกแล้วเรานะฮะยังไม่เหลืออีก20 รอบจะขนาดไหนเนี่ยบ้านผมฝนตกเอาเหรอบ้านพี่นี่ท้องฟ้าไอ้ฟ้าไม่ใช่ท้องฟ้าแหมเล่นอะไรวะเนี่ย เขาบอกเข้ามา ท้องอืดท้องเฟ้อใช้อีโน เราแป๊บนะรอกันนะพูดมาเด้ เปล่าคุยกับคุณลุงอยู่โอ้ยใครแรงชนขนาดนี้ คือบินตั้งแต่ออกตัวเลยอะคือป๊าบอุตส่าห์ออกขวาแล้วนะหลบเพื่อไม่ให้โดนใครแล้วนะยังเจอเองอีก มันไม่รู้เรื่องใครใส่ชุดสีแดงไหนบอกมาไหน ใครได้อะได้อะไรเอ่ยใครได้อะไร ไม่ เอ่ มี ย ใครได้ ไม่ได้แจกเมื่อกี้เอาออกแล้วเมื่อกี้ยังเห็นไม่ทันได้ไงเอาออกแบบเดอะแฟตอ่ะ ออกปุ๊บคือ F10 เริ่มเกมเลยอะ ออกปุ๊บกดเลยอ่ะไม่มีใครได้เว้ยมังกรมันขายได้ตั้ง300 เหรอแล้วเรารู้ได้ไงว่ารัสเซียมันร้อน เรารู้ได้ยังไงร้อน ฮะ ฮ่าเอ้าไม่อ่านในคอมเมนต์เราปัดโถ บ้านผมร้อนตัดรัสเซียเลยโอ้ แล้วรู้ได้ไงรัสเซียร้อน บ้าน อา รัส หา เซี ร ย ตอนนี้รัสเซียมันเย็นล่ะ นั่นนะสิโอ้โหเห็นไหมเรามั่วนั่นเนี่ย เฮ้ยใครจะไปรู้รัสเซียอาจจะร้อนอยู่ก็ได้ ก็ นะ เป็นไปได้ ตอนนี้รัสเซียหนาว อ้าวเห็นไหมสรุปแต่เมืองไทยร้อนทุกหน้าแหละ ร้อนทุกฤดูอะ ประเทศไทยไม่ต้องบอกหน้าหนาวหายไปไหน หน้าฝนนี่มันกระหน่ำน้ำท่วมเลยนะ เฮ้ย หน้าร้อนนี่ก็ร้อน บีอยากอะไรนะอาร์มเองชนพี่อะเองนี่เองใช่ไหมคนชนพี่เนี่ย เจบีพลังช้างโทษทีตัวนี้ไม่ใช่ตัวพี่เย้เย้ พี่ต้อง พี่ เป็น ต้องเป็น4 ซีซั่น4 ทนได้อ๋อ TOA ก็พอแล้วยังไงดี แป๊บบีพี่ลืมให้เราอ่านในทอล์กอะน้ำเขาส่งมา ส่งมาในนี่ไม่ได้เหรอ ได้ ตู้ส่งเองก็ได้เดี๋ยวตัวอ่าน อะไรเนี่ยส่งเองอ่านเองเอ้าจัดไป ก็แคปไงมาหันหมาไอ้มาหันหมาบอกเดี๋ยวสิต้อง แป๊บโอ้โหปาดหน้ากันแต่ละคนนี่เหลือเกิน ก็รบกวนทุกคนนะฮะอย่ามาชนคนอย่างผมเลยนะคนอย่างผมมันไม่มีอะไรให้ชนหรอก มีคนแรงน้อย ใช่แรงน้อยอะจริงแรงไม่มีเลย ข้อหาเป็นคนสตรีมหน้าเหมือนไฟที่สุด นะ พี่ เป็นปัญ บี หา เพื่อนน้ำมันบอกว่าพี่บีน่ารักมันบอกว่าขอจีบหน่อย ขอเยหน่อยใจเย็นพี่ จีบโอ้ย อ๋อนึกว่าขอเยล ขอเยลหัวล่วงเลยมีเดินขอเยลมาเนี่ยอะไรกันเนี่ย อะไรวะใครพูดไหน นั่นน่ะสิ เพื่อนน้ำมันเป็นผู้ชายพี่จะให้มันจีบไหม ใครวะ เอ้าบีพูดตรงๆเลยนั่นไง ก็ตรงเลยพี่มีผลแล้ว ก็ดี จะโดนเบดโซโดนเทแล้วก็ไปเบดโซเสียใจ เทกระจาดใช่ไหม ไม่เป็นไรแล้วโม่คนอื่นก็ได้พี่วีน้ำหนักเท่าไหร่ขอดาว50บอก ไม่ถึง ตู้ พี่ว่า45เอ้าฮะ 49 เอาเหรอโหศาสตร์ทาย45อะไรเนี่ยแล้วรีบบอกเหลือเกินไม่ให้ร้อยพี่ทายก่อนเลย ปัดโถเอ้ย ต้องบอกไปเลย พี่บีน้ำหนักเท่าไหร่นะ โอเคนะจับกวดเลยกวดเจ้ากวดโอ้ย โอ้ ทำ โห ไมพูดแล้ว คน เจ็บ น่ารักจะตาย เออ
เหมือนประมาณว่าโดนคิดที่ข้อทีเดียวแล้วจอดเลยอะ ชิบหายโดนอันติ ไม่อะพี่ว่าแค่ตีธรรมดาเองนั่นน่ะฮะ ตีธรรมดาแปรพุ่งตายเหอน ติดคีย์ประมาณว่า99999เลยอะ แบบใส่ซับไปสู้กับแครี่อะไรเงี้ย แน่ช่างกล้าลงเล่นนะเราเนี่ย โอ้ทำไมอ่ะขอลอง56ทำไมพวกเกสช่างทายน้ำหนักฉันประมาณนั้นก็ประมาณ19แค่นั้นแหละมัน ผ ก็ มเดาไว้ที่339ครับ ไม่หรอกก็เดาง่ายๆนะอันดับแรกเราจะเดาจากส่วนสูงกันก่อนส่วนสูงกับน้ำหนักนี่แม่งจะพอๆกัน ดีจ้าลุงเป้จ้าคิม เฮ้ยจริงนะส่วนสูงกับน้ำหนักพอๆกัน ใช่ส่วนสูงถ้ามันอะไรนะ158มันจะโอ้โหใครชนแหมชิโฮมาโหด โอ้พี่มีสูงเท่า ไม่ กั มี น แรงไม่มีแรง16ป้าแบบอะไรอ่ะ อย่าสักพักพี่ว่ามีแรงตัน20อ่ะเอ้ยไม่ใช่แรงดิสเตตัสตัน20อ่ะ คือแบบอะไรอ่ะไอเทมแบบปลดล็อกแรง15แรง16อะไรเงี้ยชนแม่งทั้งเซิร์ฟเลย ชูดีมากไอที่ล่วงไปแล้วดีมากบังอาจมาชนพี่ก่อน ไว้เจอกันด่านหน้าน้อง เล่นกับใครอย่ามาเล่นกับไอพี่ตายเลยตายบอกแล้วอย่าพูดมากไอเป้อย่าพูดมาก เฮ้ย52 ปฏิโท โมเต็ ตี ม มันนำหน้าร้องเลยแบบงง นั่นนะสิ ใครสนใจต้มยำไก่บ้างชอบกินกุ้งอ่ะไก่อย่ากินนมแล้วใหญ่นะศึกษามาดิแซลมอน ไม่เชื่อ ไก่อะไรเงี้ย บีมักดอง แบบมาในนี้เล่นกันเยอะเลย ใช่เพราะมันแจกของไง ใช่พี่นั่งปั๊มกันอยู่นี่ไง เฮ้ยพี่ไปออนว่ะ เฮ้ยขอพ่อได้ปะ ขอ แบบ อะไรขอพ่ออะไรว้าฮ่า โอ้ยแม่งเฟซค้างอีฉัด อ้าว แม่ง อะไรเนี่ย เฟซ มึ ค้าง งเล่นก็ไปทำให้มันอวบหรือให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ เนาะ ฟวย อืมก็ดีเป็นสิ่งที่ดี เฮ้ยเล่นเสร็จแล้วกินเสร็จพอดี ดีครับเนาะดีครับที่หนึ่งไม่เบา ใช่ที่หนึ่ ก็ งหนัก แสดงว่าน้ำหนักเยอะ ใช่เย้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้ดิเฮ้ยเอาล่วงเลยมัวแต่คุยโม้อะไรนักหนาเนี่ย ทำไมรู้สึก มันจะแจกอะไรด่านใหม่ก็อะไรจะว่าไงดี ปริศนา มันต้องเล่นให้ครบ50รอบอะเนาะ2ด่านเลยด่านละ50รอบด่านละ50รอบก็จะได้ มันมี 5 กล่อง มันมีโอกาสดรอปด้วย ก็มันยากไงก็เนี่ยเล่นมาตั้งกี่รอบวะเนี่ย เล่นมาตั้งเกิน50แม่งยังไม่ดรอปสัก เกือบ100รอบวะเนี่ย เฮ้ย 200ซับตั้งนานแล้วนะจ๊ะ 500ซับแสกแจกวัตถุแสกวัตถุก็มา แจกอยู่แล้ว เฮ้ยทีแม่ตายนี้ ยังไม่แตกตายด้วยเอาเล่นอะไรวะเนี่ย ไม่โทรศัพท์ร่วงไง โทรศัพท์ร่วงไม่ใช่โทรศัพท์เราใช่ไหม โทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์หนูไม่ใช่โทรศัพท์คนแน่นอนเลย เสียงกระทิบเบาๆจากคำพูดหนูไอ้ ก็ดี เล่นตัวอื่นบ้างดีว่าเล่นแต่ตัวเนี้ยน่าเบื่อเห็นเขามีกินนารีก็ พี่ อยากเล่ เป้ น ว่า น้องอยากฟังพี่เป้แนะนำตัว แนะนำตัวแป๊บนึงเรานี่มีปัญหาอะไรกับพี่วะเนี่ยทำไมอยากฟังพี่แนะนำตัวจังเลยนะก็สำห ก็ รับ พี่พูดเร็วไง ก็พี่พูดเร็วไงพี่ไม่ได้พูดเร็วพี่ก็พูดธรรมดา งั้นมันต้องแนะนำตัวแหละ โอเคนั้นแนะนำตัวเลยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้จักชื่อผมนะหรือคนที่ยังไม่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะอธิบายยังไงดีก็ผมชื่อเป้นะครับชื่อเดียวกับช anel นี้ก็คือเป้ไปนะชื่อแต่ผมคือเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะส่วนชื่อที่จะให้ผมให้คุณเรียกผมนั่นก็คือปอเป้ปฏิรับปฏิรูปกุ๊บกิ๊บปฏิริบกุ๊บกับนะครับผมถ้าเรียกกันไม่ได้แค่นี้ก็ช่วยเป็นนอนตะแคงมุมทะแยงติดกระแพงเอามีดแทงไม่เข้าแรงอย่ามันแดงนะจ๊ะอย่าลืมเอาปูเสือกันด้วยล่ะเดี๋ยวมันเปื้อนพื้นหมด เอาใครส่งล่ะโอ้ย แล้วก็เขียนข้อความในพื้นว่าพี่เป้เป็นคนบอกให้ท กับเรา ขอเป็นเพื่อนแป๊บเฮ้ยเอาใครให้ไปอะ ำ ใครให้ ไม่
อันนั้นลุงโชวอนพี่ ก็ใช่ใครให้ไปไอดีพี่ ผมนั่นแหละ เอาเหรอโอเคนี่พี่ตกใจเลย ก็ขอสวัสดีนะฮะผมท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายนะขณะนี้คุณได้อยู่ในช่วงรายการปอเป้เรดิโอกล้าโทรก็โทรเข้ามานะจ๊ะซึ่งรายการนี้ก็รวมเหล่าความไร้สาระเข้ามาอยู่ในรายการนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดเหลือเกิน 18 บวกก็มีเช่นกันไม่ต้องห่วง เฮือกดผิดเลยไหมเองบอก18บวกกันกดชิปเฉยเลย ไอ18 บวกที่ว่านี่ใช้ของพี่บีใช่ไหม ใช่ใช้ของพี่บีคนเดียวเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลุงครับแป๊บหนึ่งนะของผมขอเล่นก่อนวัชชาถ้าคุณลุงต้องการแรปเปอร์เดี๋ยวผมไปเป็นแรปเปอร์ให้ก็ได้นะอยากทำ MV อะไรก็บอกผมแล้วกันนะส่วนฟรีแลนนิ่งตอนนี้ร่างกายไม่ค่อยดีนะ นะจ๊ะฮ่าฮิด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมเสียงเงียบกันหมดเลยฟังเวงยังมันฟังเวงมากจริงๆนะเนี่ยแล้วมันมีซาวด์เอฟเฟกต์ตลอดเลยว่ะเฮ้ย ก็ว่าทำไมความเร็วมันช้าๆที่แท้ไม่มีความเร็ว16นี่เองเย่วัดเดี๋ยวฟังเร็วชิบหายผมอยากให้พี่เล่นยูกิไปเล่นยูกิเลย เล่นยูกิพี่เหรอโอเคเดี๋ยวพี่เล่นยูกิให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับคนอยากดูก็ได้ยูกิอยู่ไหนวะยูกิกับคุโระนี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะ ยูกิเป็นพี่ ตอบกันโคตรไวเลยทีเรื่องพี่ทำไมไม่เห็นมีใครตอบได้เลย เรื่องอะไร อีวีมีก้า เอ้ยถุงมือไหนมันบอกอัตราเลข2บ้างวะมีป่าวะ พี่จะบอกก่อนนะว่าพี่ไม่ได้พูดเร็วนะพี่พูดปกติของพี่นะ พี่เป้ครับ ฮะจ๊ะ ผมจะพูดชื่อพี่เป้ได้ไหมเนี่ยปอเป้ไปเรียนปาไปดูกุ๊กกิ๊บไปดูกุ๊กกั๊บ ก็จะไปยากอะไรนะเห็นไหมเองก็พูดได้นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่คิดชื่อใหม่พรุ่งนี้ก่อน โอ้ยอยู่พี่ไม่ไหวแล้ว เอาก็นั้นก็เอาไปไหนก็ไปไกลๆดีกว่าดีครับ นี่ความเร็ว16เอ้ยไปแล้วโอ้ ถ้าน้ำพี่เป็นแบบนั้นนี่ลิ้นจะพันมากเลย อยากเห็นน้ำพูดมากเลยอะน้ำลองพูดให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม พี่เป้ครับคุณลุงเขาจะเข้าห้องเหรอ แกล้งเด็กไง คุณลุงเขาจะเข้าห้องท็อป คุณลุงแล้วก็ไม่บอก ใครเหรอ อ๋อ เขาไม่ได้แกล้งเด็กเขาแค่อยากให้เด็กฝึก แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอ ลิ้นพันพอดี แล้ว ผมไม่ทันหรอกนะ นั่นเดี๋ยวผมเปิดห้องให้เข้าแล้วกันเนาะ อ้าวผมตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พี่ตายเพราะว่าเปิดให้คุณลุงนี่แหละ คุณลุงนี่เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมากทุกคนก็พูดว่าเฮ้ยลุงอะไรพี่ลุงอะไรลุงตู่ใช่ไหมนั่นแหละครับฉันเดาพี่เป้บินแน่นอนพี่เป้ครับ มันน่าจะบินตั้งแต่ที่พี่เข้าท้องมาแล้วนะ น่าจะ พี่เป้ ตั้งแต่อย่างนั้นแหละ พี่เป้ครับ ว่า ฉันเอาพี่อยากบินไหมพี่ แชนแนลพี่เพิ่ง200นะจ๊ะอย่าเพิ่งรีบบินเลย อยาก นะ บิน เอาสัก1,000ก่อนก็ได้อะสัก10,000ซับอะเราค่อยว่ากัน แล้วก็บินเลยใช่ไหมพี่ บินเลย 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 โดนรีพอร์ตแม่ จะดีมาก พูดเรื่องการเมืองเลยพี่ การเมืองไม่รู้แต่การกินนี่พี่อิ่มท้องเลยล่ะ กินอะไร ฮะขนมนมเนย เลย ขอสวัสดีครับผม ขอก สวัสดี รา ครับ บขอบคุณที่ได้รับไออุ่น วัดเดอร์ฟัง นะฮะ คุณ ก็ ลุง คุณลุงครับถ้าห้องนี้เสียงดังไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม ก็พี่นะจริงนะ นั่นน่ะสิคงจะมีพี่คนเดียวแหละ มั้ง มั้งมีมั้งด้วย ยัง ต้องมี มีมั้งอีกดังแล้วไม่ต้องมั้ง แหมบอกแล้วอย่ามีดมาแทงพี่เลย พี่ยังไม่ได้ออกเกาะอะไรมันเลย ปีกใจปีกเยอะเกิน ลงก็ถามหาเจ๊ฟุกอ่ะ เอาเงียบกันหมดเลย อะไรเรา เหงาเงียบกันหมดเลย หนาวให้ฟังเลยดิ ฮะอะไรนะ พี่เป้ร้องสดหน้าหนาวให้ผมฟังเลยดิ สวนแล้วหนาวขึ้นไงปะ
มันคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงมันขึ้นไงขึ้นให้พี่หน่อยสักท่อนหนึ่งอะท่อนหนึ่งพี่จำไม่ได้ ใช่ผมก็จำไม่ได้เป็นไงส่วนหน้าหนาวเพราะว่าผม มันคือเพลงพี่บี ใช่ใช่มันคือเพลงนะจ๊ะน้องบี เพลงอะไรอะ ก็โสดหน้าหนาวชื่อเพลง เพลงอะไรวะไม่รู้ไม่เคยฟัง มัน ฟั ก็ ง ว่า แต่ ชื่อหน้า สาม หนาว คน ที่แล้วแล้วกันผมขึ้นไม่ได้หรอกพี่ผมรู้ว่าพี่เป็นคนที่ พี่ลืมอะไรวะโสดหน้าหนาวอยู่ตัวคนเดียวช่างเปลี่ยวใจเงารับไออุ่นแดดยามเช้าโอ้ยโอ้โหหัวใครวะเนี่ยเฮ้ยร้องจบเพลงกันได้รีบวะ นี่ตกไปได้ในเที่ยง1 ตัน ลืมเลยร้องอะไรต่อวะโสดหน้าหนาวช่างเดียวได้และอ้างว้าง เบียใจอ่ะ ไม่รู้ เบียใจครับเบียใจ เฮ้ยชู รับไอ้ ก็ฉันอยู่นี่ครับอาเจอยู่ครับเจอยู่ครับเจอยู่ครับผมเนาะแต่ว่า เจ๊อยู่เหรอ อยู่แต่ไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ในท็อกอยู่ในสตรีม อยู่ในสตรีมเจ๊ดูอยู่ในสตรีมฮะ อ๋อ คุณลุง เจ๊อยู่ในสตรีม คุณลุงมีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับผม คุณลุงครับคุณลุงคุยกับเจ๊ในสตรีมนะคุณลุงครับ คุณลุงไปพิมพ์ในสตรีมผมได้เลยครับผม พี่เป้ครับทำเสียงสูงให้ผมดูหน่อย สูง กลาง กลาง ต่ พี่ลงเอี่ยวว่ะโทษทีหนู ใครทำอ่ะเมื่อกี้ใครท ฮะ อีก6 รอบ ไม่รู้สินะ ไม่ใช่พี่แน่นอน ำโอเคเมื่อกี้คนน่ากลัวเลย อ้าว ไปกินเหล้าอ่ะพี่เป้ นั่นน่ะสิเหลือกี่รอบอ่ะ มันเลย6 รอบ ก็เหลืออ้าวทำไมเราเหลือ6 รอบวะพี่เหลือต้องพี่ได้37 รอบเองเหลือกี่รอบเนี่ย13 รอบ ก็หนูเล่นมาก่อนแล้วอ่ะหนูเล่น เหรอ เอาสถิติก่อนแล้วอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเป็นระทึกอย่างนี้ 20 รอบ ผมเลย20 รอบพี่ ได้50 วีโคตรแบบเขิน เขิน อย่าปั๊มอ่ะได้เร็ว ทำไมต้องขินด้วยครับ เอาไงดี พี่บีครับทำไมต้องเขินด้วยครับ แต่เขิน ปั๊มดีกว่าป่ะจะได้จบไปเล่นด้านอื่นกันเถอะหรือไงเอ่ย ปั๊มเลย ปั๊มเลยใช่ไหมนั้น ทีมแป๊บ เอารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกัน ลุงทำอะไรเนี่ยลุง อะไร ดู อะไร พี่เป้ ฮ่า พี่เป้ดูในกลุ่มของลุงโชว์บอลดิ คุณลุงครับคุณลุงทำอะไรฮะมีคราบดอกกุหลาบด้วยระวังบาดปากนะฮะอ๋อ อ้ามก๊อปไปใส่เท ผมได้แค่เนี้ยพี่ผมร้องเซเว่นเยียร์เป็นพี่ร้องให้ผมฟังเลยดิ วันทาวซันเซเว่นเยียโอ ปั๊มดิยอมตายดิเฮ้ยคนบอกให้ยอมตายไม่ตายวะ นั่นน่ะสิชัว เออ ชัว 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 เอาตายดิไอ้2 ตัวนั้นน่ะแม่ง เอาพี่ลงอะเหลือเองอะ อีสองตัว เออ อีสองตัว เหลือเองคนเดียวโอเคเรียบร้อย เจ๊พูดเนี่ย คนที่คุยกับพี่คือผี ลุงครับลุงเป็นคนที่เนี่ย เออ ำ กู ผี ตาย ไหน แล้วกูตายแล้วจัดงานศพเลยขอข้าวต้ม ข้าวต้มด้วย เอาก็ต้อง บุฟเฟ่ต์ไหมล่ะจะได้อิ่มๆกัน อะไรนะข้าวต้มแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม เออแบบมินิมิตแบบตักกินเลยตักกิ คิดได้ยังไงเนี่ย ให้หนูก็ทำมันไม่อิ่มต้องแบบสเปเชียลกระ เปลี่ยนชื่อห้อง ข้าว วงเล็บ ต้ม ปั๊มด้วย แต่ก็ส่วนมากก็น่าจะอยู่ในนี้แหละเนาะปั๊มนะจ๊ะปั๊ม พี่เป้ดูกลุ่มลุงเขาดิ แป๊บหนึ่งนะไหนวะหายไปแล้วเงียบไปแล้ว ปั๊มโวยเลยนะโวยตามหลังรู้สึก คุณลุงเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาแล้ว คุณลุงเขาพิมพ์อะไรอ่ะไอแอลสุดท้ายพี่เจฟุกแล้วก็ตามด้วยรูปอะไรพี่ อ๋อก็แค่หน้าตาอ้าปากแล้วก็รูปหัวใจ2 ดวงที่ลูกกระ แล้ว ตา ก็น้ำลายไหล ไหลอยู่ข้างนึงอ่ะข้างขวาป่ะถ้าเรามองจะอยู่ข้างขวาเอ้ย2 ข้างเลย ไม่พี่น้ำลายมันไหลอยู่แล้วแต่ โอ้เต็มปากเลยแป๊บนึงต้องโฟกัสเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเปิดกล่องมันดีไหมอ่ะพี่ก็ยังไม่รู้เนาะว่ากล่องมันดีไหมเดี๋ยวพี่ก็ ดี เดี๋ยว ดี ครบอันเนี้ยครบ50 รอบเอ้ยลืมปั๊ม ไม่พี่ผมไม่ลืมเลยทำไมแต่ละคนในห้องนี้เขาเป็นคนคิดสร้างสรรค์เหลือเกิน ไม่ใช่เนี่ยคนสุดท้ายทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมทำไมทำตัวอย่างนี้ เฮ้ยทำไมเราคงคิดในใจเฮ้ยทำไมคนเทียบตายกันเอ้าขับเขากันไว้ กล่องมันมีไหมอ่ะกล่องอันไหนเอ่ยของด่านนี้เหรอด่านนี้ก็ กล่อ ถ้าง เล่ มัน นมีกล่องปริศนาของเอเดนอ่ะ ของอีเทนอ่ะ มังกร มันจะดรอป เอ้ยลุงครับลุงขายโค้ดมังกรไหมลุงขายมังกรไหม
เอาพิมพ์ในกลุ่มเราก็ได้ฮะลุงฮะ ลุงครับลุงแขกคนมังกรอะคีไหมลุงมีไหมมีคนมังกรอะคีลุง ไม่มี ก็คิดอะไรมากละซื้อยกไอดีลุงเข้าไปเลย ซื้อไอดีไปเลยเป๊ะไปเลย เปลี่ยนชื่อห้องด้วยปั๊มเปลี่ยนชื่อห้องด้วยปั๊มโอเคดีมาก พี่เพิ่งเห็น ตอนแรกอะเขาเขียนปั๊มนะ ตอนนี้เขาเขียนปั๊มโว พี่เพิ่งเห็นจ้ะ พี่ทำไมพี่ ผีได้เริ่มไปมา อย่างงี้ ผีมันอยู่ห้องพี่ด้วยเหรอพี่เป้ นั่นน่ะสิไหนวะเช็คก่อน ตายแล้ว เอาอีกแล้วอย่าเล่นพี่ร้อนสิ ระวังนะใต้โต๊ะใต้ระหว่างขามันอาจจะมีอะไร ระหว่างขาพี่มันก็มีอะไรอยู่แล้วล่ะ รู้เลยอะไร ใช่ไหมนะระหว่างขาพวกเรามันก็มีอะไรอยู่แล้วแล้วเราวิ่งทำไมเนี่ยนั่นน่ะสิ เล่นดอร้องมากเลย เพลินเล่นเพลินเล่นเป็นคนอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยอย่าว่าพี่เลย ไม่ดีไอคนไม่ดี บอกแล้วพี่ไม่ดีพี่มันแค่ดีมาก พูดอย่างนี้มา เฮ้ยเกิดการมีคนเฮ้ยเกิดการมีคนขัดแย้ง เขาส่งของให้ ก็ส่งรูปปั้นหินปลาเอลวาเรียง เจฟุกส่งรูปหัวใจแตกร้าวมานะครับคุณลุงครับผมแล้วทางคุณลุงมีอะไรจะพิมพ์ตอบกับเขาไหมฮะน้ำตาไหลครับ ตอนนี้คุณลุงร้องไห้แล้วนะฮะ คุณลุงร้องไห้แล้ว ลุงโชว์บอลครับลุงโชว์บอลลุงมีโค้ดมังกรนาคีขายไหมลุงโค้ดมังกรนาคีอะลุงมีไหมมีไม่ลุงมีโค้ดมังกรนาคีขายไหมลุง คุณลุงเขาบอกว่าไม่มีอารมณ์ขายตอนนี้ จริงเหรอพี่ แป๊บหนึ่งลืม ก็นานสักนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอเค ได้เห็นคนบินแล้วติดปี เย่คนไทยบินได้ ติดปีกว่าโซฟีพันนามัยของผู้หญิงเย้เราเจอคนไทยบินได้แล้ว เย่อ่านชื่อห้องไหมปลาลาตาตายเอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอาเป็นว่าเรารีบๆโจทย์แล้วไปด่านอื่นกันต่อเถอะ หน่วยน่าเบื่อ ได้ตังมาแล้วก็ ปิดแม่งเลยปิดช่องแม่งไปเลยต้องเข้าแล้วให้เข้าแค่นี้แหละเอาเรื่องกันแค่นี้ อันนี้รูปอะไรวะรู้ป่ะอิโมติคอนนี้มันคืออะไรอ่ะ ลิ้น พอมองแรงพี่มอง มัน แบบ คือลิ้น ลิ้นเหรอแลบลิ้นใช่ไหม เอากด แป๊บหนึ่งพี่ขอรับของก่อน เจฟฟุกแลบลิ้นมาให้ครับผม คุณลุงมีอะไรจะบอกกับเขาไหมครับ พอด่านไหนมากุญแจไม่ออกเลยจ้า ใช่ไม่มีออกเลย ไม่หรอก นี่กดเลยว่านี่กดไหมแม่งไม่เหมือนไป คุณลุงส่งหมีมาแล้วอ้าปากค้างพร้อมกับดึงหน้าตัวเองพร้อมกับเหงื่อออกและตาค้างและอ้าปากด้วยมีฟันด้วยแล้วก็อะไรไม่รู้ โค้ดมังกรนาคีขายไหมลุง ก็บอกเลยว่าคุณลุงไม่มีอารมณ์ขายตอนนี้ เองไม่ฟังพี่ไงเนี่ย ไม่ผมถามว่าลุงมีขายไหมผมไม่ได้ซื้อ ไม่มีอารมณ์บอกโว้ยไม่มีอารมณ์บอกโว้ย โอ้ยไข่ชน ลุงเป้ครับ ฮะ ลุงเป้ครับมี เฮ้ยอ้าวไม่เป็นคนอย่างนี้วะ พี่ไม่มีโค้ดเลยเลย อ้าวเป็นคนอย่างนี้วะอ้าวเป็นคนอย่างนี้วะทำไมวิ่งไปไกลอ่ะนิสัยไม่ดีอีแปลกหมูอีแก่ดำ สวัสดีครับ มันไกลขึ้นนิดเดียวเองนะพี่ไม่ไกลมาก รู้สึกว่าตอนนี้ เย่ เจลบข้อความแล้วก็ส่งอะไรรูปหน้ามาตะแคงข้างด้วยแล้วก็หลับตาปีพร้อมกับ เขาเรียกว่าหน้า อ้าปากปะหน้าอะไรนะ เขาเรียกว่ายิ้มแบบยังไงอ่ะ มันไม่ยิ้มอ่ะ มันยิ้ม มันไม่ยิ้มพี่ดูไงมันก็ไม่ยิ้มอ่ะ อะไรอ่ะ20,000 แบบพันแฮกทำเสียงจากสวรรค์ เสียงมันเงียบมากเลย เห็นเจ๊ฟุ้งส่งมาส่งบ้าง ขนาดนั้นเลยเลย ส่งบ้าง โอ้โหเยอะไปแล้ว จะเยอะไปไหนน่ะเอาอีกแล้วอาร์มทำไมเราทำตัวอย่างนี้เนี่ยโหอย่าอาร์มบิน อาร์มว่าแต่จะขึ้นเครื่องบินสายไหนดีอะอย่าพี่พาบินเลย
มรสุมแอร์ไลน์ไหมมรสุมแอร์ไลน์ มรสุมแอร์ไลน์ซะด้วย ก็ทำให้ตายก็พี่ นี่ ดึงหน้าดิพี่รู้ว่าพี่ แป๊บนึงจะส่งอะไรมาอีกแหม่เอ้ยนี่ เหลือ นี่ กี่รอบเหลือ รู้ กี่ร ไว้ อบ ว่าผมรู้ไว้ว่าพี่เป้เป็นคนที่ดีดึงหน้าเก่งมากไหนพี่เป้ดึงหน้าผมดูดิ ดึง หนูได้ของแล้วนะ ได้แล้ววะ พี่เป้เลยเดี๋ยวกี่รอบ ก็พี่เหลือกี่รอบไปแป๊บนึงอย่าเพิ่งกด ผมเลยอีก14 รอบ อ่า7 รอบพี่43 รอบแล้วเนาะรอก่อน บินแล้วจ้าบินแล้วจ้าใครบินจะ สาม เข้ สิบ ไม่ แล้ ได้ ว ผมแล้วน้องไม่ใช่พี่ซิ ลืมกดอ๋อเหรอลืมกดซะด้วย มาเดี๋ยวรอตาหน้ารอได้ เฮ้ยไอ้บีนินทาพี่เหรอเอาบ้างเอาแบบอาร์มบ้างเอา เฮ้ยทำไมเป็นตัวอย่างสังคมไม่ดีวะ เย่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  พี่ผิดด้วย ใช่ผิด เป็นสังคมที่ไม่ดี เก้า นะ มันเหงาอ่ะ ใครหมาย ผ ถึ ม ง จะ เรา ฆ่าก้าวทิ้งซะ มันเหงา แน่ เปิด ไม่มีอะไรเล่นเลย เอามา พี่ ตอนนี้เปิดแล้วเนาะ พี่เป้ครับพี่ ว่า เป้จะให้เด็กเขาเข้าท้องกันไหมพี่ เอ้าก็ไม่ได้ปิดไว้นี่ เขาบอกไม่เขาบอกเขาไม่ได้ ปิดที่ไหนแล้วไม่ได้ปิดจริง จริง ๆทำไมจะเข้าไม่ได้ ล็อกที่ไหนเนี่ยเช็ค ทำไม ให้ คนมันดูน้อยจังอะ คนมันดูน้อยจังนั่นน่ะสิเนาะ ไปสตรีม ใช่ใช่ ที่ไปสตรีมเปิดของให้พี่ดิวนะทารอส เจ๊ฟุกครับ กล่องเฮนรี่76 กล่อง เอ้ย46 กล่องโคตรเยอะ ไปที่ เปิด ไหน เลยพี่เปิดเลยแอบเปิดเลยพี่แอบจิ๊กเปิดเลยสัก3-4 ไม่ ก ข ล่ อ อง งพี่ดิว อันนี้ของเยเกอร์ห้องเองของใครแอดเพื่อน ไม่นะใครแอดวะไม่รู้ มีอยู่แค่นี้แหละ วัน อ่า นี้ คุณลุงครับว่าไงครับผม เจ๊เขาตอบมาแล้วฮะว่าไงครับผม เย้ฟุกบัตร 1,000 ดูกู อันนี้ 1,000 อันนี้คือจะให้เจ๊เขาหรือว่ายังไงครับ แต่เจ๊เขาก็ต้องผ่านมือพี่เป้ก่อนนะ ไม่ผ่านล็อกเขามีติดต่อกันส่วนตัว อ๋อเหรอ เออ นึกว่าต้องผ่านมือพี่เป้ก่อน ไม่ต้องผ่านมือพี่หรอก ไม่ต้องไปเป็นคนอย่างนี้กัน ไม่รู้ทำตามไอ้อาร์ม เดี๋ยวนำหน้าบ้างเดี๋ยวนำหน้าบ้างเสริมที่ให้กระเด็นเลยออกนอกโลกไปเลย ไพ่เจ๊ฟุก1,000เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไพ่เจ๊ฟุกนี่คืออะไรฮะไพ่เจ๊ฟุก ใครแอดเอ่ยอ๋อน้องน้ ชาแนลเป้ไปชาแนล นะชแนลผม น้ำเอง ไปชแนลที่ไม่มีคนดูเลย เย้ ำสงสาร สอนทั้งเลยเนี่ย บอกแล้ว อาซับสไครต์เพิ่มให้ ว่าแล้ววันเนี้ยว่าจะไม่สตรีมแล้วนะเทลเนี่ยว่าจะไปเอ็กช็อตดันเผลอเข้าเทลมาปั๊มกับเจ๊อยู่ได้ พี่เป้เป็นคนอย่างนี้นี่เอง ใช่ พี่เป้เป็นคนที่โหดร้าย ขอบอกไว้ก่อนเนาะพรุ่งนี้พี่ไปสตรีมเอ็กช็อตนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะว่าเขาจะสตรีมอะไรกันเนี่ย เอ็กช็อตใจนะ เอ็กช็อตแน่นอน แน่ใจนะ เอ็กช็อต แน่ใจนะ เฮ้ยพี่เป้หนูตอนนี้เราขอวิ่งนะ ได้ขอวิ่งมา กับไม่เจ้า EXP ไง มี EXP 200พอดี แล้วสรุปว่าใครจะวิ่งมั่ง สรุป ก็วิ่ง เอาไง กัน เนี่ย ทุกคนน่ะวิ่งกันทุกคนน่ะ เดี๋ยววิ่งไปเลย วิ่งทุกคน ไหนๆก็จะครบแล้วขอยืดเว ไม่คร ลา บไง เอาไปวิ่งกันเลยเนาะ 2 รอบเลย โจ พี่เป้อยู่ไหนพี่เป้พี่เป้อยู่นี่ใช่ไหมได้ โหเฉียดอาร์มอีกแล้วเองนี่ชอบไปทางเดียวกับพี่ป่ะฮะหลังก็เข้าหน้าก็มาเอาทางไหนก่อนเนี่ย ทองกดทองเปิดหน้าก็มาหมด เอ้าตายอ่ะกระโดด เฮ้ยเอาติด ติดจิ๊กซอว์ตายห่า นั่นน่ะสิ จิ๊กซอว์เอง โทรจิ๊กซอว์ก็ได้นะ จิ๊กซอว์น่ากลัวจิ๊กซอว์น่ากลัวเรา จิ๊ก จะ ซอว์ไม่ได้ ฆ่าจิ๊กซอว์ ไม่ได้น่ากลัวหรอกเราน่ากลัวกว่าจิ๊กซอว์อีก โวยอะไรหนูใสๆอย่ามายุ่งกับหนู โหใสอะไรเอ่ยใสหัวไป ใส่จังเลนใส่จังเลน เอาอาร์มเขาตายกันหมดแล้วลงเถอะ เอ้าเดี๋ยว ลงกันหมดสิทำไม ใช่เขาอุตส่าห์ลงกันหมดแล้วอะ มันจะจบแล้วก็ปล่อยมันจบไปเถอะ ใส่วิดีโอ ใช่ทำไมเราทำตัวอย่างนี้นะอาร์มฮะ อยู่ไปก็ลง ใช่ลงเถอะ ลงแล้ว เออ ลงแล้วใจเลยแหละ เขาอุตส่าห์ลงกันหมดเรานี่อะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวตอนแรกตกลงกันว่าจะวิ่งไม่ใช่เหรอตอนแรกตกลงกันว่าจะวิ่งไม่ใช่เหรอพี่ ผมกินเค้ก
ก่อนเดี๋ยวมาดูโอเคครับโอเคเนาะ ก็เกมไม่ได้ดูไปด้วยไม่ได้ ไฮครับครับเจ๊ครับไฮฮะไฮฮะอะไรครับไฮอะไรฮะเจ๊ ในตกลงกันว่าจะวิ่งไง พี่เป้เหลือกี่นาที กี่นาที เหลือกี่นาทีเหลือกี่เวลาเอ้ย เหลือกี่เวลา เหลือกี่เวลาโอ้โห ขนาดนี้เพลาของพี่นั้นเหลือ4 ไทม์ 4 ครั้ง นั่นนะพี่ เจ๊ครับพรุ่งนี้อะไรนะ ผมเหลื พ อ รุ่งนี้ 11ครั้ง ลืมเลยจะพูดอะไรวะเนี่ยพรุ่งนี้เอ็กช็อตกันนะฮะอย่าลืมนะพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมกลับมาตอนไหนเนาะน่าจะประมาณไม่น่าเกินทุ่มมั้งฮะถ้าไม่ติดธุระอะไรมากมาย โอ้ยตาย หรือไม่ก็อาจจะ แม่งทีแม่งพูดผิดยาวเลย หรือไม่ก็อาจจะไม่สตรีม พี่บีครับพี่บี หรืออาจจะไม่สตรีมเนาะแต่ว่าถ้าสตรีมก็สตรีมแป๊บหนึงอ่ะเพราะเอ็กช็อตมันก็ไม่น่าเล่นนานเท่าไหร่นะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าไม่ได้ด่านฟาโลครับถ้าไม่ได้ด่านฟาโลก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะ เฮ้ยฟาโลหนุกนะ เฮ้ยไม่เอาพี่เล่นไฮโลดีกว่าตั้งวงปูเสือนั่งโอเคล้อมเย้ ตำรวจมา เล่นยังไง แป๊บหนึ่งมันค้างเลยแหละตำรวจมาไหนวะมีเสียงตำรวจด้วยมาแล้ว ปี แหม ป๊อปีป๊อปีป๊อ ปิ๊บปออะไรไซเรนสิไม่ใช่ปิ๊บปอนั่นมันเหมือนอะไรสักอย่าง อ๋อโปรเทคตึง แหมรู้ดีเหมือนเคยนั่งนั้นเราเนี่ย เปล่าแถวว่าเขาผ่านบ่อย ใครเข้าใครออก ใครเข้าก้าวเข้ามา ก่อนหน้านี้ก้าวเข้ามาเนี่ย เก้า น่ารักหรือเปล่าแก้มอ้วนๆอย่างนั้น หัวเทามาแต่ไกล จ้วง ทำไมก้าวถึงหัวเทาอะ ล่วง พี่เป้ทำไมก้าวถึงหัวเทาบอกผมมา นั่นน่ะสิทำไมก้าวถึงหัวเทาเกิดอะไรขึ้น หัวห้องครับพี่บีครับสรุปว่าจะปั๊มหรือจะเล่น ก็บอกว่าจะเด็ก ก็เล่นยาวๆเลยก็เหลือแค่ไม่กี่ตาละเล่นเลยยาวๆเลย ลูกจะวัดลูกจะวัดเอาหัวนี้ไปนะ อ่า หนูน้อย ตอนนี้คุณลุงล้มโต๊ะแล้วนะฮะ ล้มโต๊ะอีกแล้ว คือคุณลุงครับรบกวนแค่ล้มโต๊ะอย่างเดียวนะฮะคอมพิวเตอร์ก็ตั้งไว้อย่างเดิมนะครับไม่เอาหน้าจอพังอีกแล้วนะครับผม พี่บีอย่าลีลาดิคนนี้เขารีบ เขาเรียกลีลาดีละท่าเด็ดไอ้น้อง ขอผม ท่าเด็ดเกินไป เอ้ย พี่เป้ผมส่งของไปให้ถูกใจไหม ไม่ถูกใจเลยพี่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยส่งอะไรมาให้พี่นี่เนี่ยอ่ะส่งอะไรมา ผมเหลือ 1,100 แคสไม่รู้ทำอะไร 1,100 แคทส่งอะไรมา แค่ 100 แคท ร้อยแคท อะไรฮะเจ๊ร้องไห้ทำไมฮะเจ๊อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ พี่เป้เหลือกี่รอบ เหลืออีก3 รอบปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3 ผมเลย10 รอบอ่ะพี่ ไปไหนส่งของอะไรมาให้วะขอดูก่อนนะแหม ส่นที่ ตัว ของใช้ บ้าโอ้โหดีใจมาก thank you แหมต้องการของประดับฟาร์มอยู่เลยหนูจ๋า ส่วนของที่ใส่ตัวเองผมก็เอา พี่ปั๊มนะปั๊ม แป๊บหนึงฮะคุณลุงนี่กอดสักกระดูกหักเลยแหละฮะขอเสียงปรบมือด้วยมาเรามาดูพี่เป้ไม่เอาจริงกันดีกว่าเป็นยังไง เราจะต้องเล่นท่าสักนิดหนึ่งนะโจเอา เขาปั๊ม เข้า ฮะว่าอะไร ผมเขาเลยด้วย ทำไมก็ทองเต็ม พี่เป้ปั๊ม รอตาได้ ปั๊มเหรอ ใช่ไ เออ อ้าวแล้วก็ไม่บอกเจ๊ฟุกส่งรูปหัวใจมาหลายสีเลยฮะคุณลุงครับเจ๊ฟุกส่งรูปหัวใจมาหลายสีเลยฮะน่าจะแทบครบทุกสีเลยฮะ มาเป็น7 สีเลย yes ด้วยนะฮะมี yes ด้วยนะฮะแหม มาเลย2 รอบเร็วโอ้โหใกล้เร็ว เย่ ใกล้เร็ว ไม่กล้ารอบ เหมือนดีใจอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะถ้าจบก็คือพี่จบสตรีมพอดีอ่ะบอกเลย ไม่ ไม่ได้ไงเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนใช่เปิดกล่องก่อน จบวัน3 ทุ่มอีกแล้วเหรออีก2 รอบ3 ทุ่มอีกแล้วเหรอเองนี่เล่นพี่3 ทุ่มอีกแล้วเหรอ เลิก3 ทุ่ม คุณลุงครับเจ๊ฟุกส่งจุ๊บมาให้ด้วยฮะ อ๋อโอ้โหเอางี้จริงๆเหรอเนี่ยคือใช้วิธีอื่นไม่ได้เหรอ คือ พูดถึงก็มีมันดูดี ทำไมไม่ไปคุยกันครับผม พี่ผมส่ง ID ทางเพจแล้วนะครับโอเคครับเนาะโอเคเนาะที่ว่าจะให้พี่เปิดกล่องให้ใช่ป่ะเดี๋ยวโอเคจัดไปเนาะเดี๋ยวอ่ะถ้าจะให้พี่เปิดกล่องเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่รีวิวเปิดกล่องให้เลยแล้วกันดีไหมวะเดี๋ยวพี่ขอเช็คตารางก่อนแล้วกันนะตารางเรียนพี่นะนั่นสิลืมอีกแล้ว แค
การทำไมเป็นคนสังคมไม่ต้องการแย่ ทำไมทำกับพี่กันอย่างนี้ สังคมไม่ต้องการ โอเคนะเดี๋ยวพี่เปิดกล่องให้ แย่ เปิดกล่องโชว์ด้วยเดี๋ยวพี่เปิดของพี่เนี่ยแหละรออีกรอบนึงเดี๋ยวพี่เปิดกล่องโชว์ ผมส่งแหวนเวลสองไฟฟ้าแหละ อะไรนะเสาไฟฟ้า แหวนเวลสอง ตกใจนึกเสาไฟฟ้า งงเลยแบบแขกขี้หูแป๊บ พี่เป้แหวนเวลอะไรอ่ะดูดิ แหวนเวล1อยู่เลย โอ้สงสารจังเลย แน่ ตัวนี้แหวนเวลอะไรเนี่ยอยากดู โอ้ thank you มากแหวนเวล นี่ 2 ไงคู่โดนแบนพี่นั่นอะอะไร อ่ะ อะ ส่งมาอีกเอาปีกไป เอาแหวนเวล3ด้วยแหวนเวล3ด้วยแหวนเวล3ด้วย ไม่พอเหลือ500แคส ฮือไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะแป๊บหนึ่งเนาะ พี่เป้เร็วๆ เปิดกล่องปริศนา5 กล่องเหรอโอเคได้ เหลืออีก1 รอบเนี่ยเร็วเหลืออีก1 รอบเนี่ย แป๊บหนึ่งคือแชทเฟซพี่เด้งมา อะไรครับคุณลุงทำไมคุณลุงไม่ไปคุยกันเองล่ะครับ ทำไมต้องใช้ผมเป็นสื่อกลาง ส่วนกลาง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กล่องปริศนา5 กล่องแล้วก็กล่องโลมาด้วยโอเคได้เดี๋ยวพี่เปิดให้เนาะตามคำขอมา เดี๋ยวมันต่างจากเดิมตรงไหนทำไมต้องถือเรื่องมันต่างจากเดิมตรงไหนวะเนี่ยอะไรอย่างไม่ต่างจากเดิมเลยนะคิดว่ามันที่เขาไม่ต่างจากเดิมนะ แล้วทำไมเจ๊ลบข้อความครับทำไมเจ๊ลบข้อความฮะเตรียมล็อตใหม่ใช่ไหมฮะเตรียมพิมพ์ล็อตใหม่แน่นอนเลยอย่างนี้ลบข้อความออกแล้วทำไมเฟซเด้งจังวะเนี่ย เฮ้ย ปัตติโถ เฮ้ยขอพ่อดีกว่าขออะไรพ่อดีบอกขอมังกรได้ไหม ขอแจกเหรอฮะ ขอ ครบละ ขอให้ตัวเอง ขอให้ตัวเองเอามาปั๊มใส่ไอดีตัวเองซะงั้น เออ โอเคครบแล้ว ปาเปิดกล่องอย่าเปิดกล่องมากเลยคุณ งอนคุณลุงครับเจ๊บอกงอนครับผมคุณลุงก็อย่าลืมไปง้อเขานะฮะเอาเป็นว่าก็มานั่งเปิดกล่องกันดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา การนาฬิกาให้มันมากมาย ไม่ครบเลย ก็พี่ครบแล้วอะ ทำไมอะพี่ครบแล้ว โอ้โหมาเป็นโอ้โห ไหนดูสิส่งอะไรมาส่งปีกมาโอเค thank you มากโอเค ที่สุดก็หมดแล้ว ก็ตอนนี้กล่องที่มีนะครับก็จะมีเป็นกล่องปริศนาระดับพิเศษ2 กล่องเนาะเอ้ยไม่ใช่2 กล่อง10 กล่องกล่องปริศนาระดับพิเศษทั้ง2 10 กล่อง พี่เป้ จ๋า น้ำจะอันซับพี่ ทำไมเอ่ยเกิดอะไรขึ้น ดีแล้วดี พี่โดน เขาได้แล้ว เราเล่น อาร์มใช้ให้พูด อาร์มใช้พูดแป๊บนึงอาร์มเอ็งจังกล้ามาก เอ็งบังอาจมากนะเอ็งเนี่ย ข้าวมัน เราคิดว่าพี่ต้องสนอง ฮะอะไรเอ่ยอันดับแรกฮ่า ไม่มีเวลาพี่ก็แค่เปลือกหอย เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย ไงเดี๋ยวพี่ด อ่ะเล่น ำ ก็เล่น พร้อมหรืออะไรเนี่ย มาเล่นในเทม1มา พร้อมใช่ไหมได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ เล่นกากันเถอะ ไม่เอา เทมเล่นก่อนวิ่งเนี่ยไอเทมเราอยากลองอยากลอง ส่วน พี่เป้ต้องทำตามใจพี่บี ใช่ ไม่งั้นจะอันซับหมด จ้ะ นี่เลย จ้ะโอเคจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ เลยทำตามใจ เขาเรียกว่าทำดี ทำไมต้องมีคนแบบอะไรเสียงมันจะหายไปเฉพาะตอนเธอพูดเลย จะไปรู้ เสี เลย ย งก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทำไมน้ำเป็นคนยังดีอย่างนี้ดีเกิ อ๋ นไป อน้ำเขาเป็นคนใจดีน่ารักสดใสวิ่งอะไรทุกอย่าง ดีเกินไป เป็นตัวปลอมเหรือพี่ดำ ไม่ดีเกินนะพี่เขาเป็นคนที่ โอ้โหคุณลุงนี่ดวงดีเหลือเกินนะฮะ ผม เปิดสุ่มได้ S ซะด้วยอามคุณลุงก็เปิดสุ่มได้ S อ่ะได้แมวเหมียว S แล้วอ่ะ พี่ลองเปิดดิ ซึ่งการ์ดตอนนี้เราก็มีอยู่1 ใบนะจ๊ะเราก็จะมาเปิดใช้กันเลยนะดวงแค่นี้แหละ ดวงพี่ไม่ดีจัดไปสักทีแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง ดวงดี จัดอะไร ปั๊บหินลดเวลา ซึ่งลบ โคตรดีเลยของดีที่ไหน เปิดกล่องก่อนเปิดกล่องเล่นก่อน ไม่ยอมพี่ดำ ขอเปิดกล่องเล่นก่อน เจ้าถึงลง กล่องปริศนาระดับพิเศษมาเลย ซึ่ง
เราก็จะใส่แต่งตัวสไตล์คุณลุงนะฮะซึ่ง ตายคุณลุง เห็นเขาบอกว่าคุณลุงเขาจะใส่หนวดนั่นเองนะกางเกงสี โอ้ ฟ้าเห พี่ รอ เป้ครับอย่าลืมนะคุณลุงเดี๋ยวเขาบอกว่าให้โยนเมาส์ทิ้งก่อนให้ปาเมาส์ก่อนแล้วค่อยแล้วจะของดีเลยพี่ ใช่ปาเมาส์ก่อนแป๊บนึงหาเมาส์ใหม่หาเมาส์เก่าก่อนไม่ใช่เอาอันปัจจุบันอะไปไหนวะเมาส์ไปไหนวะเมาส์ไปไหนวะเอ้ยล่วงเจอเมาส์ละ But I'm not a smoking not a bad scene นะฮะสำหรับเมาส์นะครับก็จะเป็นเมาส์รุ่นอะไรสักอย่างนะ TF 128นะจ๊ะเป็นมีไฟเหมือนกัน 128 โอ้โห พอดีตัวนี้มันกากและกังก็จะพังคามือตอนนี้แหละ ต้องปาเมาส์ทิ้งก่อน จะปาเมาส์ทิ้งโชว์เลยนะฮะตามคำขอของคุณไหนนะ เจฟุก อ๋อเจฟุกใช่ไหมไม่มีกางเกงสีน้ำเงินใส่อะสีฟ้าใส่อะ เจฟุกเลยผมบอกว่าไปขอตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ปั๊มแล้วเหรอ ไม่ หินวิญญาณชั่วร้ายโอ้โหแหมคุณลุงนี่จัดเต็มนะฮะ แต่แกจะได้ หินวิญญาณโบราณชั่วร้ายทุกคนก็มีนะพี่ลุงชมครับ ไม่ใช่ดูสเตตัสซะก่อนนะ แล้วลุงไม่ยอมให้ ดูสเตตัสซะก่อนเองเห็นสเตตัสไหมอะ 15เห็นอยู่พี่ 15 โอ้โหโคตรโหด ซึ่งควบคุมก็ไม่ค่อยมีคนใช้เนาะเอ้านี่ไงลืมไปมีกล่องโอลิมโพสอยู่10 กล่อง วันนี้เป็นวันดวงดีกว่าผมวันได้ของบ้วงอย่างนั้นเลยดี เนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็มาจัดสักหน่อยไปไหนวะอ๋อบัตรลืมไปบัตรใช้ไปแล้ว ผมพูดคำว่าลุงโชวอน3 ครั้งได้เลย ลุงโชวอน อันดับแรกเราก็จะมาเปิดกล่องนี้นะกล่องสมบัติปริศนาระดับพิเศษ2นะจ๊ะก็ของในนี้ก็จะมีเป็นเหรียญทองเอเดน ผมข เซ อ ต ให้ ไว้ พี่ อาร์ ได้ กอน ขยะ ไว้อาร์กอนเลิกเล่น ไว้ แป๊บ อาร์กอนพี่ อะไรครับอะไรฮะอันนั้นไม่ได้เข้าครับอันนี้เป็นตัวผมเนาะซึ่งเดี๋ยวรหัสนั้นเดี๋ยวผมปั๊มให้อยู่แล้วเสาร์อาทิตย์เนาะแป๊บเดียวผมปั๊มแป๊บเดียวเองฮะ ใครไม่ตกผมก็ไม่ตก แล้วก็มีอะไรเนี่ยเซตเยลลี่พุดดิ้งเหรอแล้วก็แพ็กเกจไอเทมยูนิค ตกละ 7 ชนิดมีระยะเวลาไอเทมสิ้นเปลืองอื่นๆด้วยทำไมมันต้องขึ้นคำว่าสิ้นเปลือง ไม่พี่คือคนอื่นทุกคนเขาพูดว่าลุงโชวอน3 ครั้งได้ของดีไง อ๋อลุงเชวอนโชวอนจะบอกจะเรียกทำไม ซึ่งจัดมาแล้วนะฮะเหรียญเอเดน1 ชิ้น บอกแล้วได้ของดีจริงด้วย ก็ล่ะ นั่นไงประสานเสียงกับพี่เลยเกิน พวกเอง นั้นเราจะมาลองดูกันนะฮะ นั่นไงเรียกอะไร เปล่าครับมันบอกว่าถ้าเรียกชื่อลุงแล้วก็จะโชคดีฮะ จะได้ของดี นั้นผมเอาใหม่บ้าง เจฟุก เย่ด้วยน่ะโอ้โหดีกว่าของลุงอีกของลุงได้เหรียญ1 อันของเจฟุกได้เหรียญตั้ง3 อันดีกว่าของลุงเยอะฮะ โอ้โห ก็เป็นเจฟุกก็แหละ เนี่ยเอาต่อเอาอะไรดี เอาเราต้องแอดมินเราเนี่ยอยู่ด้วยกันบีเฮ้ยบีได้เกียรติยศของไว้อาร์กอนว่ะ พี่เป้ซึ่งถ้าบันคออาร์กอนพี่ก็มีแล้ว พี่ ฮะ ไม่มันเป็นอาร์กอนที่แบบไว้ตี เฮ้ย อืม เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นผม แต่ แจ๊ ถื ด อ เหลือ ว่าก เป็น ว่ะ ดีแล้วสำหรับมือใหม่อะไรเงี้ยมาตีแรงอยู่ พี่เป้ผมรู้แล้วพี่เป้ อ๋อใช่เอาไว้ตี แล้วก็เอาลุงโชวอนกับเจฟุกมาผสม พี่เป้ ลุงเชวอนกับเจฟุกลุงเชวอนกับเจฟุกโย่1 เหรียญ น้ำเรียกอ่ะ ซึ่งลมมากว่าอะไรเอ่ย ซับพี่หายอ่ะ กี่ซับเอ่ย ไม่รู้แต่หาย โอ้โหลุงโชวอน โอ้โหคุณลุงครับ คุณลุง500 กว่ากล่องนี่คุณลุงอะไรเนี่ยทำไมต้องเอามาอวดพวกผมด้วย ลำบากไปหน่อย คุณก็สีคุณลุงเอาคุณ ทำไมคุณลุง เฮ้ยผมมีแจ๊ดเหลืองว่ะเฮ้ย คุณลุงก็อย่าเอามาอวดผมเลยผมอิจฉามาแล้วก็จะจบแล้วมาอะไรแต่ดี ผมได้แจ๊ดเหลืองแล้วเว้ย ซึ่งต่อไปบีแล้วบีได้ผ้าพันคอไหม แจ๊ด เรา เหลืองขึ้นมา เอาใหม่ ต่อไปก็น้ำ อ้าวแล้วผมว่า น้ำไปหน้ากากไว้อากอน เดี๋ยว เรียกทำไม เปล่าคือจะสุ่มของต่อมาก็อ้ามกากอ้าม โอ้โห 3ได้เหรียญต้อง3 อันนะโห
เฮ้ยเหรียญดีนะเหรียญดีเก็บไว้อะ ตอนนี้มี8เหรียญแล้ว แล้วก็ต่อชื่อใครดี อ้าวไม่เป็นไร เอาเก้าเอาเก้าเอาเก้าตา ซึ่งอยู่แล้ว2เหรียญสุดท้ายต้องชื่อพี่ เป้เป้ 9 เข้าไป9 ค้อนตีบวก5 ครั้ง1 อันไม่ดีอ่ะคือพี่ไม่ได้จะตีบวก คือลาก่อน9โชคดี บินไปเลย เดี๋ยว แต่แบบคุณลุงส่งรูปอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยโอ้โหแม็กด้วย เป้เป้ อันนี้มันกดรับไงอะไรอ่ะมันคืออะไร ลูชวอนเอามาทำไมว่าสัตว์เลี้ยง ว่าอะไรเมื่อกี้ใครเรียกพี่วะ หลังพี่อาร์มมีของเทพของผมเนี่ย เมื่อกี้ใครเรียกพี่นะ เฮ้ยแต่ เอา รู้ มา สึก ทำไม ว่าว ะเซตพูดอายุ อย่า อะไรวะเซตซิลฟีดป่ะ เมื่อกี้ใครเรียกพี่ป่ะ งอนเว้ยแม่ง โอ้ยอีกแล้วอ่ะ ทำไมทำไมแอ พี่ ด ปี มิน เงิ ขี้ น งอน ใครอะครั้งนี้อะ เองอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ผมทำอะไรผิดยังไม่รู้เลยเนี่ย พี่ปีบอกน้ำหน่อยพี่ปีเงินใคร เอามาเปิดกล่องต่อไปเลยแล้วกันนะ กล่องต่อไปบีเฮ้ยแพ็กเกจอะไรพูดอะคี1 ชิ้น ไม่ได้เอ็กช็อตเหรอ ตอนแรกก็ว่าจะเล่นเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเล่นแหมได้ของดีด้วยอยากได้มาก มาเล่นเทมหนึ่งกัน เดี๋ยวขอเปิดอีก2 กล่องก่อนแป๊บนึงนะซึ่งกล่องแรกก็ต้อง พูดดักกีดีนะ ไปไหนก็ไปไกลๆดิ้งยี่เย่เฮ้ยโอ้โหถาวรออกเอ้ยเย่โอ้หัวร้อนเอ้ยไม่อยู่หัวร้อนหัวเย็นเอ้ยเย่เป็นไงเอ้ยคว้างคีย์บอร์ดก่อนเปิดตัวเปล่าหรอกคว้างใส่ที่นอนตัวเองเลยแม่งไม่เจ็บ ได้แหละ ได้รองเท้ารองเท้ามังกรเยลลี่30 วันถาวร อ๋อไอ้บาร์บี้ โอ้โห รองเท้ามันคนเยลลี่เลยนะ โคตร นะ กาก ต่อไปเราก็จะคว้างเมาส์นะแป๊บหนึ่งหามุมก่อนเอาละ ต้องได้เหรียญเอเดนอีก3 ไปให้ได้เลยนะ เป้ได้เหรียญเอเดน10 เหรียญนะ ไปบอเป้ไปดิรับไปดิรุปกุ๊บกิ๊บไปดิรุปกุ๊บกับคว้างด้วยและกดด้วย ได้หัวอาร์กอนว่ะ โอ้โห ซึ่งชื่อนี้ไม่น่าลุงแป๊บหนึ่งคุณลุงพิมพ์เลยมา555ด้วย แหม่น่าจะเป็นสีหน้าคุณลุงตอนนี้จริงๆนะ พี่เป้ครับตอนนี้ผมไปสนชื่อสวีทดีมาใช้เล่นนะ เดี๋ยวเขาเปิดเซตพูดอาคีก่อน3 วันโอ้3 วันเหรอมันเอาไปอัพถาวรได้ปะไม่ได้ใช่ปะ ไม่ได้ ใส่เลย ไอ้ แล้ว พว กั ก น นี้มันจะเป็นโค้ด ของผม เฮ้ยเจ๊เหลือกูดีใจแล้ว พี่ผมได้ของซิลฟีดอะพี่ของซิลฟีด นี่ปีพูดตะคีมันจะบอกอัตราเร่ง1 แรง2 GR 50 EAP 150ป้องกันไฟฟ้า30กดนานกดไว15 บวกเยอะอยู่วะ พี่นี่มีความรู้เยอะจังเลยนะ ปลาหลอกใส่อยู่กับตัวน่ะ มันมีอยู่ อ๋อก็นึกว่าความรู้ มานี่มาเล่นกัน ปาเล่ ขอนแต่งตัวแป๊บเอาให้มันเท่ๆหน่อย จะเล่นทันที ห้องเท เนี่ย จุ ชุ ด ด ไอเท นี้ มห พี่ นึ่ง ก็เท่แล้วนะ ห้องชื่ออะไรนะ จุดไอเทมหนึ่ง ไปชาแนล ที่เจ็ดตั้ง จริงแล้ว มันคุ้มไหมนั่นน่ะสิมันคุ้มไหมเนาะ พี่ก็ ที่ เท่ มีเห แล้ว รียญ นะ เอเดนกี่เหรียญ ตอนนี้เหรอเหรียญเอเดนได้มาทั้งหมด8 เหรียญ ไปแลกชุดเอสวีทดีมมันจะบอกอัตราเร่ง2 ถาวรบ้าเอ่ย โอ๊ย โอ้โหดูพี่เกศใส่เซ็ต พี่ถาวรว่าผม อยู่ตรงไหนวะ แล้วมันบอกความ อีเวนต์ปะ ไม่ใช่อันนี้ของเก่าอยู่ไหนวะ มันจะอยู่สเปเชียลแล้วอยู่นั่นปริศนา สเปเชียลปริศนา2อ๋อ มันเป็น นั่นแหละชุดสวีทดีมเอ เฮ้ยผมอยากได้หลัง อั จะ ตรา ไม่ เร่ง ไม่นะ อัตราเร่ง2 EAP 180ถือว่าเยอะเอาไปเวลได้ อันไหนวะ เดียวอันนั้น หน้าสุดท้ายเลยอะ ยกเลย เอนะเอ ทำไม อ๋อมีสโนว์ดอร์ด้วยของพี่เลยที่มีอยู่ เอาเอสวีทดีมดีกว่าสวีทดีมมันบวก ไม่เอาพี่จะเอาอาร์กอนก่อน แล้วค่อยว่ากัน อาโกไม่ดีอา เอา โก เหรอ ไม่ดี นั้นกองมันไว้ตรงนั้นแหละ ใช่หนูพี่ไม่ หัวปีเอโร่30 วันคุณลุงได้มา ไม่บวกอะไรด้วยนะจ๊ะ นี่แต่มันเท่ไหมพี่ผมดูลง ใช่ เดี๋ยวผมอึ้งคำกับที่พี่เป้พูดพี่พูดว่าสโนอะไรนะ สโนว์ดอร์ นั่น ดอนครับดอน ดอน สโนดอนสโนอะไรก็ได้ เรียกได้หมด แน่ห้องไหนน่าลืมละ ใช่ไหมพี่สโนอะไรก็ได้ตัวแล้ว ใช่เลย
ห้องไหน เจอสวีทดีเอง สวีทดีมเอพี่สวีทดีมเอบวกอัตราเร่ง2ดีมาก ไม่เป็นไรพี่เปิดอันนี้ใช้แล้วไงพี่เดี๋ยวพี่ค่อยว่ากัน ห้องไหนนะ ไม่ใช้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ไม่มีชุดดีๆถามว่าอะไร ไอ้พี่อาร์ ใส่ พี่เอาเซ็ตชุดนอนมาจากไหน มันใส่แล้วบวกดีนะ ก็พี่ ชุดสวย ไป เลย แลกมา ไม่ใช่ตอนนี้พี่เปิดไอ้นี่ใช้ไปแล้วไงไอ้ที่ว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้เปิดแล้วลั่นแล้วพี่นี่โคตรไวลั่นแล้ว ห้องชื่อจุดๆไอเทมหนึ่ง อันนี้ที่ได้นี่คือเป็นของถาวรปะ ถาวร ซ่อมแซมอ๋อเดี๋ยว ถาวรเวลาซ่อมแซมอ่ะ มันหมดวันไหนยังไม่รีบหมดมั้งเดี๋ยวรอดูไปก่อนเรื่อย อ๋อหนึ่งชิ้นอยู่ได้ ทำไม 1 เดื พี่ อน ไม่แลกสวีทดีมูสาแนะนำให้ ๆเดี๋ยวแรกโอ้โหของคุณลุงนี่ถาวรครบทุกชิ้นแล้ว คิดว่าเหรียญมันแรงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นน่ะสิ ตกยากนะเหรียญอ่ะ ใช่มันตกยากมาก คุณไม่ยอม แล้วห้องไหนเนี่ยแรกอ่ะแรกจบแรกก็ได้ นี่ยูให้แยก ยูให้แยกให้แยกให้ ไม่ แล แล ก กครับ พี่เป้อย่าลืมเลยถ้าไม่ทำตามพี่ปีจะเกิดอะไร มาเล่นว่าพี่เป้มา อ่ะแรกมาแล้วอ่ะถาวรใช่ไหมอันนี้เป็นถาวรเหรอ ถาวร โอเค เสร็จเลย พี่ปีชื่อห้องจุดๆใช่ไหม แป๊บนึงนะ นับตังค์คุณลุงหน่อยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน เจ๊ฟุกพี่ให้6,000ไหม6,000 ล้าน หน่วย10ร้อยพันหมื่นอ๋อ 100,000,000 ห้องอะไรนะลืมแล้ว 64 ล้านเหรอ ชื่อจุดไอเทมหนึ่ง จุดเทมหนึ่งจุดเทมหนึ่ ระ ง ดับอะไรอะ สูงไม่ก็ปานกลางนี่แหละ อ้าวปานกลางมั้งจุดนี่ไงเจอแล้ว ไหนอะ แล้วก็ อยู่ปานกลาง นี่เราไม่ต้องหาห้องเราตามเป้เดียว เฮ้ยราศีแม่งสวยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอเปิดไอ้นั่นก่อนมันเปิดในห้องได้ไหมเนี่ย อะไรวะจะถ่ายรูป ไหนๆก็ของถาวร แป๊บนึงเดี๋ยวขอออกไปเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนไปเปิดไม่ให้ไปเปลี่ยนไปเปิดอ๋อก็แค่โชค1,7001,701เองครับผม1,701นี่โชคคนหรือโชคอะไรคะเนี่ย1,701 ผมอยากหาแว่นตาใส่บ้างอะเอาแว่นตาเลยนี่นะใส่เป็นวันนี้นะ ได้โดนใช้แว่นพอก็ได้วางไว้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แหมคุณลุงนี่มีชู2 นิ้วด้วยนะฮะ2 นิ้วคนเดียวก็พอว่านี่มา2 คนเลย อ้าวพี่อาร์มออกห้องนะ เห็นไหมชุดมันสวยเห็นไหม พี่เป้ลองพูดว่าเอาโทษทีนะพี่เพิ่งอ่านเนาะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวอะไรนะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักหิวไปหิวมาบีจัด ไปวีเฮียวเดี๋ยววีเฮียวเดี๋ยวดีคิวเดี๋ยวอะไรวะ ไหนหนูลองมากพิมพ์อะไรท้องพี่ขี้เกียจเข้าไปดูเลย น้ำอ นะ ยาก เอ้ยมีคน น้ำอยากเลย ก็ไม่ได้ล็อกห้องอะ อ้าวพี่เป้พี่จะไปใช้รหัสใดเนี่ย อะไรเอ่ย พี่จะไปใช้รหัสใด เดี๋ยวทำไมมีคนเขียนว่าไม่เอา เฮ้ย พูด ห้องสมาชิกเต็ม เดี๋ยวเล่าพี่แบ ไม่ ง น่าออกเลยกู อะไรนะอะไรแบน คือเมื่อกี้มีคนเขียนเทรนเนอร์ FC จุดๆแล้วพี่แล้วถ้าผมพูดแล้วพี่ ไม่เห็น อาจจะไม่โดนแบน พี่ไม่เห็นยังพูดอย่างงี้ดิ แนวพี่มี เอา สิทธิ์ มีคนรู้จักเยเกอร์อีก บอกไม่ใช่เจ้าของรหัสมาเล่นเฉย ทำไมบีทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะ ๆเขาก็เขาให้เล่นอ่ะเขาบอกเล่นหนุกไหมให้เล่นต่อเลยไม่เป็นไร อ๋อก็ มัน ดี เป็นอะไร มาก ที่โคตรฟูปากผมได้เลยนะเถื่อ ในที่สุดก็มีรหัสที่เท่กว่าที่อะไรวะพี่เป้ชื่อ เอาแต่พี่เป้เทพกว่าไหมอ่ะพี่เป้เขาเยอะตันไม่ใช่เหรอ ก็แค่ยศตันเฉยๆทำไมก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรตัวพี่เนี่ยคุณลุงส่งอะไรมาให้ดูดูสิโอ้โหของถาวรออก ผมกำลังเล่นอยู่พี่ใจเย็น 154นี่คืออะไรฮะ154นี่คือรหัสโค้ดป่ะฮะคุณลุงครับนี่คือรหัสโค้ดป่ะฮะ เอาไป 154 โอ้พี่ปีไม่เป็นไรเลยวู้ ก็กันเทียมหนึ่งลอง คา พี่เป้ใส่ชุดอะไรเหรอพี่ใส่ชุดอะไรวะลืมชื่อ ส ชุด วีท DMA สวีทดีมเอ เฮ้ยแดดตามได้เข้ามาในเทรนเนอร์แล้ว โอ้โหล่วงชูเอาค้าง นี่คือกรรมตามสนองโดนขาดอีกแล้ว
เอ้ย ตามสนอง ไอพวกเลยขาด เปิดกล่องอ๋อ หนีไปไหน แหมชุดมันเท่เหลยเกิน พี่เป้มาเล่นหนักขับรถผมเลยดิ อะไรนะ เล่นหนักขับรถผมเลย ได้ยินว่าด่านขับรถพี่ตกใจเลย รู้ว่า ขับรถ เอ้ยเหมือนกันน้ำก็ได้ยินว่าเนี่ยเขา น่ะเห็นปะด่านขับรถทั้งนั้นเลยอาร์ม ไม่ชั่วร้าย ไม่ได้ชั่วร้ายพี่บอกแล้วพี่แค่ เร็วเฉย ทำได้ดีมาก เอ้ย หาพี่ไม่เจอไม่ถึงอะไรฮะในเกมหรือในชีวิตจริงครับ ถ้าในชีวิตจริงวันนี้ผมสอบพละครับ ผมเลยไม่ได้ออกไปหา อุ้ยเสียงดังว่ะ ครับ แต่เราอย่าปิดเสียงนะครับก่อนไม่ได้ยินอะไรเลยวงเล็บไม่ได้สมาธิเกมเลยไม่ได้สมาธิเกมเลยได้สายเกตก็ได้วะแม่งตก2 เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ชนะพี่พี เปล่าหรอกได้ยินเสียงดังครูแบบครูดีปิดท็อกและไว้ ใครนินทาพี่อีกเราอีกแล้วเหรอ นะพูดอะไรไม่ได้ยิน ไปเล่นด้วย เดี๋ยวพี่ก็จบแล้วเนาะถ้าจะมาเล่นด้วยเนี่ยอะไรฮะอะไรครับคุณลุงฮ่าด้วย โอ้โห พี่เป้พวกเรามาเหนือเมฆแต่พวกเราอยู่ใต้เมฆ เนี่ยเมฆมันอยู่สูง เมฆนี้อยู่สูงกว่าเราเยอะ นะเก่งกว่าใช่ไหมเก่งกว่าเดี๋ยวแซงให้ดูใครไม่เก่ง นี่ก้อนเมฆหรือท้องน้ำผา ไม่ถ้าเกิดเธอไปดูแบ็คกราวด์ข้างหลังพี่เห็นเมฆใช่ไหมพวกเราอยู่เหนือเมฆ พี่มังกร อันนี้ครับพี่ดาก้อน ดักก่อน ว่าแต่พี่กรณ์ลงคลิปอะไรครับในเฟซนะฮะ จะเป็นจ่าอะไรอีกอะ จอ โอ้ยฟอร์มเร็ว เฮ้ยอย่าไปใส่ เอาแล้วไงเรา ไอ้ชู้ อุ้ย โอ้โหติดเนิร์ด ภารกิจพิชิตไก่ครับมาภารกิจพิชิตไก่จำไว้ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะล้างท้ายไปพี่วัน พี่เป้บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยเฮือ โอ้ยเป็นน้ำยาแดนรัวๆเลย ไม่พี่เป้ ลาก่อนอาร์ม แล้วพี่เป้บ๊ายบาย โอ้ยพี่เป้แรงเยอะแล้ว ใช่พี่แรงเยอะแล้วเอ้ายิง เพราะฉะนั้นผมจะได้ใช้พี่โป้แรงเฉพาะ ตัวอื่นนะ15ก็มีนะก็ทำไม่ได้ดูเลย อ๋อ ที่สามเราต้องคือแค่เราเอาไว้ดึง ทำไมพี่ต้องเรียนที่สุดท้ายด้วยวะ เฮือปลาเอากบอบด้วย เมื่อขึ้นเดือน6ฝนก็ตกพำ พัมเนี่ยนะ กบมันก็ร้องงึมง นี่แหละสิ่งที่มีคนตามหามานาน ำอะไรเอ่ย ด้วย คุ้วย ได้ที่2เฉยเลยที่2เฉ เอา ยเล ดิ ย เอาดิเกตเทมพอดีอ่ะ ดูโชว์วอนครับ ผมเคยเห็นละไม่ต้องห่วงเจ๊ฟูผมดูแล้ว เอาทำไมรู้สึกว่าใส่ เหรอ เกตเต็มเหมาแม่งเอ้ยใครแม่งแรงน้อยวะหัวร้อนพอดีอีกเดียวหอนี้ อยากดูชุดพี่เป้ อ้าวทำไมพี่บีกลายเป็นที่6ไปแล้วเฉยเลย ก็เกตมันเต็มอ่ะ แต่ที่กลายเป็นที่โหลดนะ เราต้องใช้แรงสุดความไปละ โอเคได้ ชุดพี่ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวพี่เปิด อยา ให้ ก ดู ได้ เนาะ สายเกต การ ใช่ไหม วิเป้ไปก่อนแรงวิเป้เยอะแล้ว สายเกตใช่ไหมได้เดี๋ยว คือถ่ายแล้วกูได้สายแรง อยากเล่นอะไรวะโดดรั้วเหรอโดดรั้วด่านไหน ก็มันจะเป็นด่าน HR นะ HR จะเป็น hardcore เฮซีครับเฮซีครับไม่ใช่ เอาเหรอHC ไม่รู้คล้ายๆ FC พี่ปะนะส่วนชุดพี่ก็นี่แหละที่ได้มา อะไรอะ ได้มาจากการตบมือ ตกใจเครื่องประดับเข้าตัว ก็จะมีสวีทดีมเอนะแล้วก็มีไอเนี่ยพูดอักคีย์มาเฉยๆแต่ไม่ถาว อ ร ย่างไม่บีอยากได้อ่ะ พี่บีไม่ใช่น่ากลัวแล้วเนี่ยหน้าดำเลย มาสายเกตมาแล้ว ไม่เชื่อ ต้องใส่หน้าดำมาด้วย แล้วก็ทำ
เท่ไง มัน เท่ตรงไหน มันดังแบบเล่นดังก็อีก ถ้าใช้ที่ด้านลับว่าไปอย่างแต่นี่พี่ใช้กายดำปึ๊ด เอากายมันลุกไวป่ะทำไมจะเหี่ยวมันไว แล้วทำไมพี่ต้องใส่หน้ากากมันเดินผู้ใหญ่ ทำไมอ่ะความชอบส่วนตัว มันเท่เลย ความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัว เป็นตัว มันเถียงกันอยู่นั่นแหละก็ความชอบส่วนตัวของพี่วี ใช่อาร์มทำไมทำตัวอย่างเงี้ยแล้วพี่จะไม่แม่ ฮะไม่รู้กูเข้าข้ามฝ่ายหญิงก่อน โอ้ ไม่รู้เองพาพี่ลมหลายงานละ เองนี่พาพี่ลมหลายงานละ ดูพี่บีแกนะครับดูพี่แกเล่นโ อย่าซ่าบอกเยเกอร์ด้วย ฮะ พี่แกส่งของไม่ยั้งเลยตอนนี้ โอ้โหผมนี่ตกเพราะพี่บีเลยทีเดียวส่งให้จันมินมา เอ้ยดี อะไร นะ อย่าฆ่าบอกเยเกอร์ด้วยแป๊บนึงเยเกอร์ไม่ได้เล่นเยเกอร์ไม่ได้เล่น คนเล่นไม่ใช่คุณเยเกอร์นะฮะ คือหนูเอง อะไรอย่าข้ามหน้าข้ามตาพี่สิเลยไอเทมเลยไอเทม พี่เป้ ฮะโอ้ยโหดร้ายกับพี่มากใครเองเหรออาร์มเองอีกแล้ววะ กูสัตว์ โอ้ยอีกแล้วใครอีกแล้ว สวัสดีครับพี่เป้ โอ้โหจะซ้ำกันไปถึงไหนเนี่ยพี่นี่คนนะ ไม่พี่เขานึกว่าสิ่งของ สิ่งของที่ไหนดูดิหล่อขนาดนี้ผมเลยยิ้มไม่ออกเลย คุณลุงส่งอะไรมา คุณลุงเปิดได้อะไรเนี่ยมังกรน้ำแข็ง มังกรน้ำ ครับไม่ใช่มังกรแล้วค่ะ มังกรน้ำมังกรน้ เฮ้ยเห็นไหมผมขึ้นที่สาม ำเหมือนว่าคุณลุงนี่จะโชคดีมากเลยนะฮะ โอเค แสดงว่าไม่ใช่มังกรเราใช่ไหมมังกรน้ำใช่ไหม เต้นหนุกปะผมขึ้นที่ มังกรน้ำ พี่เปิดอะไรเอ่ยกล่องเราเหรอหรือกล่องพี่ ตอนนั้นขอไปเล่นกิ้งก่านะ กิ้งก่ากิ้งกือ ว้าว ไอ้มาฮะไหนกันไหนกัน อ้าวน่ะเอ็นมาทีอย่างงี้โดดหนีพี่กันหมดเลย ต้องเต็มแหละได้ด้วย โอเคนั้นเดี๋ยวพี่เปิดกล่องเล่นแล้วล่ะ ผมก็เห็นแล้วพี่ไม่ต้องห่วงอันนี้ผมเห็นแล้ว เดี๋ยวพวกส่งให้ผมดูแล้วเนี่ย มันก็จะมีภาพของไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะไอ้ เกิดการทะเลาะอะไรกันขึ้นเหรอ อลิซ่าอะ เปิดตัวไหนตัวเราเหรอตัวของเราใช่ป่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่เปิดพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ยฮะต้องเปิดวันนี้ด้วยเหรอต้องเปิดวันนี้ด้วยป่ะเนี่ยเดี๋ยวเปิดกล่องพี่ก่อนแล้วกัน กับพี่ฟุ๊กทะเลาะอะไรกันเหรอ 11กล่อง เรื่องของผู้ใหญ่ก็ ครับเปิดกล่องเลยกล่องใครเล่ากล่องพี่ใช่ไหมบอกด้วยว่ากล่องพี่หรือกล่องเราพี่จะได้เข้าถูกไอดี เอาเป็นว่าพี่เปิดกล่องพี่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันนะลืมคุณลุงเขาจะมีการเรียกคุณลุงก็คุณลุงอย่าตกใจนะครับผมแป๊บหนึ่งอะไรออกโอ้โหถุงมืออัศวินเอกถาวรด้วย โอ้ยถุงมือจะไม่ได้เหรอโอ้ย เดี๋ยวของเราเดี๋ยวพี่เปิดให้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่เปิดของพี่ก่อน เกิดการทะเลาะอะไรกันขึ้นเหรอ โอ้ยพี่ทำไมเปิดได้อย่างนั้นน่ะ แป๊บมีส่งมาอีกอะไรอ่ะ พี่เป้ แหม ผู้โชว์วอนเขาเป็นคนที่ดวงดีนะพี่ พี่เป้ ฮะ รู้ไหมว่าอัศวินเอกมันชิ้นละเท่าไหร่ ไม่รู้ 800 เหรอ ชิ้นละ800 แป๊บหนึ่ง เปิ พี่ ดได้นี่ถูกแบบลดควบไปเลยนะ เราถ้าคุณลุงเขาดวงดีตอนนี้เราก็ต้องใช้ชื่อคุณลุงนะฮะตะโกนให้ลั่นวันนี้เลยอ้าวคุณลุงได้แล้วด้วย ให้คนแถวบ้านโกรธจะลุกบวช เอาละเริ่มจากใครก่อนดี เราจะมาเริ่มจากของคุณลุงกันก่อนเลยแล้วกันนะเพราะรอบแรกก็ วอน ลุงโชว์บอล let's go เพราะพี่ฟุ๊กไม่มา สร้อยข้อมือโพไซดอน ครับคุณลุงอย่าตกใจครับคุณลุงอย่าตกใจครับผมคุณลุงอย่าตกใจครับสร้อย7 วันสีน้ำเงินออก2อันเลยอะไรเนี่ย คุณลุงส่งอะไร อ๋อไม่เหมือนกันส่งอันเปล่าๆมาได้โพไซดอนกับเอเมเทอร์เหรอซึ่งมันใส่ช่องไหนวะเครื่องประดับปะข้อมือเหรอ พี่กำไร อ๋อซึ่งกำไรพี่ก็มีของที่มันน่าจะดีกว่ามั้ง ไม่อันนี้มันดีกว่า เหรอที่พี่ใส่อยู่มันไม่ดีเหรอ ไม่ดี ลดระยะหมดระยะเวลาหมดแรง
อะไรพี่วะเนี่ย เล่นไหมเล่นกากกัน เล่นกากกันจ้ะ ผมไม่เล่นนะผมจะเอาของ เหรอเปิดได้จี้สวินเองแล้วเราเนี่ยโหสุดยอดจริงๆนะเอาต่อเราจะใช้ชื่อเดิม ส่งของพื่อน เราจะใช้ชื่อเดิมอีก2 รอบนะคุณลุงครับ ผมขออธิบายกันนะฮะคุณลุงอย่าเพิ่งตกใจนะฮะถ้าผมเรียกชื่อคุณลุงไปนะฮะ คุณลุงอ้าวไม่ใช่สิคุณลุงเชอร์วอนคุณลุงเชอร์วอนคุณลุงเชอร์วอนจัดไป let's go บิลลี่ เอา บิล ไป ลี่ ยัง บัตร ฮะ บัตรทั้งหมด3 ใบ อีกรอบ เอาอีกรอบลุงเชอร์วอนลุงเชอร์วอนลุงเชอร์วอนเย่เย่สิเย่อะไร ทำไมผมถึงได้หาได้นะหาได้นะ สร้อยข้อมือ เฮอร์เมส เอาไปยัง เดี๋ยวเจอพี่เงียบทั้งห้อง มาแล้วมาแล้ว แล้วครับ มาแล้ว จุดให้ด้วย จุดเราเล่นอะไร คุณพี่นี่มาโหดจริง ๆ เลยนะฮะ เอามายังอ่ะ เอาละกองต่อไป ผมสงสัยแล้วแต่ตอน ใส่ ฮ่าฮ่าอะไรครับ คุณลุงมีอะไรครับผม พี่เป้มาเล่นกันอยากฆ่าพี่ พอ เป้ ลุงโชว์วอน แม่มีถ่ายรูปด้วย พอลุงโชว์วอนพี่ออนตับก่อน เอาละก่อนอันนี้อะไรนะ เอาชื่อบีแล้วกันบีตะโกนให้ลั่นข้อมือซีอุสกับบัตรเข้า ไหน โอลิม พี่บี โพ อ ส ยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิ พี่อยู่ไหนอ่ะ อยู่คนละห้องเปล่า นั่นน่ะสิ ไม่คือผมหาพี่บีไม่เจออ่ะ เปิดเถอะจ้า เพราะว่าพี่บีเล่นในดีเทพไม่ใช่เหรอผมหาพี่บี นั่ ไม่ นน่ะ เจ สิ อเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ไปแล้วเพราะเราไม่ได้เป็นเพื่อน อะไรนะต้องสเต็ปของเจ๊ใช่ไหมหยิบเมาส์ก่อน จัดไปก่อนเปิด ใช่ไหมหามนะ สองสามที ต้องหยิบเมาส์ก่อนใช่ไหมคว้าง3 ที แล้วก็ดังปั๊บ หนึ่งทีแล้วแป๊บหนึ่งรอก่อน พี่เดี๋ยวพี่มา สอง มันแจกไอชิ้นส่วนหินวิญญาณโบราณนะพี่ โอ้โจจ้า อ้าวมาเริ่ม 3 ละ กดปั๊บบัตรเข้าโอลิมโพสกับสร้อยข้อมือซีอุส ใส่ในใต้ข้อมืออะดี บัตรเชิญเข้าลิมโพสมันจำเป็นนะพี่ จำเป็นมากเลย คุณลุงครับมีอะไรเหรอฮะคุณลุงฮะ พี่เป้ผมทำได้อย่าง อย่างเดียวนะ โอเค อ่า พี่ ถามอีก2 อย่างได้ไหม เจ๊ฟุกส่งรูปเหงื่อตกมาครับคุณลุงครับ เอ้าลืมเฮ้ยเราลืมชื่อคนนี้ไม่ได้นะเจ๊ฟุก เอ๊ะ บัตร2 ใบกับสร้อยข้อมืออะไรเฮอร์เมสนะส่วนอันต่อไป พี่ ข รู้ อง ไหม ใคร ว่า ดีอะ ผมได้เรียนจากผมเนี่ยไปเรียนมาเว้ยแล้วผมได้คติเลยประจำใจแล้ว ไม่ชื่อเองอะรอบที่แล้วมันก็ ในสิ่งที่เรามีแล้ว ชื่อ ผมมีะไร ชื่อเองที่แล้วก็ลุงอ่ะลุงลิงอ่ะ แล้วพี่ไม่พูดชื่ออื่น พี่อยากได้ของดีๆต้องบอกว่าฮะโอ้โห พี่ไม่พูดชื่อผมไง แป๊บนึงนะพี่จะพูดดีเหรอพี่ว่าพี่ตายนะจะพี่พูดแบบนี้ไปอ่ะเบียงอยู่ไม่ พู เอ่ ด ย ชื่อผมดิพี่รับรองว่าโชคดีแน่นอน เหรอ ดีกับผีนะสิ ก็ดีนะสิบีวะบี ซับพี่เป้หายไปไหนวะเนี่ย เอ้า ปล่อยซับไป ไหนวะเนี่ย นั่นน่ะสิ ถ้าซับเหลือศูนย์ปล่อยไว้ นั่นน่ะสิ ปล่อยเถอะปล่อยวางหน่อยก็ดีนะพี่ อ๋อเปล่าครับเจ๊ผมแค่เรียกว่าผมจะเอามาเปิดกล่องเฉยๆครับเขาบอกตะโกนลั่นๆแล้วจะได้ของดีๆฮะ มันก็แค่เธอมันนะ นั่นสิครับ หรือว่าลุงโชว์วอนคือพี่ฟุกแฮ่ เอาละต่อไปอะไรนะอามเอ้ย เดี๋ยว บัตร 1 ใบบัตรอีก1 ใบบัตร2 ใบ ชื่อผมอาจจะดี 9ได้อะไรเนี่ยสร้อยข้อมืออาเทนา หนัก กับ ดี สร้อยข้อมืออพอลโล ถ้าเกิดไม่มีการ์ดอะไรมันก็ให้ไปอยู่ก่อนเลยพี่เราต้องใช้การ์ดผสม ใช่พี่ใส่ชุดนอนให้มิโฮป่ะชิโฮมาเล่นกัน จะให้ใส่ให้มิโฮเหรออย่าแป๊บนึ เล่น งเนาะ กากกันอาร์มอยู่ห้องไหน สรุปหมายถึงพี่ปะเนี่ย แจกเศษเหรียญนะพี่ไม่ใช่ไอเศษหินวิญญาณโบราณอ่ะ ไหนวะ มีคนน้อยดีก็เลยลองเล่นดูที่ไหนได้มันมีระดับเทพอยู่ในห้อง
แบบคนที่เล่นกาแบบโคตรเก่งข้ามกาเป็น อ๋อเจอแล้วไอหินนั่นใช่ปะไอหินขึ้นเปลืองอ่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นชื่อพี่ใช่ไหมที่ลั่นไว้ตอนแรกและได้ของดี เป๊ะไปเป๊ะไปเป๊ะ นะ ว้าวเป๊ะไปเลยปั๊บไปดูกุ๊กกิ๊บไปดูกับ แป๊บเองแย่งซีนพี่อย่ากูโดดเตะเลยแหมเราฉันกล้าแย่งซีนนะพี่พูดเองไม่ต้องไอ้น้อง ไม่กล้าก็แม่พูด ฮะ แค่ป๊อปเป๊ะไปเลยปั๊บไปดู ก็ถ้าอามไม่กล้าอามจะพูดทำไม นั่นน่ะสิแน่ เป๊ะไปเลยนะ ไหนน้ำลองพูดให้พี่ฟังหน่อยเจ๊ ก็บอกว่าพูดไม่เป็น พูดเดี๋ยวก็เป็น ลิ้นพันพอดี ลิ้นไม่พันหรอก พัน ไม่พัน ทำไมพี่ต้องเสียงด้วยวะรู้สึกว่าเขาแน่มันไส้เล็ก นะเอาไปมาเปิดกันเลยดีกว่าอะไรวะลืมเลยพี่จะพูดอะไรวะเนี่ย ๆเป๊ะไป ดีมากโอเคพอไปไหนก็ไปใกล้ๆได้ยิ่งดี let's go 1 ใบแล้วก็อะไรเนี่ยสร้อยข้อมือดิ แล้วพี่มีกี่กล่อง มาแล้ว แม่พี่เปิดพี่มีกี่กล่อง นี่ไงจุดแล้วเนี่ย นั่งก็อีดิเคยจะละ โอ้ นั่นก็เป๊ะไปเลยปั๊บไปดูไปดูปุ๊บกับหน่อย ต้องพูดเหรอพี่ไม่พูดได้ปะคำนั้นนะพี่ไม่พูดได้ไหมน่ะ ได้ พูด ฮะ ไหนพูดอะไรอ่ะ พี่ไม่พูดได้ปะ เอ้ย แค่ป๊อปเป๊ะไปเลยปั๊บ รักพี่เข้ากาลีน่ารักพี่มังกรเข้ากาลีน่า ไม่ใช่ลากเขากาลิน่าพี่ลากเขาทอก ใช่ ใช่ลากหัวของเขาท้องหมดเลย เอาละ ไม่ นะ ต้องมาปลอบใจหรอกไม่ชอบคนห ว่าแต่ น้าด้านอ่ะหลังมือเป็นหลังตีนเลย มา เนี่ย พี่พรุ่งนี้พี่ไม่มีเรียนหรือยังไงนะฮะนี่ผมก็จะล่วงแล้วนะเนี่ยจะหลับแล้วเนี่ยแล้วว่าแต่คุณลุงเขาไปไหนเนี่ย แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งพี่เป็ด หลบครับผมกองสุดท้ายกองสุดท้ายนะขอมาพี่จัดให้ก็ได้บีสวย แม่งไม่มีสมาธิเล่นเลย อ้าว ต้องพูดว่าพี่บีหล่อ แห่ แห่ แห่มีแห่ด้วย เป็นไงอ่ะ เฮ้ยแล้วเกรดม่วงเองจะใครล่ะไหนอ้าวอยู่ไหนอ้าวพี่อยากเจออ้าวจังเลย ให้พี่แนะนำไหมกล่องสุดท้ายอ่ะ ไม่ทันแล้วครับลั่นไปแล้วครับ ได้อยู่ดี เดี๋ยวลองอีกไอดีแล้วกันฮะ เมื่อกี้เขามีคนฝากเปิดมาฮะ อี เนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเขาคือความรู้ตัว โอ้โหโอ้โหมาได้ไงวะ เอาค้างดึงมาหน่อยค้างเลยรอแป๊บนะ เดี๋ยวกำลังจะเปิดกล่องของคนต่อไป อยู่ไหนวะ พี่อามมาช่วยแล้วหน่อยเด็ก เดี๋ยวมันนึงพี่จะโดนกาอยู่ อ้าวตายยัง ไปแรกได้นะพี่เป็นหลอด ผมหลุด อ๋อ ไอที่ได้มาเมื่อกี้เหรอสร้อยข้อมือ นะภาษาไทยว่าป้าอยู่ทำไมพัดหลุดไว้ถูกคนเขียนภาษาไทยนี่เองนี่ผมควรจะทำอะไรดี อ้าวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวค่าบ่ายจะต้องไปทำโอเค ใครจะบ้าโชยดีเราเนี่ยอะ เป้ช่วยเดี๋ยวพี่เป้ช่วย ขนาดนั้นเลยพี่ปิดไปฝั่งนี้อ่ะ ฝากบอกคนดูด้วยนะว่าอย่าซ่า ครับ คนดูนะครับ คนดูทุกคนฮะ รบกวนอย่าซ่ากันด้วยนะครับผม เนาะอย่าซ่าฮะ อะไรไวอากาอะไรเรา อะไร ไม่ผมบอกว่าอยากกิน ยังไม่ฆ่าอย่ามาฆ่ากับเป้ น่า ออกตายเด็กแปด ชีวิตยังมีค่าอย่างละซากครับพี่บี นมเล็กก็ไปทำให้มันอวบอึมให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ ชีวิตยังมีค่าเอ้ย ชีวิตยังมีค่า ชีวิต อย่ามาฆ่า ชีวิตยังมีป้า เกิดจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เข้าไอดีในเฟซแล้วกัน เบื่อ มี ว่ะ การเขินจังด้วยเหรอพี่ ชีวิตยังไม่ค่ายยังมาสร้างกับเต้ ยังไม่ดังไหมค่ะต้องซ่าค่ะพี่เป้ อ้ามอยู่ไหนอะอ้ามอยู่ไหน ผมกำลังมาเล่นรับของ แป๊บนึงเนาะ จิกกระจอยครับ ส่วนของบีพี่ต้องเข้าของบีด้วยป่ะเนี่ย เข้าก็ได้แล้วไม่เข้าก็ได้แล้วแต่ ก็วันนี้ของเราเข้าไปแล้วนี่ใช่ปะ โต๊ะ ก็ สั่น เดี๋ยว เลยเนี่ย พรุ่ง โต๊ะ นี้แล้ว สั่ กัน น แล้วเนี่ยโต๊ะสั่นแล้วเนี่ย ถ้าจะฝากเข้าเดี๋ยวพี่เข้าให้ ปวดขาตบขา ของอะไร นอน เย หน่อ อะ ย อยู่เลย นอนหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวพี่หาไอดีแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าเกมรอเลยแล้วกันเกมหายหน้าจอแม่งก็สีกลมกลืนกันเหลือเกิน ไม่ชอบคนในสตรีมเลยบางคนอะลำ เล บาก ยไอ้พวกแรงเยอะอย่ามายุ่ง เฮ้ยน้ำพี่เล่นด้วยเฮ้ย อ่า ใคร ใช่ น้ำไม่ได้ พรุ่งนี้ลูน่า ำไม่ไ เปิดย้ายเกมใช่พรุ่งนี้ไปลูน่าดีกว่า เต้พี่มีอะไรจะบอก ครับผม วันนี้บอก โอ้โหแหมพี่นี่บอกแล้วลั่นมากเลยนะฮะ ถูกเลย แล้วพี่มาลั่นในสตรีมผมด้วย โหดร้ายทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ แชร์ ไม่ ให้ อยากให้พี่ได้รับสิ่งดีๆนะ แชร์ให้สื่อโลกรู้เลย หมดยังครับ หมดยังครับ แม่อยู่ๆก็มีเสียงสวัสดิ์ออกมาจาก เล่นแล้วตกใจเลยเมียจะบอก ปึ๊กอื้อหือเสียงสวรรค์ สวรรค์ สิ่งสวรรค์แล้วพี่ผมคิดว่านรกนั่น เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ยังดีที่ไม่ได้กลิ่น แน่ยังดีใช่ยังดี ดีมาก ดีกว่าที่ว่าระบบเกมมันแบบยังไง ทำไมวะโหลดเฟล มั แป๊บนึงเนอะ มีกลิ่ เดี๋ยวเข้าเกมมาอีกรอบเหมือนว่า พยายามมาปั๊มด่า พี่กำลังจะพยายามจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮะ เล่นแบบเร็ว แว๊บวับกิวแบบกิวเว เอา ล เข้าไปแล้วเข้าไป ไม่ น ค่ อ อย น มีอะไร พูดไม่ได้หรอกลิ้นมันแล้วโรงเรียนพี่เป้แม่งเลิกโคตรไว ไว้อะไร โอ ล่ะ เคมาพี่บีมาเล่นกันดีกว่า อ๋อ พี่เล่นหมึงนะ โรงเรียนพี่เป้เลิกผมเห็น มันมีคนน้อยๆอะ เท่าเขาอะ วันเนี้ยเลิกไวพรุ่งเนี้ยเลิกช้า ที่แบบเหตุที่แบบแจกหินวิญญาณอะพี่ ไม่ต้องถามทำไมผมถึงรู้ผมไม่ได้ไป ไม่เอาอะ ไว้แค่วันนี้แหละพรุ่งนี้ก็ช้าแล้ว ไม่เอา ทำไมอะ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องแผนกอีก พี่ผมเอาเพื่อนๆมาดีกว่าไม่ต้องรับก็ได้ แล้วพี่สงสัยไหมทำไมผมถึงรู้ ก็พี่แบนเองไง เพราะผมไม่ได้ไปโรงเรียน ก็พี่แบนเองไง แบนอะไรที่ปรับเป็นหัวเขาให้ผม เดี๋ยวก็แบนทิ้งกันหรอก เปล่าพี่ไม่ได้แบนออกเอง เอาละทำไมมันช้าจังเลยเข้าเกมเนี่ย ดูท่าดิโคตรเยอะเลย ดูซับเปเปอร์ไฟชาแนล มาอย่าเป็นหัวห้องให้มีมังกรเพื่อนเฮ้ยขอ ไอตัวหนังสือของจิ๊กซอว์มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย มันเขียนว่าโดยอ่ะข้างล่างเขียนว่าโดยอะไรสักอย่างอะ โอเคเดี๋ยวผมไปทำการคันลอกมาให้ใครอ่านภาษาอังกฤษออกบ้างพี่อาร์มออก ที่อ่านไม่ออก พี่เบียร์อ่านออกแน่นอนเชื่อมั้งนะ พี่โง่อย่าให้พี่อ่านเลย พี่ก็โง่แล้วพี่ก็แค่ผ่านภาษาอังกฤษสองปีแรกเอง อ๋อพี่อาร์มโง่ใช่ปะ อ่ะ เราจะมาถลุงของในไอดีบีกันดีกว่าไหม ได้ ได้ด้วย ไเป็น แหม ไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้ดีหนูมันมีอะไรดีวะ นั่นน่ะสิ เฮ้ยปิดไอดีด้วยเดี๋ยวใครรู้ใครเหรอ สำหรับไอดีที่ส่งมาให้พี่เนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จัดให้ เราห่วงรหัส ซึ่งวันนี้เข้าไอดีไปแล้วด้วยอ๋อกล่องวันนี้นี่เอง เฮ้ย เหลือกี่ดีวะที่ยังไม่เข้าแป๊บหนึ่งหนังสือก่อนจดไว้เต็มที่เลย เฮ้ยเดี๋ยวจะขโมยมังกร กล่องปริศนาอันนี้เนาะ5 กล่องนี่เดี๋ยวจัดให้ โดมีเข้ามาแล้วใครเข้าวะ
พี่เปย์อะ พี่ ไม่ใช่ อ๋อเป้ พี่ไม่ได้เข้าพี่ไม่ได้เข้าไอเดียวนะ แล้วใครเข้า จะรู้ไหมล่ะเราให้รหัสใครไปอะ เป้ครับทำให้ผมรู้กันหน่อย1,000 คำใน1 วินาที ใครเข้ารหัสเดี๋ยวผมถ่ายคำที่มันอยู่ตรงจิ๊กซอว์มาให้ดู เป้ปุ๊บปั๊บไป เอาออกไปแล้วนี่หว่าเอาออกไปแล้วอ๋ออ๋อ ขอเช็คก่อนเช็คก่อน เซิร์ฟ เช็คก่อนปรับตัวเกมแป๊บหนึ่ง ถ่ายไม่ได้วะ เห็นคู่ตัวเองแล้วแบบโอ้ยดิฉันเวลาใส่เสื้อนักเรียน โอเคเดี๋ยวพี่รับของให้เนาะ เห็นแล้วพี่ ว่าแต่พี่กรณ์ครับมีวิธีการเปิดได้ของดียังไงบ้างครับ ช่วยแนะนำผมทีครับผม ตีราคา3 รอบแล้วก็เปิดกล่องเชื่อหนูได้แน่นอน ได้แน่นอน พี่มีอะไรจะบอก ครับผม เดี๋ยวคนนี้ใช่ไหมพี่ เสียงจากสวรรค์ เทพเจ้าได้ทำการ เล่นแล้วผมงงเลย ตามแล้ว เดี๋ยวบอกรหัสนะ เอาส่งมาทางไลน์แล้วกันนะถ้าเราจะบอกรหัสพี่อะแม่งกี่ไอดีวะเนี่ยตอนเนี้ย สวรรค์มันเยอะแบบ ตอนนี้รับมากี่ไอดีวะเนี่ย 1,000 ID 3 ไอดี เป็น สี่ คน ID แล้วนี่หว่า ได้รหัสก็ผมคิดอะไรออกละผมจะไปทำ YouTube แล้วผมก็จะเอา ID มา ไอ้ เปิด เนี้ยใครไม่ จะ เอา เอา แต่ไว้เดี๋ยว เอ เชื่อ อ ว่าแต่ กล้าลุง เราก็จะเปิดกันไปเลยแล้วกันกล่องแรกเราจะไม่มีอะไร กล้ารู้ไหม จั ว่า ด กว่าจะดังได้มันยากขนาดไหนอ่ะต้อง ได้ ถาม เหรียญทอง ประสบการณ์พี่เป้ดู เอเดน1 ชิ้นอย่าง เดี๋ยวพี่ค่อยบอกตอนนี้พี่เล่นเก็บรอบด่านไอ้นั่นอยู่ไอ้ ครับ อะไรนั่นจอเอ็นซี อ๋อมันมีเสียงจากพระเจ้าอีกแล้ว ด้วย อืมขออย่าให้มีเสียงจากพระเจ้าเลย พี่บีครับเอาเกียรติอะไรก็ได้ไหมแต่ยกเว้นเกียรติเนี่ย บวก เกียรติอะไรก็ได้พี่เชื่อผมไหม ออกจะดีไม่ใช่หรอ ไม่ดี เก อะ ออกจะดีฆ่าคนได้ง่ายด้วย ไม่มันค่ายากกว่าล้มนะพี่ ใช้โปรแกรมอะไรสตรีมเหรอครับ ใช้ OBS นะ ของผมใช้ OBS เปล่าหรอกประหยัดตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ ชนชนเอาเด็กสเต็ปนี้แล้วกันวนรอบก่อน3 รอบ 1 2 และ 3อ้าวกดชุบได้มิตรภาพของไวท์อาร์กอน7 วันเนาะ มิตรภาพด้วยนะ มิตรภาพก็มันชื่อไอเทมอย่างนั้นนะไอพี่จะทำยังไงอะ เย้เย้เย้ เฮ้ยไอเราเดียบเกียนมาอีกแล้วเหรอ เอาไว้พี่ข้าม อยู่ข้างหลังเลยพี่ เอาดิวีโฮจะทำอะไรวีโฮทำอะไร เอ้าตายเฉย อยากได้ของดีต้องพูดว่าสีโฟร์ซีซั่นทนได้ เอที่3 จัดไป เว้ย มาบอกพี่มาแล้วพี่ก็ต้องพูดนะซีโฟร์ซีซั่นทนได้เฮ้ยบ้าเฮ้ยได้จริงเว้ยแพ็กเกจพูดอัคคี1 ชิ้น ก็พี่เป้แฟน พี่แนะ คลับ นำให้ พี่ เดิ มัน นใน จะ ฟา ฆ่า ร์ม ผม โชว์ออนตัวเปล่ารับรองของดีแน่นอนการันตีโดยพี่ โอเค ฉพาะตัว ครับ พี่เท่านั้นลองไปดู โอเคฮะ ลองคิวฟาร์มแต่ลืมไปพี่เป้ไม่มีคิวฟาร์ม ลองไปเปิดที่กิลฟาร์มตัวนี้มีกิลไหมวะมีกิลตัวนี้มีกิล เอาเรื่อง ตัวนี้มีกิลเปิดกิลฟาร์มแล้วก็เชอร์วอนตัวเปล่าลง ซึ่งใครทักกาลีน่ามาจังเลย ถ้าเอาดีจริงๆคือเหรียญเอเด10 เหรียญนั่นแหละดีที่สุด เหรอเหลือ2 จะ กล่อง ว่าไอ้ครับ ดีไม่ดีมันเอาไปแลกชุดได้นี่นา เหลือ2 กล่อง ก็มันไว้แค่ตีบิกเฉย ไอ้เราเด็กเกียนมากจำได้มันเป็น ซึ่ แฟ ง นคลับพี่เป้อะ กล่องแรก อะไร นะ ฆ่าผมด้วย เราจะพูดชื่อแฟนคลับกันก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่แฟนคลับดิเจ้าของ ID นี้นะเขาชื่อว่า บี H U H H Q H จัดไปชื่อยากจังวะเนี่ยฮะได้ผ้าพันคอเนาะของอาร์กอน ด่า ฮะ
อะไรพูดว่าเกลียดกล่องนี้55ด้วยอ้าวจัดไป วัน ไหน นี้ ๆก็ นะครับ สุด วัน ท้าย นี้ แล้ว นะครับใครจะปูเลยเอาไหมวันนี้นะครับใครจะปูยีปูยำพี่เป้ตามสบายเลยครับ เองนี่มีปัญหาหรือไงมาฮะ ไม่เจ็บพี่ อยากได้ชุดของพี่เป้เอาไปทำไมชุดของพี่อะไม่ต้องเอาไปหรอกกล่องสุดท้ายก็ต้องเป็นชื่อพี่อยู่แล้วเนาะจัดไป พี่เป้ไป ไม่ชื่อนั้นใช้บ่อยแล้ว เราต้องใช้อีกชื่อป๊อปเป้ไปดิครับป๊อปไปดิดุ๊บกุ๊กกิ๊บไปดิดุ๊บกุ๊กกับครับโอเคเลตโก้ไปเลยจัดไปโอเค ตัวลุ้นประจำเดือน5 อัน เฮ้ยดีแล้วเว้ยก็เอาไปลุ้น นั่นก็ตัวลุ้นก็เอาไปลุ้นกันเองนะจ๊ะส่วน เฮ้ยตัวลุ้นลองลุ้นดิเผื่อได้เอสมา ขนาดนั้นเลยเหรอต้องถามเจ้าตัวก่อนเจ้าตัวอยู่ไหมเอ่ย ไม่รู้เขาให้เราเปิดเราก็เปิดทุกอย่าง เนี่ย โละไม่ทุกอย่าง ใช่ไหนๆเขาก็ให้เราเปิดเขาบอกให้เราเปิดกล่องอย่างเดียว ซึ่งกล่องยังมีอยู่เหลือกล่องบัฟประจำวันทั่วไปจัดไปเปิดเลย let's go ได้กระเป๋า1 วันจัดไป ดูคนไหนไปคนนั้น ซึ่งกล่องแล้วก็มีกล่องปาร์ตี้กดไปเถอะได้ทรงผม30 วันแล้วก็กล่องก็ไม่มีแล้วกล่องเขาก็หมดแล้ว เดินจังวน เหลือตัวลุ้น5 ใบเนาะ ไอพี่อาร์มมาช่วยผมปั๊มหน่อยดิ อะไรอ่ะ ปั๊มด่านจิ๊กโซว์อะจะได้ละไม่ได้ละ ถ้าเกิดไปด่านรั้วพี่จะช่วยปั๊มแต่ด่านจิ๊กซอว์พี่ไม่ช่วย แล้วก็คุณเจ้าของไอดีอยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่เหรออยู่ไหมครับอยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวไปเล่นด่านรั้วกัน นะพี่อาร์มนะมาช่วยผมปั๊มหน่อย ด่านฮาร์ดคอร์รั้วมันก็ไม่ต่างกันหรอกก้าว นะ อยู่ไหมเอ่ย คอรั้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่น พี่รู้เลยโอเค จัดไป จับ มา จิ๊กโซว์ดี มาโอเคเฮ้ยพ ไม่ ร้อม ได้เหมือน พร้อม กันเลยก้าว มาจิ๊กซอว์ว่า ปั๊มให้หน่อยเร็ว เราจะลงกับอะไรดี เปิด เล่นแล้วกันไม่ กล่อง ปั๊ม ให้พี่หน่อยดิ ๆ เปิดอะไรครับ กล่องนี้อะไรนะ เอา เล่น มีคนว่ะ 50 ตา เปิดให้พี่หน่อย อืม ไอ้กล่องที่ ได้ หา โอเคครับโอเคฮะ เว้นวักกูรอเล่น กูรอเล่น มีเป็นบั๊กซะด้วยนะฮะ กูรอเล่น นั้นเอาละอันดับแรกเราต้องลงกับเมาส์ก่อนเมาส์หายไปไหนวะเมาส์หาย ใครเห็นเมาส์พี่บ้างใครก็ได้กดย้อนดูย้อนสตรีมดูเมาส์ให้พี่ทีเมาส์พี่อยู่ไหนใครก็ได้ย้อนให้พี่ที ไม่ใช่เหรอ อยู่ใต้ผ้าห่มพี่ แป๊บหนึงเจอซากเมาส์แล้ววงเล็บว่าซาก เอาละ พี่กินเมาส์แน่เลยทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้วะ ไม่ใช่เราพี่ไม่ได้กิน พี่แน่นอนเลยหิวก็บอก หิวก็บอกทำไมจะทำกับข้าวให้พี่กินเหรอ เขาบอกไม่เมางั้นจะทำ เอาละมาอันดับแรกตามสเต็ป ก้าวยอมเถอะก้าว ของเจ๊ฟุกที่ให้เรามาเนาะ ก็ต้องยอมเลย คว้างก่อนจัดไปจัดหนัก เปิดเลย ไอ้หมอได้จะบอกว่าคุณลงมาหาลึกคือ ปั๊บก็มีหีบออกมาใบหนึ่งเนาะกล่องสมบัติ มีกล่องสมบัติออกมาใบหนึ่งเนาะช่วยก้าวหน่อย เจ๊บอกช่วยก้าวหน่อย มาเล่นด้วย ก็ที่ออกก็จะมีกล่องสมบัติอะไรเนี่ย ห้องไหน แล้วก็ยาวิเศษแล้วก็เหรียญการเวลาหินลดเวลา ลูกอมลดเปรี้ยวแล้วก็ปุ๋ยพืชเนาะ ปั๊มนะ นี่กล่อง ปั๊มอ่ะไม่เล่น ให้พี่เปิดกล่องต่อเลยไหมเอ่ย ทำไมมันเปิดเรื่อยๆอย่างนี้วะเนี่ย ยังไงพี่ก็ชนะผมอยู่แล้วด่านเนี้ย พี่กลางนะพี่จะตายก็ พี่รู้ไหม น่าเชื่อ ผมฝึกความจริงแล้วผมเล่นได้ รอบ หลบ พี่ฝึก50 รอบ แป๊บนึงนะกี่ไอดีว่ะจะเยอะไปไหนเนี่ย ก็ได้แล้ว1 นาที 3 วิแมงโคตร ตายเอาตาย ซึ่งอยู่ไหมเอ่ยซึ่งคนเดิมเรานี่เองอยู่ไหม ลุ้นไม่ตายโคตรจังวะ พี่ใช้เวลาฝึก50 รอบไปเลยก้าวเพราะว่าพี่ก็ไม่นาน50 รอบไปด่านเนี้ย เปิดเลยเขาบอกเปิดเลยนะเฮ้ยชึบโอ้โหกดเลยพลาดเฮ้ยชึบโอ้โหพลาดอีกแล้วเปิดเลยชึบโอ้โหไม่โดนสักทีเปิดเลยทุกทีเลยแม่ช่างกล้าเล่น ต้องขำใช่ไหมต้องขำ ก็ขำไหมพี่ก็ขำไหม นั่นน่ะสิเอ้าโอเคเอาไงดีรอบนี้เราจะเอาไงดี ซึ่งมาฟาร์มกิวแล้วเราต้องย้ายไปฟาร์มตัวเอง เอ้ย จัดไปเลยเพ่ พี่ก้าวพี่
พี่ มาเล่นด้วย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  ซึ่ง เล่นด้วยเล่นด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่ดี ห้องระดับกลางนะพี่อยู่ห้องระดับกลางนะมีชื่อห้องว่าเจอบอ ฮะ มี เปิด ชื่อ เล ห้อง ย ว่า โอเคเนาะ มีชื่อห้องว่า รอแป๊บหนึ่งนะ A X 456 อะไรวะเงิน นี่คือกล่องใบสุดท้ายของเจ้าข้าจะช่วยเจ้าเอง ถ้าข้ามีดวงลงมาแล้ว ได้ หิน เอคอร์สสีเขียว อ้ามนั่นมันชื่อกูดิ เอคอร์สสีเขียว30 วันกับหินเอคอร์สสีฟ้า30 วัน แล้วนั้นก็ชื่อห้องที่เขียนว่า เนอะ ไม่ได้ละ ถ้าเปิดได้ปีกหรือส่วนอะไรที่เป็นเกรดเอ็นมาพี่งอนจริงด้วย โอ้โห นี่มีงอนเลยเหรอไหนชื่อห้องอ่ะ ชื่อ A S A X 456 โอเคเดี๋ยวพี่รับให้โอเคเนาะซึ่ง เอ้ามัน ดวง ไม่ ของ ใช่หนังอันเหรอ พี่กับเจ้านี่คงจะ ตอนแรกผมจะได้ข้ามรั้วแต่กล้า ได้แค่แพ็กเกจพูดอักคีเฉยๆเนาะ ข้ามรั้วก่อนพี่จะเสร็จแล้ว อ๋อ เนี่ย ตานี้ตาสุดท้าย ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราจะเล่นเราค่อยไปเปิดเอาเอง ข้าม เนาะ รั้วเหลือหกตา เพราะว่าถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะนับวัน ของ เล ผม ย เหลืออีก49 ตา แล้วก็ไอดีใครต่อไปเอ่ยจะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่ต้องนอน ขนาดนั้นเลย ใช่ ครับ ไม่ต้องนอน ยังไม่ได้3 ทุ่มเลยพี่แต่ว่าเลยไปแล้ว ก็เลยแล้วไงไม่ได้3 ทุ่มแล้วนี่เลย3 ทุ่มมาแล้ว ไม่ต้องนอนก็ปิดสตรีมแล้วคุยในท้องนี่แหละ เฮ้ยยังมีต่ออีก ได้ นะอย่าไอดีต่อไปก่อน ว่า เนาะ ผมจะไปยกเวทนิดหน่อยน่ะ ก็ดีทำได้ดี พี่เป้ยกเวทเป็นไหมผมยกไม่เป็นอ่ะพี่เป้ยกเป็นไหม สุดท้ายแล้ว กองไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยยก เดี๋ยวยกเนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยยกกองไว้ตรงนั้นแหละ พี่บีตายเถอะพี่บี อ๋อมีคนเขาให้ผมเปิดกล่องให้เขานะครับผม อะไรนะพูดอะไรพี่เป้ ตา เปิ ย ด เถ เสีย อะ ง นะ ออะไรนะะอะไรใด ตาย อะ เถ ไร อะ ใด นะพี่บี ๆก็เปล่าคุณลุงเขาถามว่าไอดีใครเหรอเขาให้ผมมาเปิดกล่องให้เขาครับนะฮะซึ่งผมก็เปิดเรียบร้อยแล้วไป1 ID วงเล็บว่า1 ID นะย้ำว่า1 ID เอา ID ไหนก่อนดีไหมเนี่ย ๆไอดีหนุ่มไม่ได้ให้เปิดกล่องนะให้เลยเฉย ID เราพี่ไม่เล่นอะไม่เล่นดิขี้เกียจตอนเนี้ย เชียวไปปั๊มเราไปไหน โอ้โหขนาดนั้นเลยกี่ ID ไม่ได้ปั๊มรอบเนี่ยมี ID อีก ID ที่ว่าจะปั๊มอยู่เหมือนกันเดี๋ยวปั๊มเสาร์อาทิตย์ มาพี่ไปเล่นข้ามรั้วกันดีกว่าข้ามรั้วเก็บกล่อง ข้ามเลยดีกว่า ข้ามเล เฮ้ย ย กล่องดอกว่ะ นอนได้แล้วครับโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เป้ ที่จริงอะ กล่องดอก พี่จะนอนแล้วล่ะปกติพี่นอน3 ทุ่มนี่แหละ กล่องดอกว่ะกล่องดอกกล่องดอก เหรอฮะ กล่องดอกว่ะ อ่ะ กล่องดอก ออกด้วยเหรอเราอะ กล่องดอก แล้ว โอ้ย พี่บี ก็ดี เปลี่ยน ก็ดี เป็นนานเป็นนานแล้วพี่บี ได้แล้ว เดี๋ยวเข้าอีกกี่ดีไอดีวะ3 ID เดี๋ยวมาเล่นต่อก่อน ทำไมมันเยอะจังวะ ขอดูแป๊บนึง ขนาดยังไม่รวม IDB นะเนี่ย เล่นกันไปก่อนเลย อ้าวแล้วก็จะคิด เฮ้ย ครับผมเมื่อกี้ไม่ใช่ ID ผมนะครับคุณลุงครับผมนะ เอามีคนเข้ามาพี่เตะออกไปเลย ซึ่งเดี๋ยวผมก็เปิดอีก3 ID ให้เขาเนาะนะคุณลุงซึ่งผมก็ เอาแล้ว ดวงไม่มีฮะ ไอ้เก้าอ่ะ อีก9เราไปเปิดกล่อง ไม่ต้องชวนผมนะ เอาก็แสดงว่าก้าวไม่เอากล่องเพิ่มใช่ไหม ไม่เอา ยังไงผมก็เปิดไปได้ของดีเลย เผื่อได้เหรียญเอเด10 เหรียญแล้วก็อีก7 เหรียญก็17 เหรียญได้ชุดเอเลน รู้ นะ ไหมผมได้อะไรติดเลย5 กล่อง นั่นแหละ อิสระของไว้อาคอน นั่นไงตัวแล้ว ทำได้ดี เอามาอย่างเดียวพอเอาอิสระแห่งอาร์กอนมาอย่างเดียวพออย่างอื่นไม่ต้องเอา ก็ไหวมึงใครจะติดอ่ะ โอเคไอดีต่อไป เอาผมตายแล้วพี่บีตายเถอะ ซึ่งจะให้พี่เปิดกล่องเลยหรือเปล่าบอกพี่ด้วยเนาะเนาะเมย์ ทำไมพี่บีเดือดร้อนแล้วมันไม่เป็นไรอะหรือมันภาพกล่องช้า ซึ่ง เปล่ามันค้างพี่ก็เป็นเหมือนกัน เห็นคนเหยียบรั้วสีแดงแต่ไม่ตาย กดโปเดี๋ยวผมไปหยิบเวมายกเล่นก่อนแล้วตรงนั้นก็เขียนขวานะกำลังดีเลยพี่เมื่อเช้าก็นั่งยกเล่นอยู่ก่อนไปโรงเรียน ข้ามรั้วได้53เลยโคตรกาก ว้าฮ่าฮ่า ความกากนี่ไม่เคยลิมิตเลย ผมได้แค่นั่นแหละยกเวทพี่เบก็ยกมึงสิพี่เบ ฮะ พี่เบจะได้มีกล้าม มีแล้วนี่ไง
เพราะว่าหาไม่เจอเลย ดีแล้วเขาเรียกชุดพรางไม่เคยเห็นนะชุดพรางอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ค่ะ ชุดพราง หรือไม่มี บอกตรงๆเลยดีกว่า ไม่ต้องพรางก็ไม่มีใช่ไหมเราอ่ะ ฮะงง รู้ไหมว่าทำไมเก็บคนนึงต้องใช้ กล่องมีอยู่กล่องเดียวเนาะกล่องเดียว ก็ถ้ากล่องเดียวแล้วแม่งออกดีนี่เฮเหมือนกันนะเนี่ยทำไรผมล่ะฮะผมกำลังเปิดกล่องให้น้องๆครับ กล่องเดียวเอาเป็นว่าต้องใส่นี่แหวนทันไหมพี่จะจบแล้วครับเนาะแหมทำไมมากันตอนจะจบกันทุกรอบเลยเนาะเปิดกล่องอื่นก่อน เขาเรียกว่านัดกันมา นะอ่ะกล่อง นี่ จัด คือ ไป การเล่นเทเลนเนอร์ไปด้วยแล้วก็ยกเวท รอบนี้ต้องพูดอะไรดี รู้สึกก่อนอันนี้ คือพี่ คุณลุงเขาได้ของดีใช่ไหมฮะ ตอนนี้ดัมเบลมันอยู่ที่แขนผมเลยพี่ตอนนี้ อะไร ดัมเบลมันอยู่ที่ประมาณข้อศอกผมอะ เหรอประมาณข้อศอก พี่สามารถยกได้ด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียวอ่ะ ดัมเบลของเล่นไอ้ดัมเบลของเล่น อ้าวเปล่าขวดพลาสติก ยังไม่ได้บอกว่ายกดัมเบลเฮ้อเรานี่มั่วครับเหรอครับผมก็เปิดตามนั้นแหละฮะเอาล่ะ ใคร เมย์ เก็บ จัดไปปั๊บได้บัตรเชิญ3 อันแล้วก็ได้ ใคร สร้ มา อย เก็บแล้ว ข้อมือ ผมนั่นแหละมี อ คน โพ เดียว ได ที่เก็บ 7 วันเนาะ ผมว่าผมเอาดัมเบลไปเก็บดีกว่ามันนะ อดดูเลยเหรอก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ย้อนกลับไปดู พรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เช็คดูก่อนว่า แล้วจะ กลับ ก มา ระ ตอนไหน ทืบไลค์คลิปนี้ถึง 50,000 ไลค์นะ ขนาดนั้นเลย ถึง50,000ไลค์แจก1 ล้านบาท ขนาดนั้นเลย เป็นครั้งแรกที่ว่าคุณลุงกับคุณเจ๊นี่มาพูดคุยพบปะกันหรือยังไงฮะ เอาเป็นว่าไอดีนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะพี่เปิดให้แล้ว ซึ่งก็ได้ตามนั้นแหละ ซึ่งต่อไปก็อันไหนวะซึ่งดวงก็ไม่มีเลย ดวงตา มากเลยพี่ตอนนี้ ใช่ดวงกะ หนักมากเลย เขาเรียกเรา เข้า ทำ กระเบนหนึ่งอัน ทำไม แล้วก็อะไรที่ดีผมขอเอาเก็บตัวมันนะ ซึ่งเหลือไอดีใครวะเหลืออีก2ไอดีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ไม่มีดีไซน์มาให้เลย พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้ไลฟ์อีกใช่ไหมพรุ่งนี้ ครับ ประมาณทุ่มน่าจะทุ่มหนึ่งมั้งเนาะถ้าพี่รีบแซดรถกลับมาก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้ก็เลิกตั้ง6:30แซดรถก็ประมาณทุ่มหนึ่งแหละประมาณทุ่มหน่อยๆเกือบทุ่มครึ่งเนาะก็เดี๋ยวถึง3 ทุ่มก็ได้ไม่ใช่ปัญหาถึง3 ทุ่มเท่านั้นนะสตรีมถึงแค่3 ทุ่มเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดดูก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ลูน่าเปิดเซิร์ฟวันแรกเอาไงดีเจ๊ครับเอาไงดีฮะเราจะไปเล่นลูน่ากันดีไหมครับคุณลุงครับเอาไงดีฮะรบกวนตอบผมกันมาด้วยนะฮะทั้งเจ๊ทั้งลุงเลยนะครับฝากรหัสได้ไหมได้ครับได้ครับมีอีกไอดีหนึ่งด้วยแป๊บเรานี่จะไอดีเยอะไปไหนนะฮะ เอามีอีกก็ส่งมาอีก เอา ตาย วันนี้ไม่ต้องนอนกันแล้ว เอาส่งมาเลย เอาตอนพี่ปีให้67อ่ะชุบแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องเก็บเกรดแล้ววิ่งเลยไปได้ไหมวัตฟัก นี่ผมเก็บขึ้นเร็วมาก เมื่อกี้ แค่ผมจะเยอะเก็บเกิดขึ้นเร็วมาก อย่าปุ๊บไม่ปุ๊บอะไรวะเกิดอะไร อ่ะ ขึ้น ก็นึกว่าจะโดนที่ไหนได้ไม่ดู อ๋อมีคนรู้จักพี่เอเกอร์มาใช่เฮ้ยอย่าไปเล่นทีมเอาเปล่าทำสถิติเอามามาเฮ้ยพี่เล่นได้ หมุนไม่ได้ แป๊บหนึงนะทำไมเวลาพี่จะนอนนี่อะไรเล่นกันจังเลยนะ ใครอะ เล่นสิ ผมเหรอฮะ ผมมานั่งไล่เปิดกล่องครับผมนะ เพราะว่าปกติผมลิมิตไทม์อยู่แค่3 ทุ่มนะฮะ คุณลุงครับผม บวกโอ้บวกขนาดเซตเอบวก AP 170 ผมไม่ได้เล่นเทล ผมเล่นเสร็จ นานละ ไม่มีคอมหมอ เหรอ ไหนพี่ช่วงว่าอะไร
ชื่อห้องวิ่งไอเทมหนึ่งระดับกลาง เอาละสำหรับเราจะเอาอะไรกันดีเอ่ยมาอีกไอดีแล้ว ระดับ เอา ทีมมาพี่ระดับทีมมาพี่ ไม่ห้องธรรมดา ต้องธรรมดาแบบเดียวอ่ะ เอาละเราก็ ไหนวะ มาเปิดกล่อง ไหนวะ อัน หา นี้ก่อน ไม่ ละ เจ กัน อ ระดับสูงปะ เราต้องเข้าฟาร์มเราต้องเข้าฟาร์มดีกว่า ต้องหา เราจะ ไอเท เข้าม ห ไป นึ่ง ฟา ใช่ ร์ม ไหมไอเทมหนึ่ง เราจะเข้าไปฟาร์มกัน เทมใส่วิ่งหนึ่งไอเทมหนึ่ง เป็นฟาร์มที่เรียบง่ายดีนะจ๊ะใช่เกมลูน่าหรือเปล่าอ๋อพรุ่งนี้ยังคิดอยู่ครับต้องถามเจ๊ก่อนครับ ว่าเจ๊จะเล่นอะไรระหว่างลูน่ากับอะไรนะระหว่างลูน่ากับเอ็กช็อตครับต้องถามเจ๊ฮะซึ่งเจ๊ถ้าอยู่ก็รบกวนตอบผมนิสนุงนะฮะนิสนุง นิสนุงเหรอครับ นิสนุงฮะนิสนุงนะโอเคกล่องก็จะมีเป็นกล่องสมบัติโอลิมโพส โอลิมโพส ขอให้ได้ของดี โอมด้วยแหมทีไอดีพี่นี่แม่งไม่ค่อยได้อะไรดีเลยจัดไป let's go อะไรไม่รู้กดไปเถอะนะซึ่งเราต้องลั่นอะไรก่อนดี ลั่นไกลปืนครับ เปิดเถอะได้บัตรเข้าโอลิมโพส1 ใบ มันสำคัญพี่บัตรอ่ะเชื่อผม แป๊บอันสุดท้ายเราต้องตบให้แรงแป๊บหนึ่งเราต้องใส่อารมณ์หน่อยแป๊บหนึ่งมันต้องตบอะไรวะได้เลยเนี่ยสร้อยข้อมือเฮอร์เม ต ส บแรงจริงด้วยตบแรงจริงด้วยเหรอพี่ นั่นน่ะสิอันต่อมาก็จะมีเป็นกล่องสมบัติโบราณแห่งอรุณฉาย ชายครับชาย ชาย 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 ใช่อะ อรุณชายสมบัติอรุณชายอรุณขี้อายอรุณชาย ของดีแน่ๆโอเคจัดไปเปิดเลยแล้วกันนะเราเจ๊ครับว่าแต่พรุ่งนี้จะเล่นอะไรกันดีครับระหว่างลูน่ากับเอ็กช็อตครับนะฮะตอบผมด้วยนะเอาล่ะเราจะลั่นเลยแล้วกันนะอันนี้ ลั่น ตบ ลั่นเลยครับ ประกายแห่งอะไรเนี่ยสักอย่างแล้วก็ กาย ลูกอม อร่อยไหมครับ ไม่ดี จ้า เหลืออีก2 กล่องเอาล่ะเราจะลั่นนะฮะก็ต้องขออภัยทุกๆคนก่อนนะครับผมนะฮะถ้าผมเผลอเรียกชื่อใครไปก็รบกวนอย่าตกใจนะครับผม อันนี้รหัสใคร รหัสใครวะรหัสแอดคิมใช่รหัสแอดคิม เห็นไหมพี่ กล่อง เห็ ซ้ นไหมผมที่ 4เห็นไหมพี่ เห็นไหมหน้าจอมีผมอยู่คนเด่นๆ ำ เลย ซูเปอร์หัวหน้าห้องสามัญแล้วก็น้ำยาวิเศษอีก1 อันเนาะแล้วก็อะไรเนี่ยผม30 วันแล้วก็ประกายอีก1 อัน เล่นนี่อย่างเล่น แล้วก็ แล้วทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วยปะเนี่ยฮะ อ๋อก็แบบเราจะเปิดได้ของดีขึ้น เหรอ ไม่จริง ว่าแต่ทำไมเจ๊ไม่ตอบผมเลย ว่าแต่จะเล่นอะไรฮะลูน่า พี่ อีก บี ช็อต ครับเล่นกากันเถอะ ไม่เล่นดันนะ บัตรสีทองทำอะไรได้ บัตรสีทองอันไหนเอ่ย มาสีทองสามารถใช้ในการตืดได้ครับ อ๋อไอ้บัตรสีทองนี่ ดันแรกได้ แลกอันไหนวะจำได้ไหม บาตีทองอันไหนเอ่ย บัตรสีทองที่พี่สุ่มได้มาไอ้ก่อนนั้นเนี่ย บัตรชื่อโอลิมโพสนะพี่ ใช่ อันนั้นถ้าเกิดเก็บครบ10 อันสามารถเอาไปแลกเป็นสามารถเอาไปแลกร่วมกับไอ้สร้อยข้อมือโอลิมโพสได้ครับ หรือแบบเพื่อข้อมือของเทพเจ้าต่างๆ หรือเก็บ40 อันเพื่อเอาไปแลกเป็นไอ้เฮเดนแต่ว่าผมมีถาวรแล้วงั้นผมก็ต้องแลก แล้วมันแลกอยู่ในช่องไหนเนี่ย ในช่องของอีเวนต์ไม่ก็อะไรสักอย่างอะพี่ อ้าว เอ๊ะไม่ ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนในนั่นน่ะพี่ไอมันอยู่ช่องเดียวกันกับไอปริศนากองปริศนาพี่ ปริศนามันอยู่ช่องเดียวกับปริศนาไม่เห็นมีเลยมีแต่เหรียญปริศนาเนี่ยอ๋อโอลิมโพสเจอละอ๋อนี่โอเครู้แล้วก็คือว่าถ้ามีบัตรครบ15 ใบแล้วก็พร้อมกับไอ้สร้อยข้อมือ1 อันก็เอามาแลกเป็นของถาวรได้โอเค ใช่ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะเก็บบัตรให้ครบ50 อันเพื่อเพื่อเล่นฮาเดน เพื่อมาแลก เฮเดน ฮาเดส
ฮาเดสผมมีแล้วว่ะผมเพิ่งเปิดกล่องสุ่มได้ไหม ให้50ให้ใครครับให้ผมครับให้ผม 50แล้วก็ต่อไปนะอันนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วในชิปไอดีนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาอีก2 ID จะเยอะไปไหนโอ้ ครับผมคิดว่าก็คือปิดสตรีมตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะเนี่ยจริงๆพี่ก็ควรจะปิดตั้งนานแล้วใครมันยุพี่วะใครมันยุพี่ใครวะอย่าให้รู้คุยยังไงแตกเลย เฮ้ยทีมกากนะเฮ้ยทีมกากอะไรนะเมาส์ใช่ไหมเมาส์นี่แหละแม่งไม่พังสักทีโคตรทนเลยคว้างใส่ที่นอนตั้งหลายรอบแม่งไม่พังสักทีแล้วเกี่ยวกับพังได้โคตรโหดเลยพี่จะเถื่อนมากเลยถ้าคว้างใส่ที่นอนแล้วแม่งแตกพังได้เนี่ยพี่จะเป็นคนที่เถื่อนมากถ้าเกิดพี่คว้างใส่ของให้ด้วยโอเคว่าแต่คุณลุงให้อะไร50ล่ะให้50นี่คือให้อะไรล่ะเอาบัตรทูให้ผม50 บาทเลยแล้วผมจะคืนดีกับพี่เป้แล้วเองกับพี่ตีกันตอนไหนวะพี่เป้ตีเมาส์ไม่ได้ตีคว้างเว้ยเอาเลยพี่เป้คว้างเมาส์คว้างให้ดูป่ะอีกรอบป่ะเมาส์หนูพี่เมาส์หนูทุบให้ดูด้วยเมาส์หนูเสียงแม่งลั่นดีอ้าวมันมีแค่อะไรหลุดเฉยๆอะอามแม่งไม่พังพี่วันนี้เว้ยเขาซ้อมวันแม่กันเว้ยไม่ใช่วันไหว้ครูกันเว้ยรู้ไหมว่าวันอะไรวันแม่ที่ไหนวะวันไหว้ครูกันใช่ไหมพี่นี่ห่างกันรู้ไหมว่าผมทำอะไรในแถวทำอะไรผมเห็นเขาแบบเขาแบบไม่ต้องแบบมันแบบดูลึกซึ้งดีเนาะก็เลยทำแบบทำให้ตัวเองร้องไห้เว้ยแบบทำให้แบบน้ำตามันไหลเว้ยจำปุ๊บใช่ไหมเพื่อนบอกไม่ทำอะไรแป๊บนึงนะอย่าทีไรดีนะไอดีเมย์ก่อนก็ได้นะอย่าไอดีสปอนเซอร์พี่เอาไว้ที่หลังสปอนเซอร์แกคงไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแกเข้าให้แกก็พอโอ้ยทีมกากชิมหายเลยทำ4-4ไม่ได้เลยตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยผมกากขนาดนี้แม่งกากทีมกากไปไหนวะวิ่งก็ช้าห้องเดอะเฟสกับเวอร์ชันไหนที่อ่ะแม่งเอ้ยโบราณแป๊บนึงนะจะพูดแหละบอกพี่นิดนึงเซ็นเซอร์ไม่ทันพี่ครับเอาเอฟเฟกต์มาหน่อยเร็วไม่ทันแล้วปะโถทีมเล่นอะไรอ่ะวิ่งเหรอวิ่งเล่นเหรอรู้ไหมนะเอาเหอะแม่โอเคกิมเนี่ยออกไป18 บวกแน่ขอสวดมนต์คาถาฮะอ๋อโอเคนะลองขอให้ได้เดี๋ยวพี่จะท่องบทนี้แหละคุณรู้ให้1,000ผมเอาครับผมเอาครับผมเอาครับผมเอาพี่เป้หาร2หาร2ใช่ไหมโอเคได้หาร2ครับคุณลุงครับผมเอาครับผมเอาหาร2นะฮะไม่ได้ยาทีมโคตรกากเลยโอ้โหแม่ตัวนี้ของเราก็ดีเน่กล่องมีใบเดียวแล้วให้พี่เปิดทำเบื่อโอเคก็กล่องมีใบเดียวก็ตัวละครก็เป็นลีน่านะไหนๆก็ชุดนี้แล้วนะมีของอะไรอย่างอื่นใส่ไหมไม่มีนะโอเคเอาเป็นว่าเราจะมาดูกันด้วยชุดนี้เลยนะจัดไปนะเราจะลั่นให้แดงแรงไม่ใช่แดงด้วยอะไรนะด้วยคาถาของอะไร N at me YT นะอานาตาปาชาเยลาปาติเทเทนาอาปาติยาอาปาติเทเทถืออาปาติโทลาปาติกึดพี่เฟสเสร็จแล้วก็ไปซึ่งบัตรแล้วก็บัตรได้มา3 ใบรวดเลยกล่องอื่นแล้วกันรัวๆได้ท้าโพสก็ถึงได้บอกไงพี่ว่าเสร็จแล้วก็ไปเปิดให้หมดเลยพี่เป็นพวกลั่นแม่งหมดทุกอย่างได้ซอสมะเขือเทศด้วยดูหน่อยชื่อตังเมปงด้วยเดี๋ยวแป๊บนะอย่าอันนี้พี่เก็บไว้ใช้อีกไอดีพี่ด้วยเกี้ยอะไรตายทำไมทำ4-4ดีกว่าทีมกูทำไรนะค้าง
คือดีกันไวมากเลยฟุกอาร์มเจ๊ก็คือดีกันไวมากเลยอะดู เฮ้ยทีมเราดีแต่ก็ดีก็เชียร์แล้ว เป็นคำพูดช่างที่สุดยอดจริงเลยรู้ไหมพี่ ผมไม่เคยพูดคำหยาบนะเว้ย เหรอเว้ย เฮ้ยทำไมต้อง ผมเป็นเด็กดีเว้ยไม่พูดคำหยาบ ไม่เชื่อหรอก รู้อ่ะรู้ นะเขาบอกไว้ก่อนนะครับชแนลนี้ไม่พูดคำหยาบนะ ตามคำพูดคำนี้ พูดเพราะๆหน่อยสิอีเฮีย เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นตะขนลุกเลย เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์พี่ ฮะ พี่เบียร์เขาถามมาเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็อย่างน้อยก็อาจจะเชื่อได้มากกว่าบีก็เป็นได้ รู้สึกเจ็บปวด ตรงไหนล่ะ เจ็บใจ ก็ดีเฮ้ย เอ้า ฮะ เอา ไม่เอาเอาก็ได้เอาไม่เอาสรุปให้เอาไม่เอา ไม่ ว่าจะ เอา ไม่เอาก็ไม่เอาฮึ่ม เป้เก็บด่านให้หน่อย พอเลย ไอดีตอนเนี้ยเต็มเครื่องแล้วเนี่ยแล้วก็เหลืออีกไอดีสุดท้ายจะได้นอนแล้ว พี่เอา ฮะ เพิ่มหรือใช้ไอดี พอเหอะ เอาไอดีเพื่อนผมไปเก็บให้หน่อย เก็บอะไรแล้วมาเปิดกล่อง อ๋อไม่ใช่เอาไปรับไอเทมให้หน่อยเอาไว้อะไรกันตรงนี้แล้วก็เอาไอดีเพื่อนของเพื่อนผมไปรับไอเทมให้หน่อยประมาณ5 คนนะพี่รับให้หน่อยรู้ไว้ว่าพี่เป้ใจป๋า ไม่ใช่อ่ะ เวลานอน ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเปย์อะเงินนี่แทบจะเททิ้งแล้วใช้เนี่ย ชิบหาย ยังไม่หายยังอยู่ดี แตกเองอีก ก็ดี แตกแบบโง่ ไม่น่าเลยเล่นอะไรเนี่ย เลิกเล่นแป๊บ ไม่ใช่เลิกเล่นเทลใช่ไหม ไม่ผมอ่านชื่อละครสปอนเซอร์พี่ อ่านเพื่อ เอ้าให้พี่จำได้ยังไม่ชื่ออะไรแล้วก็พี่จะไม่จำเลยอีก ๆโหทำไมมีความ เน็ต ดำ บินได้ด้วยแหม เน็ตติดปีก นะ ไอดีเรียกแคสไฟไปด้วย รอแป๊บเช็คของก่อนเช็คของไม่น่ามีแล้วเอาล่ะกล่องมี1 กล่องแล้วก็นี่เนาะ โอ้โหนี่โคนโหดฆ่าคนเก่งมาก เราก็จะมาเปิดให้เขาแหลกๆแจกให้หมดอะไรฮะคุณลุงครับแว่นคุณลุงนี่เยอะจริงๆนะฮะ5 อันเลยนะฮะเอาล่ะเอามาเปิดกันเลยดีกว่านะกับตัวนี้ที่ว่าใส่โชคเต็มที่ที่สุดแล้วได้แค่นี้แหละ โชคเท่าไหร่ 934 บ้า ได้แค่นี้แหละตัวเนี้ยจัดไปซึ่งก็ยศตันนะฮะบัตรโอลิมโพสกับบัตรโอลิมโพสทำไมได้อีกแล้ว เด้บัตรโอลิม ถ้า โป แบบเปิดอยู่ดีได้ฮาเดนมาพี่จะอิจฉาไหม ไม่ช้าหรอก ผมก็ ยังไงพี่ก็เล่นไอดีนี้เฮ้ ฮาเดนไม่ได้ง่ายเลยพี่ว่าฮาเดนไม่ได้ง่าย แต่พี่ไม่ได้ไง โอ้ผมได้อะ ก็ไม่ได้อะไม่มีปัญหา เปิด2 ตอนแรกได้เลยเนี่ยพี่ เล่นตัวหนูให้หน่อย ตัวหนูหน่อยว่า หนู ดูดิ จะ ตัวไหนชื่อหนูบ้างอะมีเชอร์วอนหมิงลีน่าบิ๊กโบอะไรนะดีดี้เนส พี่ เต ก็ อ รู้ ร์ ชื่อมันนี่ ตัวหนูไหนวะไม่เห็นเจอสักตัวเลยตัวหนูเนี่ย เดี๋ยวพี่ฉันแล้วพี่จะบิน แบบจะบินเพราะเองเนี่ยแหละอย่าแบนผมนะ จะบินเพราะเองเนี่ยแหละ แบนเขาไข่อย่าแบนผมนะเอาอันนี้ปลาหยุด เอาละเนาะซึ่งเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เขาให้คาถามา ปลาหยุดครับ ชิตังเมปงนี่ พูดไปหยุด ซึ่งก็ได้ พี่สต็อปพี่สต็อป พูดไปหยุดสิเผื่อจะได้ของดี ของขลัง ฟิตสต็อปเย่ได้เลย นั้นอย่าเลยพี่ว่าคำนี้น่าจะได้นะอามกากอามเกียนอามกากอามเกียนอามกากอามเกียนเพียง ได้เลยเมื่อกี้ได้เลย ได้ประกายแสง โอ้ยดีใจจังเลย สรุปก็มันก็คือความจริงอามกากอามเกียนก็ได้ของกากของเกียนตามนั้นนะจ๊ะ
ทำไมไม่เอ่ยชื่อเหมือนเปิดได้ของดี ทำไม นะนี่ของบีพี่มีเหลือให้ เหลือบัตรไอเนี่ยสุ่มรายเดือนเนี่ย18 ใบอะเดี๋ยวใช้ส ไม่ องร เอ อบ ก็เอสออก เอาละต้องพูดว่าไงนะ บี เหยียดก่อน บีค้างชื่อพี่บี บีสุดสวยบีสุดหมวยไม่ได้เลย ไม่ ใช่ไหม ห้ามพูดอย่างนั้น ผมไม่ใช่ความแก่ ต้องพูด นั่นไง ต้องพูด มันไม่ใช่ความจริง ต้องพูดว่าบีสุดหล่อ อย่างนั้นเลยอาพูดถูกเอาไป5 บาท เล่นตัวของชั้นไหนเอ่ยชั้นวางของหรือชั้นวางชั้นเก็บของมันก็ชั้นเดียวกันบอกว่าวะเนี่ยฮะพี่เล่นอะไรเนี่ย มุกไม่ถึงเลย นะอีกอันพี่ต้องพูดว่าอะไรดีไหนแนะนำพี่หน่อยดิบีเอ้ยพี่ต้องพูดว่าอะไรเอ้ยบีเอ้ยบี พูดอะไรก็ได้ ค้างชื่ออะไรก็ได้ เอาชื่อหนูเอาพูดถูก ไม่ใช่เมื่อกี้เองบอกพูดอะไรก็ได้พี่กดเลย ซึ่งออกไปบันไซมากพอเก็บวันนี้ดวงไม่มีพรุ่งนี้แล้วกันโชคดี วันนี้ดวงอาจจะหมดแล้วก็เป็นได้ ต้องพี่จะต้องมาเติมดวงเพิ่ม นั่นนะสิ อย่างเดี๋ยวผมไปนอนแล้วดีกว่าแม่ผมแค่บอกว่าผมจะปิดเทอมแล้วนะแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ว่าก็ดีอนิเมะก็ดี แนวซาดิสดูอินดี้นิด ยินดีด้วย ลองพูดโบคู4เปิดได้ของดี หมดแล้วจ้ารอพรุ่งนี้เถอะคืนพูดอีกก็พี่ก็ลิงอ่ะปีกเจ้าหญิงแห่งรักนี่มันอะไรไม่รู้อะกดผสมแล้วแมงเมย์ที่ไม่ผสมกดผสมแล้วรักผสมแม่งแล้วอยู่ไหนวะทำไมหาไม่เจออยู่ไหนวะ ไกลไหมหรอ ไม่รู้ โอ้ยหรอใกล้แล้วไม่รู้ เอาไปไหนแล้ว ก็บอกเลยไปแล้ว พี่เป้ต้องคุยเขากันหนู ขนาดนั้นเลยเหรอ ถึง4 ทุ่มพอเองหนูว่าก วนอีกแล้วจ้ะขอบคุณที่ชมนะพี่กวนอย่างนี้แหละอะไรนะคุยหนูถึง4 ทุ่มนะ โอ้โหนี่โทรเฟซเลยไหมอย่างเงี้ยโทรเฟซเลยไหม โทรเฟซเหรอ เอาล่ะมันก็ไม่เหลืออะไรให้พี่แล้วนะก็เอาเป็นว่า โทรตอนกลับบ้าน ตอนกลับบ้านจะด้วยเดี๋ยวหลายไอดีเลยเกินนะเดี๋ยวพี่จดไว้แล้วกันเนาะส่วนเมย์เดี๋ยวตัวเรานี่จะให้พี่เล่นตัวไหนเอ่ยไอดีแรกหรือไอดี2ก็บอกพี่แล้วกันเนาะ แหมฟิตสต็อป โดนแบนตรงฟิตสต็อปเลยด้วย โอเคเนาะนั้นวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ประกาศบอกในเพจอีกทีแล้วกันเนาะว่าพี่จะสตรีมกี่โมงสตรีมเกมอะไรยังไงเนาะเพราะตอนแรกพี่ว่าพี่จะตอนแรกคือพี่วันที่14พี่ว่าจะเล่นอะไรนะลูน่าเนาะตอนเปิดเซิร์ฟแต่ว่าอาจจะเล่น X Shot ก็เป็นได้เดี๋ยวรอพี่บอกอะไรนะบอกในเพจแล้วกันเนาะรอพี่บอกในเพจสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามเพจเนาะเพจพี่อยู่ข้างใต้ไลฟ์สดเนาะกดเข้าไปดูกันเนาะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดติดตามเพจด้วยนะจ๊ะจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารเนาะ อยากรู้พี่เขามีปีกไหมนะปีกหลังก็ไม่แบนหรอกเนาะพี่ไม่แบนหรอกยกเว้นจะพูดมาคำหยาบเนาะพี่อาจจะแบนชั่วคราวเฉยๆอ้าวหนูเจ็บนะเนี่ยนะเนาะแต่ถ้าเป็นคำหยาบก็อาจจะประมาณว่าบล็อกไว้ก่อน300 วิอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าขืนพูดอีกก็บล็อกอีกรอบนึงเนาะแล้วก็ถ้ามีครั้งที่3ก็อาจจะบินจริงๆเนาะเพราะพี่ให้โอกาส3 รอบเท่านั้นพี่ไม่มีโอกาสให้อีกแล้วเนาะเอาเป็นว่าอย่าลืมไปกดติดตามเพจพี่ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็
วันนี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ส่วนพรุ่งนี้ก็รอดูในเพจว่าพี่จะยังไงเอ่ยบายบี